โยมส่วนมากจะอยู่โดยรอบนอกกันเป็นจำนวนมากและเดี๋ยวพอถึงเวลากิจกรรมก็จะเดินเข้ามาสู่ภายในพื้นที่โดยลำดับในงานนี้จะมีจอมอนิเตอร์นะ LED โดยรอบองค์พระเจดีย์เลยในปีนี้มีทั้งหมด4เครื่องนะซึ่งทางท่านอาจารย์พระครูดมวรานุวัฒน์ก็ได้สั่งเช่ามานะฮะเดี๋ยวจะไปเยี่ยมปฏิบัติธรรมนั่นก็อาจจะไปเยี่ยมแล้วไอ้นั่นที่ไอ้รถไฟอะไรนะมรณะมันจะตายกี่คนนั่นน่ะมันสู้มันช่วงเมื่อกี้ได้ว่า14ตาย32เนี่ยเวลาประมาณ17 นาฬิกานะท่านผู้ชมก็จะมีการแห่ผ้าห่มธาตุนะแห่ผ้าห่มธาตุซึ่งเป็นประเพณีที่ประชาชนคนทั่วไปก็มักจะมาร่วมบุญกัน มาห่มพระธาตุกันตรงนี้แล้วด้านขวามือเนี่ยก็เป็นกองอำนวยการนะกองอำนวยการซึ่งพระครูดมวรานุวัฒน์ก็กำลังประกาศประชาสัมพันธ์เชิญชวนญาติโยมให้เข้ามาร่วมสนับสนุนทำบุญกิจกรรมในครั้งนี้เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันนะและนี่ก็เป็นทีมงานของธรรมอาการิโกวัดศรีดมวงศ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยโดยพระครูดมวรานุวัฒน์ในพระอาจารย์ชลัดสุจิตโตจากวัดถ้ำแฝดก็มาแล้วนะฮะและนี่ก็เป็นหน้าตาของจิตอาสาของวัดศรีอุดมวงศ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะซึ่งถือว่าเป็นคณะจิตอาสาที่มีความหนักแน่นมีความมั่นคงสนับสนุนกิจกรรมมาโดยตลอดแล้วนี่ก็มีญาติโยมที่สนใจนะเข้ามาทักทายประชาดีครับอาจารย์ชลัดวัดถ้ำแฝดมาแล้วโยมนี่ใครที่เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ชลัดอยู่จังหวัดอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะก็มาร่วมบุญกันนี่เป็นเลขบัญชีนะโยมนี่เลขบัญชีที่จะร่วมบุญกับงานนี้นะเลขบัญชีนี้เลยโยมบัญชีธนาคารกรุงเทพเลขบัญชี416-068-3555นะใครที่อยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดจะร่วมสนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้โยมอยู่ที่ไหนเราก็ทำบุญกันได้ร่วมบารมีกันได้ก็ขอเชิญนะปัจจัยทั้งหมดก็จะมาใช้ทำกิจกรรมนำญาติโยมมาสวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนาศึกษาพระธรรมคำสอนโดยการฟังเทศน์ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ก็จะนำความรู้มามอบให้กับญาติโยมกันในที่นี้นะอันนี้ก็เป็นท่านอาจารย์พระครูดมวรานุวัฒน์เป็นแม่งานหลักเลยในงานนี้นะฮะและตรงนี้ก็เป็นซุ้มร่วมทำบุญบริจาคเครื่องยนต์เรือกู้ภัยของชมรมกู้ภัยนาดูนนะอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่โยมสามารถมาร่วมบุญกันได้นะอันนี้เป็นชมรมกู้ภัยนาดูนซื้อเครื่องยนต์เรือราคาประมาณ 20,000 บาทนะใครจะร่วมบริจาคก็ขอเชิญได้โยมนะมาที่พระธาตุนาดูนแล้วก็อย่าลืมแวะมาทำบุญที่นี่นะมาแวะทำบุญที่นี่กันอาจารย์สอนเพชรจากอุทยานธรรมวังวิโมกข์ท่านก็มาไลฟ์สดเฉพาะส่วนตัวของท่านด้วยแล้วก็ทีมงานต้น OB เจ้าเก่าดั้งเดิมที่มาร่วมบันทึกภาพเหตุการณ์ที่น่าจดจำของกิจกรรมต่างๆที่เราได้ร่วมกันจัดกันทำนะฮะก็ได้มาตั้งโต๊ะ OB เอาไว้ตรงนี้แล้วก็ถ่ายทอดภาพบรรยากาศของงานเนี่ยไปทั่วโลกด้วยฝีมือของตากล้องมืออาชีพที่มาช่วยงานกันในครั้งนี้อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบของพระธาตุนาดูนนะมีญาติโยมเดินทางมาเข้ามากิจกรรมเรื่อยๆนะโยมนะและตรงนี้ก็เป็นซุ้มของรายการคดีโลกคดีธรรมที่ตั้งโต๊ะเอาไว้เพื่อมอบรางวัลให้กับญาติโยมที่จะมาร่วมสนุกกับทางรายการก็คือนำบทพระราชนิพนธ์ความหมายตรงไตรรงค์เนี่ยมาท่องส่งกับเจ้าหน้าที่ก็จะมอบรางวัลให้โดยที่ทุกคนไม่ต้องเสียปัจจัยมูลค่าใดๆทั้งสิ้นเลยนะนี่คือซุ้มของรายการคดีโลกคดีธรรมนะมาแล้วนะโยมประกาศบอกญาติโยมให้ทราบแล้วนะอาตมาถึงแล้ว
แล้วก็มาอยู่ที่บริเวณเต็นท์ หามนจากภู ของ สิงห์ กิจกรรม ซึ่งเป็นลูกศิษ ที่ ย์ งานที่พระธาตุนาดูลแล้วนี่ก็บรรดาญาติโยมที่มานั่งกันอยู่โดยรอบนอกของพื้นที่นะฮะจะมีโรงทานตั้งอยู่เป็นเต็นท์ยาวไปเลยเนี่ยของวัดอารามมงคลพระครูปริยัติโพธิธรรมก็จะตั้งโรงทานอยู่ที่นี่ วัดเป็นสวยงามจะพาญาติโยมไปเที่ยวอยู่ภูสิงห์ทุ่ง อันนี้ก็เป็นเต็นท์กิจกรรม มาเป็นประธานให้กับ ที่องค์กรและหน่วยงานต่างๆก็มาตั้งและมาร่วมของรายการคดีโลกธรรมก็จะอยู่ตรงนี้นะ งานนี้คือ แล้วก็เป็นชุด OB ถ่ายทอดสดของต้น OB แล้วก็ท่านพระอาจารย์สอนเพชรจันทโชโตทิยธรรมโมกชมรมกู้ภัยนาดูลก็มาตั้งโต๊ะรับบริจาคซื้อเครื่องยนต์เรือ อาจารย์นรงค์นี่ เรือ อาจารย์พระครูจะได้สาร เรือ ธรรม กู้ภัยนะฮะ กำลังมาแล้ว แล้วก็กองอำนวยการใหญ่ของ อาจารย์พระครูเรียน งานปฏิบัติธรรมสัญจร โดยวัดศรีอุดมวงศ์พระครูดมวรานุวัฒน์เป็นผู้ประสานงานติดต่อ และที่ถัดไปก็เป็นลานธรรมนะลานธรรมบริเวณหน้าองค์พระธาตุและนี่ก็เป็นองค์พระธาตุนาดูล หน้าข้างหน้าจะได้เห็นเหงือกพระวันนี้เรามีจอ LED ก็ถือโอกาส ก็ได้ดูอย่างเต็มรวมตัวแล้วกับฝั่งนี้ก็ได้ดูจอ LED ปิดก่อนแล้วค่อยปรับใหม่ ถือโอกาสประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวให้กับญาติโยมทราบว่าในค่ำคืนนี้นะอย่าลืมติดตามถ่ายทอดสด รับชมการถ่ายทอดสดทางช่องวัดศรีอุดมวงศ์ออฟฟิเชียลวัดป่าจริยธรรมออฟฟิเชียลนะแล้วก็อุทยานธรรมวังนิโมกข์ของพระอาจารย์ชลัดวัดถ้ำแฝกและของอาตมานรงฤทธิ์ทองแม้นและก็อีกหลายๆช่องทางนะสามารถติดตามรับชมกันได้ แล้วก็สถานีวิทยุพุทธศาสนาแห่งชาติทั่วไปนะโยมนะ อีก2 ชั่วโมง ก็ถือว่าได้มาแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ให้กับญาติโยม แล้วก็ยืนยันแน่นอนแล้วว่างานปฏิบัติธรรมสัญจรที่พระธาตุนาดูลได้เริ่มขึ้น ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะโดยการประชาสัมพันธ์ในเบื้องต้นนะฮะ แล้วเก็บความร้อนไปด้วยเก็บความร้อนไว้แล้วก็เจ้าหน้าที่ทีมงานดูก็จะกลับบ้านมาแล้ว แล้วเดี๋ยว ส่วนถ้ำเนี่ยเปิดถึง จะ 2 ทุ่ม ไลฟ์สดกิจกรรมการแห่ผ้า อุทยานเปิดถึง แห่ผ้าผืนใหญ่ 6 โมงก็ปิดแล้ว ให้กับทุกท่านได้ ส่วนเวที ได้เห็นกันใน ส่วน ช่วงประมาณ 17 นาฬิกาเศษๆนะเดี๋ยวคอยติดตามรับชมกันในช่วงต่อไปในช่วงนี้นะขอโอกาส แล้วก็ทีมงานผู้ภัยเราเดี๋ยวหาเสือ ลงไลฟ์หรือว่ายุติการไลฟ์สดไว้จะเป็นเท่านี้ก่อนนะท่านผู้ชมญาติโยมทุกท่านเพราะว่าเราจะต้องทำภารกิจอื่นๆให้แล้วเสร็จเพื่อเตรียมการในการทำกิจกรรมอื่นๆต่อไปขออนุโมทนาทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมติดตามรับชมกันนะในช่วงค่ำวันนี้ตั้งแต่ 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ทำหน้าที่ที่ ขอเจริญพรขออนุโมทนาบุญทุกๆท่าน ปิดทองของนิมิตขอนแก่นรายการรัศมีมีดหมอไม่ใช่มีอะไรนะมีดแต่ฝ่ายสังขะผมไปสังขะมาหลวงพ่ออุตตมะโยนรูปประคำใส่นั่งไกลๆแกโยนปุ๊บเข้าคอเลยครึบมาอ้าวสาธุเอาสาธุให้กับอาจารย์หน่อยเร็วสาธุให้กับแม่นุชหน่อยสาธุเจ้าค่ะโอ้มาอีกแล้วเจ้าค่ะสวัสดีค่ะมาแล้วเนาะขออนุโมทนาบุญกับสายธรรมนะคะสายทานอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามคุณพงศักดิ์ลำพองชาติพร้อมครอบครัวทำบุญมาทั้งหมด 20,000 บาทเจ้าค่ะสาธุแล้วก็คณะ
คณะสวนป่าสามัคคีธรรมนะคะรายการคดีโลกคดีธรรมนะคะโดยท่านพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์นะคะอุปกคิโตนะคะวัดมหาธาตุนะคะยุวราชรังสฤทธิ์นะคะพระนครร่วมบุญถวายครั้งนี้ปฏิบัติธรรมในพระธาตุนาดูลเป็นปัจจัยทั้งหมด 6,000 บาทเจ้าค่ะสาธุแล้วก็แม่นะคะคุณครูบาสุพจน์นะคะวัดท่าลี่นะคะบ้านโคกล่ามนะคะอำเภอกาฬสินธุ์โรงทานวัดป่าท่าลี่ข้าวต้มทำบุญมาอีก 1,590 บาทเจ้าค่ะสาธุขออนุโมทนาบุญกับแม่สมคิดนะคะจังหวัดเลย100 บาทพ่อประสิทธิ์นะคะจังหวัดเลย100 บาทแม่ทวินนะคะแม่ทวินจังหวัดเลย100 บาทสาธุอนุโมทนาบุญนะคะกับแม่คุณแม่สุดท้ายบ่นี่100 บาทนะคะแม่หนูจัน100 บาทแม่ก้องนะคะ100 บาทแม่วงจันนะคะ100 บาทแล้วก็แม่เรียน100 บาทนะคะสาธุอนุโมทนาบุญกับแม่โฮมนะคะแม่โอจันทิล่าพร้อมครอบครัว200 บาทคุณแม่โออีกนะคะทำบุญหาแพทย์บ่นี่ หาไม่อย่างบุเราเขียนพร้อมวงศาคณาญาติอีกนะคะ200 บาทนะคะแม่โอมเนี่ยแม่โฮมออ่างหรือหอทงหกแม่โอนี่นะบุญทำบุญผ้าห่มผ้ามาอีก100นะคะห่มผ้าเหลืองกันมั้งทำบุญผ้าห่มนะคะผ้าห่มผ้าธาตุเพิ่นเขียนมา100 บาทจ้าแม่สมานกาฬสินธุ์100 บาทเจ้าค่ะแม่เกศรกาฬสินธุ์100 บาทแม่ชวีกาฬสินธุ์100 บาทแม่ชวีมาขัน100 บาทคุณแม่มัดลิกานะคะแม่มัดลิกานะคะกทม500 บาทนะคะคุณแม่แสงจันทร์นะคะมหาสารคาม100 บาทคุณแม่ดวงจันทร์นะคะกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่แพงศรีกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่ประกายคำสิงสารคาม100 บาทคุณแม่สุพัฒน์กาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่สมศรีกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่อ้วกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่บัวบานกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่ลำพึงกาฬสินธุ์อีก100 บาทคุณทวัชชัยนะคะคุณแม่พิษสมัยนะคะพร้อมครอบครัวกาฬสินธุ์อีก200 บาทคุณแม่พิษสมัยยางตลาด100 บาทคุณแม่สมหมายนะคะเศษพักดีมหาสารคาม100 บาทคุณแม่บางนะคะจากสวนโพหนองแสงน้อยนะคะ50 บาทนะคะคุณชุติรัตน์นะคะ100 บาทคุณแม่แก้วพิกุลนะคะกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่อติภานะคะ100 อีก100 บาทคุณแม่สมใจนะคะ100 บาทคุณแม่ทองเลื่อนกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่เครือวันอุดร100 บาทคุณแม่ทองปานอุดร100 บาทคุณแม่จุราลักษณ์อุดร100 บาทคุณแม่เที่ยงกาฬสินธุ์อีก100 บาทคุณแม่เครือวันอุดรธานี100 บาทคุณพงศักดิ์นะคะคุณพงศักดิ์คุณบุษบาแล้วก็คุณพงสังเพชรนะคะ200 บาทคุณแม่วันศรีนะคะพลขันคุณชัชดาพรนะคะพงศิลป์สารคาม200 บาทนะคะคุณน้องใบบุญจังหวัดเลย50 บาทคุณแม่บุญมหากาฬสินธุ์60 บาท
คุณแม่ประคองกาลสินธุ์100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับคุณแม่บุญสมหนึ่ง เอาไว้ก่อนสดๆร้อนๆขออาจารย์แกนนำ ขออนุโมทนาบุญกับคณะสถานีวิทยุวัดบ้านปราคูนนะคะ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์คุณแม่ขันนะคะสายชื่อ100 บาทคุณแม่สศิธรชัยยา100 บาทคุณพ่อสมบูรณ์ต่างงาม100 บาทคุณแม่บัญชา100 บาทคุณแม่สมปานสร้อย2 ชั้น100 บาทสามเณรพรพิพัฒน์นะคะสุนาวงศ์100 บาทคุณแม่สุบินแสงสัคุนะคะ100 บาทแล้วก็แม่ติ่มนะคะวันนูปฐมอันนี้100 บาทจากคณะสถานีวิทยุวัดปราคูน FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์สีกละแสนเลยอันนี้คณะวิทยุบ้านปราคูนอีก FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์แม่หนูจันนะคะสมดี100 บาทแม่เกศรจันไทย100 บาทแม่นางอินทิพรม100 บาทแม่ลุนสุธิสน100 บาทแม่มะลิแสงล่า100 บาทพระครูสมุทรนิติศาสตร์นะคะ100 บาทเจ้าค่ะสาธุแม่สมนะคะมหาสารคาม100 บาทแม่เกศรกาลสินธุ์100 บาทคุณอรทัยกาลสินธุ์100 บาทคุณแม่สมบัติกาลสินธุ์อีก100 บาทพ่ออุทินนะคะหนองบัวลำพู100 บาทแม่อาพรกาลสินธุ์100 บาทแม่ทองกาลสินธุ์100 บาทแม่พิกุลกาลสินธุ์100 บาทแม่สมปองกาลสินธุ์100 บาทแม่สายกาลสินธุ์100 บาทคุณแม่ชุ่มกาลสินธุ์อีก100 บาทคุณแม่มนนะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทคุณแม่สำเนียงนะคะภูจำเนียนกาลสินธุ์อีก100 บาทคุณแม่หนูเตียงนะคะกาลสินธุ์100 บาทคุณแม่บานนะคะภูผากาลสินธุ์อีก100 บาทคุณแม่คำพันธ์กาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณแม่ติ๋วนะคะสุขสำราญหนองบัวลำพู100 บาทนะคะคุณแม่ทองสุขพร้อมครอบครัวกาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะนางสาวปราณนาดีนะคะคุณอัมพรจังหวัดเลยวัดศรีอุดมวงศ์นะคะโรงทานผัดไทยข้าวต้มส้มตำทำบุญมาอีก100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่ทองอ่อนกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะเด็กหญิงณรินทร์สมครสนะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะแม่บัวลายจำปาพันธ์ขอนแก่น100 บาทเจ้าค่ะแม่ชื่นนะคะจังหวัดเลย20 บาทเจ้าค่ะแม่บุญชุ่มกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะนางสาวปริศนากาลสินธุ์นะคะ100 บาทเจ้าค่ะยายหินนะคะยายหิดนะคะกาลสินธุ์นะคะ100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่สมพิษนะคะพร้อมครอบครัวกาลสินธุ์อีก100 บาทคุณแม่ตุ่นนะคะคุณแม่ตุ่นจากจังหวัดขอนแก่นพร้อมครอบครัวอีกตุเขียนไหมแม่ตุนะคะตัวเราบรันยางไก่เออฟังบกคักเนาะแม่เนาะคุณแม่ตุนะคะจากจังหวัดขอนแก่นพร้อมครอบครัวอีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่จันดานะคะจอกทองกาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะสาธุคุณแม่วงเดือนนะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะคณะพ่อล้อมนะคะหนองบัวลำพูคณะคุณพ่อล้อมหนองบัวลำพูรวบรวมมาได้ทั้งหมด1,020 บาทเจ้าค่ะสาธุพระครูประหลัดณรงค์ฤทธิ์นะคะทองแม้นนะคะสวนป่าสามัคคีธรรมรายการคดีโลกคดีธรรมรวมซื้อเครื่องยนต์เรือกู้ภัยอีก 1,000 บาทเจ้าค่ะสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณคมขำนะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะอนุโมทนาบุญกับแม่วันเพ็ญนะคะ
กาลสินธุ์100 บาทคุณสุภาพกาลสินธุ์100 บาท แม่วงเดือนกาลสินธุ์อีก100 บาทจ้าแม่ฉายานะคะภูหงทองพร้อมครอบครัวกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะแม่ประกอบนะคะอลงเดชกาลสินธุ์อีก200 บาทเจ้าค่ะแม่มุกนะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่อาพรกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่บุญปลุกนะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่เพนภูพาทีกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะสวนธรรมนะคะบุญนำมาเมตตาค้ำจุนโดยแม่ชีติ๋วนะคะพยัคฆภูมิวิสัยนะคะร่วมทำบุญน้ำดื่มมาอีก14 โหลเจ้าค่ะสาธุคุณกิษณะนะคะพร้อมครอบครัวนะคะคุณกิษณะอาสานอกจากหนองบัวลำพู200 บาทจ้าคุณวัชราพรนะคะรักแก้วพร้อมครอบครัว100 บาทคุณปริญญาจังหวัดเลยนะคะอีก100 บาทเจ้าค่ะคุณมลิสานะคะคุณมลิสาลอนนะคะลอนมาเนี่ยจากมหาสารคาม100 บาทนะคะอันอ่านซื้อผิดก็อภัยเด้อแม่อ่านตามผู้เขียนมาเนาะคุณแม่สายฝนนะคะมหาสารคาม100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่ละเอียดแก้ววังกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่ฉลองนะคะกากแก้วกาลสินธุ์100 บาทคุณแม่วันนะคะอาจดวงดีกาลสินธุ์60 บาทเจ้าค่ะคุณแม่วิไลพลตื้อกาลสินธุ์นะคะ40 50 60 บาทเจ้าค่ะคุณแม่สนิทนะคะภูทองตากาลสินธุ์อีก50 บาทเจ้าค่ะโน้ตโน้ตก็เลยหลงขออนุโมทนาบุญกับแม่จีราพรนะคะแม่จีราพรจากจังหวัดเลย300 บาทพ่อชัยนะคะพ่อชัยจังหวัดเลย100 บาทแม่หนูพิษน้องมะนาวนะคะจังหวัดเลย400 บาทนะคะคุณแม่หนูพิษกับน้องมะนาว400 บาทจากจังหวัดเลยนะคะแม่มะลิวันนะคะคุณแม่ลำไยภูพานไร่นะคะพร้อมญาติธรรมนะคะจากมหาสารคามทำบุญมาร่วมกัน1,300 บาทเจ้าค่ะอันนี้ขอโอกาสท่านอาจารย์พระครูดมวรานุวัฒน์แล้วก็คณะจิตอาสา ขอประกาศประชาสัมพันธ์ญาติโยมทุกท่านที่อยู่ณบริเวณงานนะฮะทุกท่านเลยว่าในเวลา 17 นาฬิกานี้เราจะประกอบพิธีห่มผ้าพระธาตุซึ่งเป็นผ้าชุดใหญ่ผืนใหญ่เลยนะถ้าหากใครที่ยังไม่ได้มาเขียนชื่อนามสกุลของตนเองลงไว้ในผ้าเนี่ยโยมนะมีเวลาเหลืออีกไม่มากนะขอให้มาที่บริเวณหน้ากองอำนวยการนะจะมีผ้าผืนใหญ่วางไว้ให้ญาติโยมได้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของท่านเนี่ยลงไปเพื่อนำผ้านี้แห่รอบพระธาตุ3 รอบแล้วเราก็จะทำพิธีห่มอย่างยิ่งใหญ่เลยในวันนี้เหมือนกับทุกปีที่เราทำกันเพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้เขียนนะโยมรีบมาเขียนกันก่อนเลยนะแล้วเดี๋ยวเราจะได้ประกอบพิธีกันพอถึงเวลาใกล้ๆเวลานี้จะปิดแล้วนะโยมจะไม่มีการได้เขียนอีกเมื่อเคลื่อนย้ายผ้าเมื่อไหร่เนี่ยก็จะหมดโอกาสแล้วนะงั้นขอเชิญเลยญาติโยมมาได้เลยนะฮะขออนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะที่ยังไม่ได้ลงชื่อในผ้าห่มพระธาตุเนาะแล้วก็ยังไม่ได้ทำบุญนะคะทำบุญต่อยอดผ้าผืนนี้นะคะเราได้บูชามาเนาะในราคาประมาณ 6,000 กว่าบาทท่านสละกำลังแรงปัจจัยคนละ20-30คนละ100หย่อนลงตู้ด้านหน้าเขียนชื่อของท่านและครอบครัวของท่านลงนะคะอย่ารอช้านะคะสายน้ำไม่เคยคอยท่าวันเวลาไม่เคยคอยใคร
ถ้าถึงเวลาแล้วเพื่อนจะเก็บผ้าตรงนี้ออกขึ้นไปห่มพระธาตุท่านจะไม่มีชื่อตรงนี้นะคะรีบเร่งเร็วไวเดินเข้ามาเขียนชื่อนะคะปากกาเรามีเยอะอยู่นะคะแล้วก็ทำบุญที่ตู้บริจาคตรงนั้นนะคะขออนุโมทนาบุญคุณสุพันนีกาฬสินธุ์100 บาทคุณดาวเรืองจังหวัดอุดร100 บาทคุณสาครกาฬสินธุ์100 บาทคุณวรรณะกาฬสินธุ์100 บาทคุณอรวรรณกาฬสินธุ์200 บาทกาแฟอีกหนึ่งถุงคุณคุสงนะคะบรรทจันทร์กาฬสินธุ์อีก50 บาทนะคะคุณวีละนะคุณวรวีนะคะวรวีกาฬสินธุ์100 บาทคุณเหมือนศิลาพัฒน์กาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะแม่คำพายกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่ผ่องศรีกาฬสินธุ์40 บาทคุณพ่อสำราญนะคะกาฬสินธุ์อีก100 บาทคุณแม่แวงงามใสจังหวัดสารคาม100 บาทคุณรัตนาพรจังหวัดอุดร100 บาทคุณพ่ออัมพันธ์100 บาทคุณแม่พุทธทอง100 บาทคุณพ่อบัวศรี100 บาทนะคะอาจารย์อนุภาพนะคะวัดลานธรรมนะคะสวนโพโรงทานข้าวจี่และก็โรงทานกาแฟทำบุญมาร่วมอีก300 บาทเจ้าค่ะบุญคุณแม่บุญส่งนะคะกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่สมัยนะคะวันนั้นได้ซิมอยู่เด้อแม่เขาเมาเอาวางไว้นี่ละก่อนคุณแม่สิงห์เวียงนะคะประดิษฐ์นะคะคุณไพรัตน์แล้วก็ตำรวจนะคะอดีศักดิ์น้องพลอยนะคะกาฬสินธุ์120 บาทเจ้าค่ะนางสาวรสสุคนพร้อมครอบครัวอีก100 บาทแม่บัวไลข้าวเมา แม่บัวไลข้าวเมาอีก100 บาทพร้อมกับข้าวเมาไม่โคศกถุงบักใหญ่เนาะ แม่ประคองนะคะอุดรธานี100 บาทแม่โอภาสนะคะกาฬสินธุ์100 บาทแม่นิ่มกาฬสินธุ์100 บาทนะคะคุณแม่ยังนี่โอ้เลขคุณแม่บุญยางนะคะกาฬสินธุ์100 บาทคุณแม่นุ่มกาฬสินธุ์100 บาทแม่บอกชื่อเลยนะคะคุณแม่เผาบุญป้องนะคะ200 บาทนะคะคุณแม่วันนี้ภูงามเงินคุณแม่คำปุ่น100 บาทนะคะคนละ100 บาทแม่วันนี้100 บาทกาฬสินธุ์นะคะน้องวันละเทศน้องวัชรเทศนะคะแก้วพนัสจังหวัดเลย100 บาทนะคะคุณแม่สุภาพพร้อมครอบครัวพันปาโดจังหวัด101นะคะ100 บาทนะคะคุณแม่ประคองพร้อมครอบครัวนะคะจังหวัด101 100 บาทแม่เอาเงินใส่เลยแม่เอาเงินใส่เลยแม่เอาเงินใส่นี้เลยเอาเงินไปใส่เลยอันนี้เขียนมาหมดแล้วสาธุสาธุไอ้เพื่อนสาธุคุณแม่ฉันทนานะกันทำ100 บาทคุณนิรันดร์พลเรือน100 บาทคุณปิยพงษ์พลเรือน100 บาทคุณแม่แพรวชวนอาจ100 บาทคุณแม่หนูแดงโยธาสุข100 บาทคุณครูทองเลี่ยมนะคะ200 บาทคุณสิริสันนะคะชวนอาจ40 บาทแล้วก็คุณพรพจน์ชวนอาจอีก40 บาทคณะกาฬสินธุ์ทั้งหมด780 บาทสาธุคุณแม่เอาเขียนเลยเด้อรายละเอียดแม่ทองล้วนมหาสารคาม100 บาทคุณแม่หนูนะคะศรีเศรษฐาอุดรธานี20 บาทนะคะนางสาวรัตนาอรชุนนะคะพร้อมครอบครัวอีก200 บาทนะคะคุณแม่บุญมาจังหวัดเลย100 บาทญาติธรรมนะคะบ้านเทพคีรีนะคะอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูนำส้มผักนะคะ2 ถุงใหญ่ผักชีอีก2 ถุงใหญ่นำเข้าโรงครัววัดศรีอุดมวงศ์สาธุนะคะกับญาติธรรมบ้านเทพคีรีนะคะ
อำเภอนาวังนะคะจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะสาธุคุณแม่พุ่มนะคะเมืองเลยนะคะคุณแม่พุ่มเมืองเลยทำบุญมาอีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุลงในนี้เลยค่ะลงในนี้คุณแม่น้ำฝนนะคะ100 บาทอุทิศให้คุณพ่อสมรนะคะคุณลุงอรุณนะคะ100 บาทอุทิศให้พ่อสุริยาคุณแม่สมจิตนะคะอุทิศให้คุณพ่อประยูนแล้วก็คุณไพฑูรย์นะคะ100 บาทคุณสวัยจำเริญ100 บาทคุณสมัย100 บาทคุณแม่ทองใบ100 บาทคุณแม่ประพานนะคะ100 บาทนะคะจากจังหวัดกาฬสินธุ์ทุกคนรวมกันมา800 บาทเจ้าค่ะสาธุใส่จังหวัดด้วยนะคะขออนุโมทนาบุญกับร้านก๋วยเตี๋ยววัดศรีอุดมวงศ์นะคะหลวงพ่อทันใจแล้วก็ร้านกาแฟจังหวัดเลยโรงทานโพธิธรรมนำสุขนะคะวัดอารามมงคลนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์และก็โรงทานรวมญาติธรรมตำบลโคกสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะอันนี้เป็นโรงทานที่มาทำบุญในวันนี้นะคะขออนุโมทนาบุญด้วยกับโรงทานต่างๆที่เดินทางเข้ามาให้คุณแม่ได้อิ่มท้องอิ่มบุญกันนะคะคุณพรชนกนะคะปทุมพันธ์พลตำรวจทุมประพันธ์อ่านกลับกันคุณพรชนกทุมประพันธ์พร้อมครอบครัวแล้วก็พลตำรวจตรีมนตรีจารัดพงกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณมานิตาพร้อมครอบครัวจากกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณบุญมานะคะ100 บาทแม่อ่อนนะคะจากจังหวัดเลยพร้อมครอบครัวอีก200 บาทสาธุหย่อนตู้เลยนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่อุไรการรักษาขออุทิศให้คุณแม่บุตรศรีนะคะพ่อเคียนใสนะคะมารับบุญเด้อคุณอุไรมาทำบุญให้100 บาทเจ้าค่ะสาธุอนุโมทนาบุญกับแม่ปัตทุมมานะคะพร้อมครอบครัวมหาสารคาม100 บาทคุณปะเทืองนะคะคุณปะเทืองทับสุวิทย์นะคะจังหวัดมหาสารคาม200 บาทนะคะตาต๋องจังหวัดเลย20 บาทแม่แปลนนะคะกาฬสินธุ์100 บาทพ่อวิรัตนะคะแม่อุบลนะคะขีละทานจังหวัดเลยอันนี้พ่อวิรัตทำโรงทานผัดไทยข้าวต้มส้มตำมานะคะพร้อมกัลยาณมิตรมาร่วมทำบุญอีก500 บาทเจ้าค่ะอนุโมทนาบุญกับคุณจีรศักดิ์อรุณภัยนะคะมหาสารคาม100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับพ่อพิชิตนะคะน้องบัวลำพู200 บาทพ่อพิชิตพลบุญนะคะพร้อมครอบครัวอีก200 บาทนะคะคุณนงลักษ์อุดมชาวีนะคะมหาสารคาม100 บาทเจ้าค่ะอนุโมทนาบุญกับแม่สมบัตินะคะแม่สมบัติไหลหาโคตรนะคะกาฬสินธุ์นะคะทำบุญมาอีก100 บาทเจ้าค่ะแม่นุชชวาลานะคะกาฬสินธุ์100 บาทยายสมจิตนะคะกาฬสินธุ์อีก100 บาทแม่เจริญศรีมหาสารคามอีก100 บาทคุณนาภัยลินนะคะนามมูลลิมนะคะ100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่ดวงจันทร์นะคะกาฬสินธุ์100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่บุญมาพร้อมครอบครัวจังหวัดเลย100 บาทจ้าอนุโมทนาบุญกับแม่ไพวันนะคะนินจุลกะใช่ไหมแม่พร้อมครอบครัวนะคะมหาสารคามอีก100 บาทเจ้าค่ะอนุโมทนาบุญแม่หย่อนตู้เลยนะคะแม่ฉันทนานมะลงรัตน์นะคะพร้อมครอบครัวอันนี้ทำบุญมา200 บาทแม่มาจากไหนนี่จังหวัดเขียนให้หน่อยแม่สารคามใส่นะคะเพื่อนจะได้เช็คว่าจังหวัดไหนมากี่คนนะคะขออนุโมทนาบุญกับแม่สมบัติบุญจันทร์นะคะ
อันนี้ก็เหมือนกันป่ะสารคามเหมือนกันนะคะสาธุเนาะอนุโมทนาบุญกับแม่ยุพาพรนะคะเรืองยศจังหวัดเลย100 บาทแม่มะลิจันนะคะแม่มะลิจันเพ่งคำคูณพร้อมครอบครัว200 บาทอุทิศบุญให้พ่อนิรุตนะคะเพ่งคำภูนะคะจากมหาสารคาม200 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่เกลียวชนะภัยร่วมทำบุญ100 บาทแล้วก็คุณแม่อัมพรบรรเทานะคะกันทรวิชัยมหาสารคามคนละ100 บาทสาธุแมนจ้าโรงทานท่าลี่กาลสินธุ์นะคะโรงทานท่าลี่กาลสินธุ์คุณพ่อจำหลัดสิริพักนะคะทำบุญมาอีก500 บาทเจ้าค่ะคุณบุญเกื้อนะคะกองรัฐคุณปทุมทิพย์นะคะคุณปริทัศน์นะคะร่วมทำบุญมา20 บาทเจ้าค่ะคุณวิไลนะคะวิชาชัยกาลสินธุ์100 บาทนะคะคุณแม่จันแดงจากกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่ตุนะคะคุณแม่ตุกาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณแม่เพนศรีนะคะฉายาภักดีน้องมังกรนะคะอีก80 บาทเจ้าค่ะจ้าสาธุคุณแม่วิไลลักษณ์จังหวัดเลยแม่วิไลลักษณ์คำดีจังหวัดเลย300 บาทจ้าคุณแม่อาลีอาเกตนะคะแม่อาลีจังหวัดเลยอีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่เสียนนะคะคุณแม่เสียนกาลสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะดีเจโยมแม่มิ100 บาทนะกราบนมัสการค่ะพระคุณเจ้ายศและลาภหาไปไม่ได้แน่เว้นเสียแต่ทุนบุญกุศลทรัพย์บัตรทั้งหลายทิ้งไว้ให้ปวงชนแม้แต่ร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟค่ะนมัสการค่ะพระคุณเจ้าญาติธรรมสุบานสุบอนเนาะค่ะเพราะว่ากาฬสินธุ์สารคามอุดร101พิเศษคือจังหวัดเลยเฮาเนาะเว้าม้วนเนาะแม่โคสุกเนาะผู้ขาโยมไม่มีบริจาค100 บาทสาธุเงินผู้ขาได้มาโดยบริสุทธิ์ขอถวายพระพุทธขอถวายพระธรรมขอถวายพระแก้วผู้ขาท่านแล้วขอให้แก้วดองม่านขอให้ถึงพระสิอ่านในอนาคตการเถิดสาธุวันนี้มีหมอลำด้วยเด้อค่ะสาธุเอาสาธุค่ะแม่มีค่ะเอาแม่ดีเกขอขอบคุญขอบคุณอีแม่เนาะ อันนี้ดีเจคือกันได้เพิ่นก็เป็นดีเจคือกันเนาะค่ะเนาะคุณแม่ดีเจโยมแม่มิกาลสินธุ์นะคะเสียงทอง100 บาทนะคะคุณแม่สมบัตินะคะพร้อมครอบครัวมหาสารคามนะคะทำบุญมาอีก100 บาทนะคะขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่สงวนทุมรินนะคะจังหวัดมหาสารคามอีก100 บาทคุณแม่สมบัติพันประสิทธิ์พร้อมครอบครัวจังหวัดมหาสารคามแม่ใส่เงินมัดแม่เท่าไหร่แม่แม่แฮบบุญเท่าไหร่นี่แม่สมบัติใส่เงินน้ำแดงลูกกับอ่านบ่จบแล้วมันบ่สุดเนาะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่สมบัติโยหกาลีพร้อมครอบครัวคุณยายทำบุญมา100 บาทเจ้าค่ะอันนี้ก็คุณแม่สมบัติพันประสิทธิ์พร้อมครอบครัวอีก100 บาทเจ้าค่ะขออนุโมทนาบุญนะคะกับคุณแม่ลำดวนนะคะคุณแม่ลำดวนกออัมภัย100 บาทคุณแม่อย่างนี้คุณแม่สัมผัสศรีจำนง100 บาทมาจากมหาสารคามจ้าสาธุคุณแม่ใสนะคะหารพระนมพร้อมครอบครัวมหาสารคามอีก100 บาทสาธุนะคะคุณยายขออนุโมทนาบุญกับแม่พรพันธ์วงผาคำกรุงเทพมหานคร100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับเด็กชายกฤษพลการจนารัตน์นะคะอุดรธานี100 บาทนะคะคุณแม่ประนอมแฝงสมศรีสารคาม100 บาท
แม่ประภาสีจันทรมนตรีมหาสารคาม100 บาทคุณแม่พรจันทร์คำแสงพันธ์มหาสารคาม100 บาทคุณพ่อปราโมทย์ปทุมสิทธิ์101 100 บาทคุณพ่อเศรษฐีสภา100 บาทคุณแม่บุญโฮมสภากาลสินคนละ100 บาทนะคะคุณพ่อวิษณุนะคะภูไพแสงภูโพแสง50 บาทคุณแม่ทัศนวรรณสภาอีก100 บาทนางสาวสลิดาโคตตะวันนนท์นะคะกาลสินอีก100 บาทคุณแม่สำลีนครราชสีมา100 บาทคุณแม่บุญเตียงคำศรีพลกาลสินอีก100 บาทคุณแม่บุญเลิศนะคะแล้วก็นางสาวพรพันธ์แล้วก็คุณนัทกิจพิมพ์วงศ์นะคะจากกาลสิน100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญกับคุณแม่นิ่มเป็นบนเนี่ยชักขาแม่พิมพ์ประยาภุคำผาสุรินทร์100 บาทนะคะอันนี้ขออนุโมทนาบุญกับแม่สาลีกิจแก้งสุรินทร์นะคะสาธุคุณพ่อไพลินนะคะแล้วก็คุณแม่บุญล้อมสว่างวงพร้อมครอบครัวจากจังหวัด101 200 บาทจ้าอนุโมทนาบุญกับพ่อใช่หรอ โอ้อันนี้พ่อได้อ่านเอาเขียนให้ได้นครโคราชนครโคราชขออนุโมทนาบุญกับอ่านว่าอย่างนี้เซ็งใช่ไหมคุณบุญเสงนะคะเคนสุโพคุณแม่ใหม่ภูแก้วนะคะจากโคราช200 บาทเจ้าค่ะแม่ยุธิกาภูแก้วนครราชสีมา100 บาทคุณแม่สมัยภูแก้วนครราชสีมา100 บาทแล้วก็คุณแม่สมควรคำตุ่นกาลสินอีก100 บาทนะคะคุณแม่พิกุลนะคะคุณแม่พิกุลจากกาลสินอีก100 มีคุณยายมาเบิ่งหน้าอะไรโอสาธุคุณแม่บัวเรียนนะคะจำลองอีก100 บาทจากกาลสินนะคะคุณแม่คำแปงสำโรงกาญจนบุรี200 บาทนะคะคุณวิไลวันนะคะจากกาลสินอีก100 บาทคุณแม่นวลจันทร์ภูขาวกาลสินอีก100 บาทคุณพ่อไพบูลย์แม่บัวไลชัยยะหันขาวนะคะหันขวาเนาะพร้อมครอบครัวอันนี้ทำบุญมา500 บาทนะคะคุณพ่อไพบูลย์แม่บัวไลคุณแม่นิรวรรณนะคะแพงฤทธิ์นะคะจากกาลสินอีก100 บาทนะคะคุณแม่บุญเสริมนะคะคุณแม่บุญเสริมชมพูศรีนะคะกาลสินอีก100 บาทนะคะเชิญเลยค่ะคุณแม่จ๋าคุณแม่ค่ะคุณแม่ที่เขียนชื่อในผ้าห่มพระธาตุคุณแม่จ๋าที่เขียนชื่อในผ้าห่มพระธาตุอย่าลืมหย่อนปัจจัยลงตู้เล็กๆใบนั้นนะคุณแม่คนละ100 200มีแบงค์100เก่าๆแบงค์500เก่าๆแบงค์1,000เก่าๆเอาไปหย่อนที่ตู้นั้นนะคะคุณแม่ค่ะบ่แม่นเขียนซื้อเด้ เอาปัจจัยไปพร้อมนะคะเฮาสิได้บูชาผ้าซอยกันเด้อด้านหน้านะคะมีตู้ปัจจัยตั้งอยู่ท่านนำปัจจัยไปหย่อนลงตู้เท่าไหร่ก็ได้ตามจิตเลื่อมใสใจศรัทธานะคะอนุโมทนาบุญกับแม่บัวไขอุตราชนะคะจากมหาสารคาม100 บาทเด็กหญิงปวิธิดาจันเพชรนะคะแล้วก็น้องข้าวปุ้นนะคะน้องข้าวปั่นนะคะ100 บาทแม่สมัยแพงจ่ายนะคะจากอำนาจเจริญอีก100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่สมปองทองจันนะคะอำนาจเจริญทำบุญมาอีก100 บาทนะคะเด็กชายสุทะชัยจันทเพชรนะคะหรือน้องข้าวปั้นจังหวัดเลยอีก100 บาทนะคะแม่นางแก้วหานามนะคะ
พร้อมครอบครัวจังหวัดเลยอีก100 บาทนะคะคุณรัศมีเตชะนอกนะคะกาลสินธุ์อีก20 บาทนะคะคุณแม่สุธาชัยเนตรกาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณแม่ทองรุ่นกาลสินธุ์อีก50 บาทนะคะคุณแม่ปองนะคะคุณแม่ปองภูปังนะคะ100 บาทคุณแม่แปงทับธานีกาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณแม่สีทองใยบีจังหวัดสุรินทร์100 บาทแม่หวัดนะคะยศคำลือกาลสินธุ์100 บาทแม่บุปผาจังหวัดขอนแก่น100 บาทแม่พรทิพย์นะคะจังหวัดกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับนางสาวรัตนาศรีสกุลพร้อมครอบครัว100 บาทจังหวัดเลยนะคะคุณแม่บุญไทยพุ่มรัตน์นะคะจังหวัดเลยอีก100 บาทคุณพ่อสุภลักษณ์นะคะจังหวัดกาฬสินธุ์อีก300 บาทนะคะสาธุเอาคุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางมาแล้วจับจองมองหาที่นั่งได้เลยนะคะอีกสักครู่ลานบุญลานธรรมแห่งนี้จะเต็มไปหมดท่านมาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังเด้อจับจองมองหาที่นั่งเอาเสือเอาศาสตร์ไปจองไว้เดี๋ยวไม่มีที่นั่งนะคะคุณแม่ขาไปนั่งได้เลยนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่ถาวรผาสว่าง100 บาทคุณแม่มะนินนะคะสังตาคม100 บาทคุณพ่อพิมพ์พระการสัตตกรม100 บาทเด็กหญิงนัทธิดาแสนแสวงผลนะคะ100 บาทแล้วก็คุณประดิษชายานะคะสันตาคมอีก100 บาทรวมทั้งหมดเป็น500 บาทอันนี้มาจากจังหวัดเลยนะคะคุณแม่ถาวรนำทีมมานะคะขออนุโมทนาบุญกับแม่ธนสรทัพสุรินทร์นะคะมหาสารคาม70 บาทนะคะคุณรัตนนันท์นะคะทุมรินนะคะกาฬสินธุ์อีก100 บาทนะคะคุณตุ๋ยทำสีมาจังหวัดหนองบัวลำพู100 บาทนะคะคุณนางนะคะคุณนางทับกลมนะคะแม่นบ่คุณนางทับกลมบ่เนี่ยคุณแม่นางทรัพย์กมลทุมมลินนี่เนาะทุมมลิน100 บาทเขียนคนละวรรคกัน นึกว่าซื้อนางขออนุโมทนาบุญกับแม่สง่าคำหนึ่งนะคะจากจังหวัดกาฬสินธุ์100 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่มะลิวันนะคะทุมมรินจากจังหวัด101 100 บาทนะคะเด็กชายกิษณพลทุมมรินอีก100 บาทจาก101นะคะคุณแม่ลังสีปาวานนะคะจากหนองบัวลำพูอีก100 บาทสวัสดีค่ะอย่านิ่งนอนใจเด้อสายน้ำไม่เคยคอยท่าวันเวลาไม่เคยคอยคายรีบเร่งเร็วไวเข้าไปเขียนชื่อในผ้าที่จะขึ้นห่มพระธาตุนะคะคุณแม่ค่ะเดี๋ยวว่ามาเฮ็ดบุญพระธาตุนะดูดแล้วบ่มีซื้อน้ำมูให้เฝ้าไปเขียนซื้อเจ้าของซื้อลูกซื้อหลานครอบครัวเฮามีจักคนเขียนลงไปเดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นไปห่มพระธาตุแล้วเฮาสิบ่มีซื้อตรงนั้นเนาะเอาไปทำบุญนะคะใส่ละตู้น้อยๆตู้ปัจจัยใส่นั่นเขาไปใส่ย้อนปัจจัยลงตู้หรือลงขันก็ได้เด้อแม่เด้อใส่ขันหันละจะเป็นค่าใช้จ่ายในการบูชาผ้านั่นแหละแม่บูชาผ้าพื้นใหญ่ๆนั่นแหละจะได้เอาขึ้นห่มพระธาตุนะคะผ้าพื้นนั้นราคาประมาณ 6,000-7,000 บาทซอยกันคนละ10ละ20เป็นค่าผ้าเด้อแม่จ๋าแล้วทางด้านนี้ท่านมาทำบุญอันนี้เป็นค่ากันเทศค่าน้ำค่าไฟถูกอย่างอยู่ตู้สีทองนี่เด้อแม่จ๋าเอามาซอยกันนะคะช่วยกันทำบุญนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่หนูพลางนะคะคุณเมืองนะคะพร้อมครอบครัว100 บาทคุณแม่คำนางพี่รุน
สุนทรนะคะจากจังหวัดหนองบัวลำพู100 บาทนะคะคุณสุพรีคำศรีอินทร์มหาสารคาม100 บาทคุณแม่ทองคำนะคะเชยชม100 บาทอันนี้จากปทุมธานีสาธุนะคะโอ้เดินทางมาไกลเนาะแม่เนาะมาจากปทุมธานีนะคะแม่ทองคำนะคะคุณแม่มะลินะคะสุปัญญาบุตรอุดรธานีอีก100 บาทนะคะคุณชัยสิรินะคะบินมาคุณวาสนาบินมาคุณทิติวุฒิบินมาคุณอมรรัตน์วสารแล้วก็คุณเชิดสวัสดิ์วสารเด็กหญิงปาริสาวสารแล้วก็คุณปิดปรินนภัทรวสารนะคะจากจังหวัดหนองบัวลำพูครอบครัวนี้ทำบุญมา300 บาทสาธุอนุโมทนาบุญกับแม่คำจันแสงจันนะคะจากกาฬสินธุ์ทำบุญมา100 บาทสาธุแม่สมพงษ์เอี่ยมเขจรจากจังหวัดอุดรธานีอีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุท่านไหนยังไม่ได้เขียนชื่อในผ้านะคะผ้าเหลืองสีเหลืองอยู่ด้านหน้าเด้อไปเขียนชื่อนามสกุลนะคะของครอบครัวท่านรีบเร่งเร็วไวเลยคุณยายเดี๋ยวจะหมดเวลาถ้าหมดเวลาแล้วเราจะเก็บผ้าตรงนั้นออกเดี๋ยวอีแม่เพิ่นเสียเอาขึ้นห่มพระธาตุพ่นเฮาสิบ่มีซื้อน้ำมูหรือท่านไหนเดินเข้ามาลานบุญลานธรรมแห่งนี้แล้วยังไม่ได้ทำบุญกับกองการกุศลรีบเร่งเร็วไวเลยจ้าคุณแม่ขาคุณพ่อขาคุณยายคุณตาขารีบมาทำบุญนะคะบ่เป็นอย่างเด้ขั้นเบิดเวลานี่เพิ่นสิตัดตรงนี้กองอำนวยการเขายุติการทำบุญทุกอย่างเข้าไปนั่งสงบอยู่ในลานบุญลานธรรมนะคะเดี๋ยวเราจะไม่ได้ทำบุญนะคะก็ต้องรีบเร่งเร็วไวมาทำบุญนะคะถ้าเข้าสู่พิธีการทางสงฆ์แล้วจะยุติการให้ทำบุญต่างๆนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางมารีบเร่งเร็วไวเข้ามาทำบุญนะคะหรือว่าท่านไหนยังไม่ได้รับประทานอาหารโรงทานเรามีเยอะเลยค่ะคุณแม่ค่ะไปรับประทานอาหารที่โรงทานแล้วก็ห้องน้ำมีอยู่ทุกทิศเด้อด้านซ้ายด้านขวามีหมดนะคะห้องน้ำไปดูห้องน้ำก่อนคุณแม่เดี๋ยวมืดมาไปทางใดเนาะห้องน้ำมาสั่นไปดูความเรียบร้อยก่อนคุณแม่ค่ะอนุโมทนาบุญกับแม่คุณแม่แป๊บหนึ่งทดสอบไมค์ทำวัดก่อนพุทโธพุทโธพุทโธไมค์ใช้เกณฑ์เดียวกับตัวสีเหลืองพุทโธพุทโธพุทโธเมตตาธัมโมเมตตาเสียงกลางเนี่ยพุทโธเมตตาธัมโมเมตตา สังโฆเมตตาอีกนิดหนึ่งโยโสภะคะวาอะระหังสัมมาเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงตอนนี้กี่โมงแล้วใครมีโทรศัพท์ขอบอกเวลาหน่อยกี่โมงแล้วจ๊ะ4 โมงเท่าไหร่4 โมง 2 นาทีเหลือเวลาอีก58 นาทีเราจะห่มผ้าเจ้าหน้าที่พระธาตุนาดูลเตรียมพร้อม5 โมงตรง5 โมงตรงจะห่มผ้าญาติโยมอาบน้ำอาบท่ากินข้าวแล้วก็มาเตรียมห่มผ้าสวดอิติปิโสทีมไหนมาถึงแล้วก็ห่มผ้าพร้อมกันจับผ้ายาวๆไปห่มผ้าพร้อมกันนะโยมนะขอเสียงกลางนิดหนึ่งบุญธรรม พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถขอกราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกท่านขอเจริญสุขขอความเจริญในธรรมจงมีแด่บรรดาญาติโยมสาธุชนที่กำลังติดตามรับชมการถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุโทรทัศน์พระพุทธศาสนาแห่งชาติรวมการเฉพาะกิจซึ่งขณะนี้ได้มาดำเนินการถ่ายทอดสดกิจกรรมงานปฏิบัติธรรมสัญจรพระธาตุนาดูลประจำปีพระพุทธศักราช 2569 วันนี้วันเสาร์ที่ 17 มกราคม พระพุทธศักราช 2519 ทางคณะพระภิกษุสงฆ์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดต่างๆได้รวมตัวกันนำบรรดาพุทธศาสนิกชนมาจัดกิจกรรมที่พระธาตุนาดูลอำเภอนาดูลจังหวัดมหาสารคาม
เป็นกิจกรรมที่ทางสื่อวิทยุพระพุทธศาสนาได้จัดได้ทำกันมาเป็นประจำทุกปี เพื่อขับเคลื่อนพลังแห่งบุญกุศลให้เกิดขึ้นตามสถานที่ต่างๆ และเป็นการส่งเสริมความสมัครสมานสามัคคีในหมู่พี่น้องพุทธบริษัทของเราร่วมกัน ในช่วงเวลาต่อไป 17 นาฬิกาโดยประมาณก็จะมีการประกอบพิธีห่มผ้าพระธาตุซึ่งเป็นผ้าผืนใหญ่ซึ่งขณะนี้ยังเปิดโอกาสให้บรรดาญาติโยมได้มาลงชื่อเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิดของตนลงไปในผ้าเพื่อจะร่วมประกอบพิธีแห่ผ้ารอบพระธาตุ3 รอบแล้วก็เจ้าหน้าที่ขององค์พระธาตุนาดูลก็จะได้นำผ้าผืนใหญ่ขึ้นห่มองค์พระธาตุตามประเพณีนิยมที่เราทำกันมาโดยลำดับจากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีการสวดมนต์ทำวัดเย็นของบรรดาพระภิกษุสงฆ์สามเณรบาศกบาสิกาที่มาร่วมงานเสร็จจากการสวดมนต์ไหว้พระทำวัดเย็นแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีเปิดงานปฏิบัติธรรมสัญจรที่พระธาตุนาดูลอย่างเป็นทางการโดยได้เรียนเชิญประธานฝ่ายคฤหัสถ์ประธานฝ่ายสงฆ์มาเป็นองค์ประธานและเป็นประธานในการเปิดงานในครั้งนี้เมื่อพิธีเปิดงานเบื้องต้นเสร็จก็จะได้กราบพระนานิมนต์เจ้าคณะอำเภอนาดูลได้ขึ้นกล่าวสมโภชนียกถาให้โอวาทแก่บรรดาพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานในวันนี้โดยลำดับเสร็จแล้วจะเปิดเวทีเสวนาผู้อำนวยการสถานีวิทยุต่างๆที่มาร่วมงานในภาคค่ำแล้วก็จะได้นิมนต์อารัตนานิมนต์พระสงฆ์เถรานุเถระได้ขึ้นแสดงธรรมกันไปโดยลำดับตั้งแต่ช่วงค่ำไปจนกระทั่งถึงรุ่งเช้าของวันหนึ่งตลอดทั้งคืนนี้ เพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมติดตามรับชมการถ่ายทอดสดในค่ำคืนวันนี้ตลอดทั้งคืนทางช่องทางที่กำลังรับชมอยู่นี้ได้ไม่ว่าจะเป็นวัดศรีอุดมวงศ์ออฟฟิเชียลวัดป่าจริยธรรมออฟฟิเชียลวัดถ้ำแฝดอุทยานธรรมวังวิโมกข์แล้วก็ Facebook เครือข่ายของสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติอีกหลายๆช่องซึ่งสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยเพื่อติดตามรับฟังสถานีวิทยุต่างๆเหล่านั้นถ่ายทอดสดกิจกรรมในค่ำคืนวันนี้ได้ตลอดทั้งคืนจึงขออนุโมทนากับสาธุชนทุกท่านในโอกาสนี้และก็ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมทำบุญสนับสนุนกิจกรรมด้วยการบริจาคปัจจัยตามเบอร์บัญชีและหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอขณะนี้โดยพร้อมเพรียงกันนะเดี๋ยวช่วงค่ำๆกิจกรรมจะเกิดขึ้นก็จะได้มาบรรยายให้ข้อมูลกับญาติโยมอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้ติดตามรับชมและรับฟังบรรยากาศสดๆบริเวณกองอำนวยการที่กำลังประกาศประชาสัมพันธ์เชิญชวนพุทธศาสนิกชนอยู่หน้างานขณะนี้โดยพร้อมเพรียงกันขอเจริญพรสารคาม100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่ลำดวนมาตรานะคะมหาสารคาม100 บาทคุณทองทิพย์คุณกอง คุณแม่เต่งแม่อุไรคุณแม่จูมนะคะใจเพียรนะคะจากจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะแม่ทิพย์แม่กองแม่เต่งแม่อุไรแม่จูมทองทั้งหมดทำบุญมา500 บาทเจ้าค่ะแม่ดอกไม้นะคะแม่ดอกไม้จากมหาสารคามอีก100 บาทเจ้าค่ะแม่บุตรศรีปทุมชัยจังหวัด101อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่หนูพัดนะคะคุณแม่หนูพัดอิทหัตถมาศนะคะจังหวัดมหาสารคามอีก100 บาทเจ้าค่ะพ่อภัยจิตนะคะอำนาจเจริญ100 บาทเด็กชายพัฒนศักดิ์นะคะแล้วก็เด็กหญิงป้ายขวัญบ่เนี่ยเด็กหญิงปลายขวัญนะคะอำนาจเจริญนะคะ20 บาทเด็กชายพัฒนศักดิ์นะคะ20 บาทคุณแม่ประมวลวรภาจังหวัดเลยนะคะคุณแม่ประมาณนะคะวรภาจังหวัดเลย500 บาทเจ้าค่ะคุณแม่ปูไม้กวาดนะคะจังหวัดเลยบ้านนาอ้ออีก100 บาทเจ้าค่ะคุณสมโพธนะคะบัวละพาอันนี้คุณสมโพธบัวละพาบ้านน้อยนาจังหวัดเลยอีก500 บาทเจ้าค่ะ
คุณแม่บุญเย็นรัตนอนันต์กาลสินธุ์ใส่รวยเลย100 บาทเจ้าค่ะคุณเกลือวันนะคะพระฤทธิ์นะคะพร้อมครอบครัวจังหวัดมหาสารคาม100 บาทวัดนะคะพุทธาวัดหนองมงนะคะอำเภอหนองพอกของแม่ออนอนงสิริเวชนะคะสาธุกับโรงทานพุทธาเนาะเอาคุณแม่วัดหนองมงนะคะคุณแม่ออนอนงสิริเวชนะคะนำพุทธามานะคะสาธุคุณแม่นางสาวชนิดาพลโรมนะคะมหาสารคาม100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่ต้อยนะคะกาลสินธุ์100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่ทองใบมหาสารคามอีก100 บาทเจ้าค่ะอนุโมทนาบุญกับแม่รัตนาคำพิษพจน์นะคะมหาสารคามอีก100 บาทเจ้าค่ะอนุโมทนาบุญกับแม่วันนะคะชัยแสนนะคะมาจากจังหวัดเลย200 บาทเจ้าค่ะฮัลโหลเทสแลกได้จ้ามาแลกไงอนุโมทนาบุญกับแม่ทองจันนะคะอาจสิรินะคะมหาสารคาม100 บาทเจ้าค่ะแม่วาสนาบัวบานจากมหาสารคาม100 บาทแม่ทองสุขนะคะจังหวัดมหาสารคามนะคะ100 บาทเจ้าค่ะอนุโมทนาบุญกับแม่ธิดารัตน์สุริตานะคะจากกาฬสินธุ์100 บาทเจ้าค่ะอนุโมทนาบุญกับแม่บุญล้ำนะคะแฝงสวรรค์นะคะพร้อมครอบครัวกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุบุญด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่เดินทางมาแล้วนะคะรับประทานอาหารที่โรงครัวกลางทำธุรกิจส่วนตัวทำกิจส่วนตัวให้เรียบร้อยเข้ามาจับจองมองหาที่นั่งได้นะคะตามอัธยาศัยนะคะมันห่อนก็บ่เป็นอย่างจองไว้สักวัน เดี๋ยวคำมากกับเศร้าแดดอันจุนั่นมาแต่มือเศร้านี่เด้อแม่เด้อ จุนางหนาน่ะเพิ่นมาแต่เศร้าคุณแม่หย่อนลงแล้วแม่บอกชื่อด้วยนะคะคุณแม่วัชรีพลชำนินะคะจังหวัดมหาสารคาม100 บาทคุณแม่คมเพชรสารจันทร์นะคะมาจากวัดป่าหนองโมงนะคะอีก100 บาทเจ้าค่ะเสียง3 นาทีโยมถวายพระป่ามาจากอำเภอพลทองวัดอะไรนะครับพุทธกะวัดอารามบนสันุแก้วอำเภอพลทองพลทองน้องแพงนี่ป่ะเนาะ สาวน้อยลำเพลินโชว์อาจารย์ในติดตามเหมือนนักบอลนักมวยนักร้องเขมรถวายพระป่าเด้อผู้จัดการพระธาตุนาดูลเด้ออาจารย์ต้นเพิ่นกำลังเดินทางมาจากสุพรรณบุรีรถบัสหนึ่งเพิ่นบอกอย่าเพิ่งเอาขึ้นเด้ออาจารย์ต้นบอกตั้งนะโม3จบจ้าร่วมถวายพระป่าพร้อมกันเด้อตั้งนะโมพร้อมกันญาติโยมนะโมตัสสะอะระหะโตแม่นุชวาดไว้สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาอินเทอร์เน็ตตัสสะต่อไปถวายอิมานิมะยังพันเตอิมานิมะยังพันเตปัสสกุลจีวลานิมาตุกุลจีวานิสัพปริวารานิสัพปริวารานิภิกขุสังคัสสะภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆภิกขุสังโฆอิมานิปัสสกุลจีวลานิปังสกุลจีวลานิสัพปริวารานิสัพปริวารานิปฏิคันหาตุปฏิคันหาตุอัมหากังอัมหากังทีฆลตังทีฆลตังหิตายะหิตา
ายะ สุขายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวา ขอย น้อมถวาย ซึ่งพระป่าบางสกุล ซึ่งพระป่าบางสกุล เครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อเป็นประโยชน์ เพื่อเป็นประโย และ ชน์ ความสุข และความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพระเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพระเจ้าทั้งหลาย มีมารดาบิดา อันมีบิดามารดา ปู่ย่าตายา ปู่ ย ย่าตายาย ครูประชาจารย์ ผู้อุปชฌาย์อาจารย์ สามีภรรยา สามีภรรยา บุตรธิดา บุตรธิดา ญาติกาทั้งหลาย ญาติกาทั้งหลาย ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดทั้งสัมพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวร ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ ขอ ว จงได้รับส่วนบุญ ขอจงได้รับส่วน ส่วน บุ กุ ญ ศล ส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำในวันนี้ ได้กระทำในวันนี้ ตามความประสงค์ ตามความประสงค์ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงทุกประการเถิด จงทุกประการเถิด หุย สาธุ ประเคนปึ๊บไหวเอามานี่อีกสาธุรับพรนะ รับพรจากคณะสงฆ์ธรรมสัญจรทั่วประเทศไทย วันนี้มีแต่พระดารามังงั้นเลยโยมฟังเทศไหมเนี่ยฟังเนาะพระเดชพระคุณอยู่ไหม4 ทุ่มเนาะเอาซอดแจ้งเลยเต้มีกิจเนาะโยม4 ทุ่มเนาะโอ้4 ทุ่มนี่พระองค์ไหนกำลังอาจจะเป็นคู่มหาสิริยาจันทร์วรรณะก็ได้ยัดรับพรนะยัตถาวาเลวะหาปุราปาริปุเรนติสาการังเอวเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกปปติอิจิตังไปตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยตานิโชติราโสยสัพพิติโยวิวัจนุสัพพโลโควินัสตุมาเตปวัตวันตรายโยสุขิธิคายุโกภวะอภิวาทานาสิริสนิจังวุฒาปัญญจัตตโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลังหุย ตุยของ เอาสาธุสาธุสาธุ คณะอำเภอพลทองนี่มีมูลค่าเท่าไหร่เนาะยังไม่ได้นับนับแม่มาพากันนับเด้อพากันนับเอาแม่นุชต่อเลยจ้าต่อเลยจ้าเสียงต่อเลยมาอีกแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่มาร่วมทำบุญนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่ลงชื่อในผ้านะคะผ้าเหลืองผ้าห่มพระธาตุรีบเร่งเร็วไวขณะนี้เวลานะคะจะหมดแล้วใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ รีบเร่งเร็วไวท่านไหนที่ยังไม่ทำบุญนะคะที่จะถวายผ้านะคะ คนละเล็กละน้อยเด้อคุณแม่ขาใส่ขันนั่นขันตั้งอยู่หันละเนาะขออนุโมทนาบุญกับแม่เบ้าอาจสอนมหาสารคาม100 บาทแม่สวัยหานพรหมนะคะมหาสารคาม100 บาทแม่เสถียรทับธานีสารคามอีก100 บาทแม่มะลิวันนะคะแม่มะลิวันบุตรใสนะคะ100 บาทนะคะคุณแม่ดารุณีนะคะสารคาม100 บาทนะคะคุณแม่สุพินนะคะ100 บาทแล้วก็คณะญาติธรรมสวนโพธิปักขิเมนบนะขิยธรรมนะคะบ้านหนองแสงน้อยนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะทำลงทานกล้วยหอมนำลงทานกล้วยหอมมาสั่ง3 เข่งนะคะแล้วก็ปัจจัยมาอีก 2,320 บาทเอาสาธุพร้อมกันสาธุนะคะอนุโมทนาบุญกับคุณอำนวยนะคะจังหวัด101นะคะ100 บาทคุณกองศิลป์นะคะเด็กหญิงปะวรัตน์นะคะประดับศรีนะคะ150 บาท
คุณแม่อมราอุดมเดชสารคาม100 บาทคุณแม่วิไลจันทละครนะคะสารคาม100 บาทคุณชุติการนะคะแสงจันดา101 200 บาทนะคะอนุโมทนาบุญกับคุณสมเพศนะคะสารคาม100 บาทคุณแม่สมใจทับสีหามหาสารคาม100 บาทนะคะคุณแม่คำภูพานีนะคะคุณแม่คำภูพานีพร้อมครอบครัวสารคามอีก100 บาทนะคะคุณแม่ลุนนีเมืองนาม101 100 บาทนะคะคุณแม่ดอกเอี้ยงนะคะชัยดำจังหวัด101อีก100 บาทนะคะคุณแม่สมบูรณ์จุลศรีมหาสารคาม100 บาทคุณแม่แพรศรีนะคะราชสีหามหาสารคาม100 บาทคุณแม่สมบูรณ์ดอนทวิน101อีก100 บาทนะคะคุณแม่สำรองจังหวัดเลย100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่บุษบามาตรามหาสารคาม100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่สุรีพรทับธานีมหาสารคามอีก100 บาทเจ้าค่ะคุณสุธีหาวิรุธนะคะมหาสารคามอีก100 บาทคุณแม่อุไรทองสิงห์นะคะหนองบัวลำพูอีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่แสงทับธรรมาศนะคะสารคามอีก100 บาทเจ้าค่ะอาจารย์สมหวังทับสุรีจังหวัดมหาสารคาม200 บาทเจ้าค่ะคุณแม่วันนาคำบุญเกิดสารคาม100 บาทคุณแม่บุญล้อมทิพย์เรืองใต้นะคะสารคามอีก100 บาทคุณแม่สุนีแฝงศรีพลนะคะสารคามอีก100 บาทคุณแม่สิรินันท์นะคะอุทายากนะคะน้องบัวลำพูอีก100 บาทนะคะสาธุคุณแม่ลำไยนะคะพลดาหารหนองบัวลำพูอีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุบูรสิทธิ์คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่จ๋าท่านไหนที่ยังไม่ได้ลงชื่อยังไม่ได้เขียนชื่อเขาเรียกว่าลานบุญลานธรรมแห่งนี้เด้อคุณแม่บอกชื่อก่อนนะคะบอกชื่อย่อนย่อนเลยค่ะย่อนปัจจัยคุณแม่ปลาณีนะคะจากหนองบัวลำพู100 บาทเจ้าค่ะคุณพระครูปริยัติโพธิธรรมนะคะอันนี้เจ้าอาวาสนะคะพระปริยัติวราพิรมนะคะวัดอุทธกวรารามนะคะจังหวัด101นะคะอันนี้รวบรวมปัจจัยมาเป็นปัจจัยทั้งหมด 6,800 บาทเอาสาธุพร้อมกันสาธุนะคะนะกับผ้าไก่อีก1 ชุดนะคะเอาหย่อนตู้ให้หน่อยคุณแม่ไพวันนะคะศรีวาทีกาลสินนะคะอีก100 บาทนะคะไก่ลุ่งนะคะเจริญศิลป์นะคะสารคาม100 บาทพร้อมครอบครัวอุทิศกุศลให้แม่พันแม่จันนะคะพ่อบุญแม่พรคลังแสง100 บาทเจ้าค่ะสาธุเอามาทางนี้เอาทีนี้สทอัมภัยนะคะพักขพลนะคะจังหวัด101นะคะ100 บาทนะคะคุณแม่พรประภานะคะมหาสารคาม100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่พวงพันธ์หานพรหมนะคะสารคามอีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่จันเพ็ญนะคะก้อนวิมลนะคะกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะยายแสงจันทร์นะคะวิชัยรัตน์จาก101อีก100 บาทเจ้าค่ะ
คุณแม่สำเนียงอินทมาศนะคะจากมหาสารคามทำบุญมาอีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่รำไพชัยมาศนะคะจากกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่จินตนาสุกเกษมนะคะจากมหาสารคามอีก100 บาทเจ้าค่ะท่านไหนนะคะเดินทางมาถึงแล้วยังไม่ได้รับประทานอาหารโรงครัวกลางหรือว่าโรงทานมีท่านรับประทานอยู่นะคะคุณแม่หรือว่าคุณแม่ท่านไหนยังไม่ได้ไปลงชื่อในผ้าห่มพระธาตุเด้อคุณแม่จ๋าอีกสักครู่เนี่ยเราจะยุติการทำบุญทางนั้นนะคะจะได้เอาขึ้นห่มเอาขึ้นไปห่อพระธาตุนะคะคุณแม่จ๋าให้เรามีชื่อครอบครัวของเราอยู่ในนั้นนะคะเขียนชื่อนามสกุลลงไปในนั้นแล้วอย่าลืมทำบุญนะคะทำบุญผ้าด้วยกันนะคะเป็นการบูชาผ้าห่มพระธาตุนาดูลเด้อคุณแม่เด้อโอ้ยปางนั่นได้ไปปฏิบัติธรรมสัญจรน้ำเพลินได้ทำบุญนะคะบูชาผ้าห่มพระธาตุถ่ายรูปไว้ด้วยคุณแม่จ๋าถ่ายรูปไว้ด้วยนะคะแม่บวชไทยนะคะแม่บันไทยเนาะแม่เนาะภาละพงศ์กาฬสินธุ์100 บาทนะคะคุณแม่ดวงเดือนนะคะจากจังหวัด101ทำบุญมาอีก100 บาทเจ้าค่ะคุณพ่อบุญมีพระโคกศรีนะคะพร้อมครอบครัวมหาสารคามทำบุญมาอีก100 บาทสาธุคุณพ่ออุดมทัพสุรีนะคะจากมหาสารคามทำบุญมาอีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุขออนุโมทนาบุญกับคุณยายนงพิษแม่บัตรแม่บัตรประจำส้น ห้ามลืมเด้บัตรประจำส้นด้วยนะคุณแม่นงพิษนะคะรัตนวงศ์นะคะพร้อมครอบครัวจากจังหวัด101ทำบุญมาอีก100 บาทนะคะสาธุเพื่อนว่าทำบุญอยู่ที่ใจพาเราไปในทุกที่ทรัพย์อื่นถึงมากมีทิ้งทันทีเมื่อเราตายมีเงินต้องรักษากลัวเขามาลักเอาไปมีมากเป็นทุกข์ใจกลัวคนร้ายมาแย่งชิงแต่บุญไม่กลัวหายเป็นหรือตายมีอยู่จริงไม่กลัวใครมาแย่งชิงเพราะความจริงต้องสร้างเองนี่เพื่อนว่าเนาะทำบุญอยู่ที่ใจพาเราไปในทุกที่คือเพื่อนว่าล่ะเขาอยู่อุดรอยู่สารคาม101กาฬสินธุ์ใจเราประสงค์จะมาทำบุญตรงนี้นะคะก็มาด้วยใจนะคะเพื่อนว่าเนาะคุณพ่อคุณแม่โบราณเพื่อนว่าคุณแม่นะคะคุณแม่บุญนะคะดวงแก่มกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่ประดิษฐ์นาสุขนะคะจังหวัด101อีก100 บาทเจ้าค่ะอนุโมทนาบุญกับคุณแม่นาทองบ่อกาฬสินธุ์อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณสุนันท์พ่อนรงค์ภูมิภาคจากจังหวัด101อีก200 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณแม่มะลิคุณแม่ลิขิตคุณแม่ลิขิตคุณเจียมจิตนะคะแสงจันนะคะแสงจันดาจากจังหวัด101อีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณแม่ดวงนารีนะคะรุ่งลามาจากจังหวัด101อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่สมศรีรัตนวงศ์นะคะจากจังหวัด101อีก100 บาทเจ้าค่ะสาธุแม่จ๋าสวัสดีค่ะบ้านใดน้อนี่หิวกระเป๋าต้องต้อนเนี่ยทีมสิมาลาได้นั่งหลังได้เนี่ยมาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังได้เพื่อนว่าโอ้ยบ่สาธุคุณแม่จ๋าเดินเข้ามาแล้ววางสัมภาระลงก่อนตั้งสติก่อนแม่ตั้งสติก่อนสตาร์ทเพื่อนว่าบ่อีเมลอ้อมไปพุ่นมาเส้นอ้อมไปตั้งไกลนับหาเสียงเสียงว่าอยู่ทักได้ที่แม่
ารคามกากามนี่แม่ มาจากกากามคุณแม่คำไพนะคะจากมหาสารคามอีก100 บาทนะคะคุณแม่เอาของไปว่างแล้วก็ไปกินข้าวอยู่เด้อนั่นโรงทานมีเยอะแยะมีส้มตำมีก๋วยเตี๋ยวจากวัดศรีอุดมวงศ์นะคะเยอะแยะเลยนะคะไปกินอาหารอยู่ที่โรงทานนะคะโรงครัวกลางนะคะคอยเอาไว้ใส่ละโรงทานบางหนึ่งเดินทางมานะคะคุณแม่ค่ะหาจับจองมองหาที่นั่งได้เลยนะคะมาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังนะคะคุณแม่ ผู้ที่มาเต็มมือเศร้านี่วนบนจองทั้งหน้าเบิดแล้วขนาดแดดเปี้ยงอยู่พ้นกับย่านเด้นั่นนะเอา มืออาชีพมีหมอนมีผ้าห่มมาด้วยนะคะแม่โสภานะคะพร้อมครอบครัวมหาสารคาม100 บาทนะคะขออนุโมทนาบุญแม่ทองปุ่นนะคะมหาสารคามแม่ทองปุ่นเงาะเศษพร้อมครอบครัว100 บาทนะคะสารคามคุณแม่พิชัยมหาสารคามอีก100 บาทเจ้าค่ะขออนุโมทนาบุญกับแม่หนูโพสีมหาสารคามอีก100 บาทสาธุขออนุโมทนาบุญกับแม่บัวเรียนข้าวสารแม่บัวเรียนปัจจัย100ข้าวสารอีก1 ถุงสาธุนะคะอนุโมทนาบุญกับแม่พันทองย้อนตู้เลยแม่ย้อนตู้เลยแม่พันทองทำวิจารณ์จากสารคาม200 บาทเจ้าค่ะสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณครูนาฏฤดีวรสารนะคะจากจังหวัด101 100 บาทเจ้าค่ะสาธุคุณพ่อสิรินะคะคุณพ่อสิรินาสิงขันจังหวัด101อีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่สังเวียนมาตราจังหวัดมหาสารคามอีก100 บาทเจ้าค่ะคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่เดินทางมาปวดหัวปวดท้องนะคะเป็นปวดหัวเป็นวินเป็นเวียนเด้อคุณแม่คุณพ่อไปใช้บริการกับรถกู้ภัยนาดูนนะคะที่หน้าพระธาตุเด้อผู้ใดปวดหัวเจ็บท้องกระทันหันนะคะเรามีหน่วยปฐมพยาบาลอยู่ด้านหน้าพระธาตุนะคะท่านไหนที่ไม่สบายนะคะคิดว่าเจ้าของปวดหัวเจ็บท้องกินอาหารเป็นพิษฟ้าวไปนะคะรถกู้ภัยนะคะอยู่หน้าพระธาตุนาดูนทางนั้นยาแก้ปวดแก้ไข้แก้ไออยู่ด้านหน้าท่านไปติดต่อทางนั้นนะคะคุณยายท่านที่มาทำบุญแล้วแม่ไปเขียนซื้อเด้อที่มาบางกี้นี่นะไปเขียนซื้อในผ้านั่นจ้าเดี๋ยวเพิ่นเสียเอาคืนก่อนคุณแม่ไปเขียนชื่อผ้าก่อนนะคะเหลือเวลาแค่25 นาทีพี่น้องจาก101นะไปเขียนชื่อก่อนแม่ค่อยเอาของไปเก็บเอาไปเขียนชื่อที่ผ้าก่อนเอาของวางไว้ไปเขียนชื่อก่อนเดี๋ยวเอาผ้าขึ้นห่มพระธาตุแล้วเราจะไม่มีชื่อนะคะคุณกำมลมาศนะคะคุณกำมลมาศ101 100 บาทเอาคุณแม่จ๋าคุณแม่เคนศรีวิชัยโยแม่เคนศรีวิชัยโยมาเอาบัตรประจำชนได้แม่เคนศรีวิชัยโยมาเอาบัตรประชาชนคุณแม่จ๋าเอาบัตรไอ้เพื่อนเขียนแล้วลืมเอานะคะมาเอานะจ๊ะรีบเลยคันเฮ็ดบัตรไม่นี่ยากเด้คุณแม่สิได้ไปพบนายทะเบียนดิเนี่ยอันนี้ค่ะคุณแม่สำลีนะคะพิมพ์มูลนะคะพร้อมครอบครัวจังหวัด101 100 บาทนะคะคุณพ่อแสงอาทิตย์คุณนีลักษณ์นะคะรัตนวงศ์จังหวัด101 100 บาทนะคะคุณแม่พันไทยแท้นะคะกาลสินอีก100 บาทเจ้าค่ะขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่อย่างนี้ฟินแก้วปิ่นแก้วว่ะ
คุณแม่ปิ่นแก้วปิ่นอำคาจังหวัด101 100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่บัวทองภูลศรีนะคะจากจังหวัดมหาสารคาม100 บาทเจ้าค่ะอนุโมทนาบุญกับพ่อสงขลารัตนวงศ์นะคะจังหวัด101อีก100 บาทเจ้าค่ะขออนุโมทนาบุญกับคุณสมบัตินะคะคุณสุภาพรนะคะแสงจันดาจากจังหวัด101 100 บาทนะคะแม่นารีนะคะแสนจันดาจังหวัด101 100 บาทนะคะพ่อพายุแสงจันดาจังหวัด101อีก100 บาทคุณแม่เคนศรีวิชัยโยกาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะแม่บุญมานามสกุล แม่บุญมากองศรีนนท์นะคะกาลสินธุ์อีก100 บาทนะคะอาสาทุบุญกับคุณพ่อคุณแม่ที่มาร่วมทำบุญในมื้อนี้เด้อขอให้คุณพ่อคุณแม่เจริญมั่งเจริญมีเจริญสีเจริญสุขเจริญในหน้าที่การงานการศึกษาการค้าการขายไม่ว่าทำอะไรคำว่าต่ำกว่าคนคำว่าจนกว่าใครอย่าได้มีเด้อกินก็อย่าได้บกจกก็อย่าได้ลงอย่าได้บกเขินหาดอย่าได้ขาดเขินว่างสาพระกำลังสมบุญกว่าเก่านะคะอมอุอะมูมามูลมาศรัทธาสุติพระวันตุเตสาธุคุณแม่หวางบ่เนี่ยคุณแม่หวางจ้างวันเลยอีก100 บาทสาธุแม่บอกซื้อเลยจ้าสิได้เฝ้าไปเขียนซื้อเส้ผ่าตรงนั้นเด้อมาใหม่นะจ้าเดี๋ยวไม่ทันนะคะคุณแม่ค่ะเหลือเวลาอีกไม่เกิน15 นาทีนะคะคุณแม่รีบเร่งเร็วไวสายน้ำไม่เคยคอยท่าวันเวลาไม่เคยคอยใครนะคะถ้าถึงกำหนดแล้วนะคะพิธีการทางพุทธศาสนารายการตรงนี้นะคะเราจะยุติให้ทำแม่เขียนซื้อเลยจ้ะเอานายทะเบียนคอยไปใส่เบิร์ดแล้ววันนี้มาทำไมเอามาเด้อดีเจร้องธรรมะขออนุโมทนาบุญกับแม่วงเดือนเชตะวันนะคะทำบุญมาอีก200 บาทนะคะอันนี้มาจากกาฬสินธุ์นะคะคุณแม่สมบัตินะคะสารคามอีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่สมควรจากอุดรธานี100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่จันนะคะโสระโพอุดรธานีอีก100 บาทเจ้าค่ะคุณแม่วิสาขายินดีสารคาม100 บาทเจ้าค่ะมุยจักเถื่อของบ่มุยจักเถื่อนั่งกินเพลินแล้วไปตีคล้องเลยหุยตอนนี้ก็ขอกราบลาคุณพ่อคุณแม่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เด้อเจ้าค่ะผู้ข่าวสิไปทำหน้าที่วัดไซทองจังหวัดขอนแก่นตอนนี้กำลังฉลองอุโบสถตัดหวายลูกนิมิตเป็นวันที่4นะคะขอสาธุไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะสวัสดีค่ะหุยสาธุไปเอาแม่ลงมานั่งตรงนี้อย่าแม่ครูหญิงมาตรงนี้เร็วนั่งเขียนด้วยตอนนี้อาจารย์มาว่าก่อนมีเวลาทำบุญเขียนชื่อเพราะว่า5 โมงเอาชุดใหญ่เพราะว่าเจ้าหน้าที่ต่อเวลาได้ป่ะเจ้าหน้าที่เตรียมเด้อท่านประธานอาจารย์ต้นอาจารย์สรายุทธจากอู่ทองชลบุรีเวลาเดินทางมาถึงไหนเนาะอาจารย์เช็คให้หน่อยได้มาถึงใกล้หรือยังท่านบอกอีก30 นาทีเพราะว่าเขาบอกว่า4 โมงครึ่งขอเวลาเพิ่นบอกสัก5 โมงได้ไหมโยมจะรีบไปอาบน้ำหรือจะไปไหนไปงานเนาะญาติโยมก็ดีเจโจ๊ไปแล้วไป18 ถึง 22บ้างไปเด้อวางศิลาฤกษ์บัวสดวางศิลาฤกษ์มหาธาตุเจดีย์ศรีสงครามวันแรกปฏิบัติธรรมแม่ลุงแม่ผู้หญิงมานี้มาอยู่ตรงนี้พอได้อ่านได้คุณครูอ่านเป็นไหม
อย่างเนี้ยอ่านเป็นไหมไม่เป็นมาเร็วๆมีเวลาวันเดียวเราลบวันเดียวเสร็จพรุ่งนี้7 โมงกลับบ้านแล้วนอนสัก8 วันก็ได้ไม่ห่วงกินห่วงนอนไม่ได้หรอกงานวันเดียวสงคราม9 ทัพวันนี้ลบแล้วจบเลยนะกลับเลยทีมงานร่วมทีมงานชมรมร่วมชมรมกู้ภัยเด้อตรงนี้เด็กไม่มีเด็กหายไปแล้ว3 คนกลับบ้านหัวหน้าบอกหัวหน้าเอาคนมาส่งมาดูได้ตอนนี้มีเงินอยู่ 5,000แล้วขาดอยู่อีก15,000เครื่องปั่นไฟเครื่องเรือเนี่ยเครื่องเรือโยมขาดอยู่เห็นเด็กนับว่าได้อาจารย์ซื้อเครื่องเรือได้ช่วยกันได้ชมรมกู้ภัยนาดูนชมรมกู้ภัยนาดูนชมรมกู้ภัยนาดูน เด็กมันบอกนับได้ไปไหนปัจจัยไปไหนเนาะอยู่นี่ป่ะเด็กมันนับได้ สั่งคุณครูสั่งทางนู้นมาคนหนึ่งเดี๋ยวเงินหายก็หมดแล้วเนี่ยตอนนี้เริ่มต้นมาได้ 5,000 บาทแล้วเหลืออีก15,000จะได้เครื่องแล้วมามีเวลาวันนี้วันเดียวนะไม่ใช่งาน9 วันนะไม่ได้งาน9 คืน 9 คืนเด้อวันเดียวรีบห่มผ้านะจังหวัดเลยดึงยืดผ้าออกเอาขันออกดึงมาเหลือเวลาอีก20 นาทีนะจ๊ะห่มผ้าพระธาตุนาดูลห่มผ้าพระธาตุนาดูลห่มหรือยังพ่อห่มหรือยังเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปชุดใหญ่เลยถวายกองทุนปฏิบัติธรรมค่ำคืนนี้ 5,000 บาทตีกองทุนวัดอาจารย์อะไรอาจารย์ชลัดเนาะอาจารย์ตีกองทุนก่อนอาจารย์ชลัดอะไรสุจิตโตวัดถ้ำแฝดพร้อมศิษยานุศิษย์กองทุนละ 5,000 บาทกองทุนละ 5,000 บาท4 กองทุนอะไรบ้าง4 กองทุนเนาะใส่นี่เลยสาธุเอาตีอาจารย์ชนะรวมแล้ว 5,000 บาทตีของหน่อยแล้วสาธุมาอีกยังไม่พอเอาอะไรทีมละ4 กองทุนอาจารย์ชนะ4 กองทุนอีก 5,000 บาท 10,000 บาทละสาธุเหมือนกันเนาะทีมงานอาจารย์ชนะอีก 5,000 บาทสาธุนั่งเฉยช่วยกันมาหากินนะโยมกองทุนใส่เลยใส่ปึ๊บกองทุนรวมละ 20,000 บาทสาธุนี่แล้วถวายผ้ากันเทศถวายทำบุญผ้าป่าร่วมกันโยมทอดผ้าป่าถวายพระธาตุนาดูลร่วมกันเนี่ยใส่ตู้แล้วก็ยังมีถวายกันเทศยังมีค่าจอหนังน้อยเนี่ยยอม3 จอ 20,000 บาท3 จอแล้วก็มีเครื่องเสียงเครื่องไฟที่สัญญาณดังๆเนี่ยเครื่องเสียงเครื่องไฟของวัดป่าโนนแดงแสงสว่างประมาณ 20,000 กว่าบาทนะแล้วยังมีค่าน้ำดื่มน้ำฉันน้ำร้อนน้ำชาไอ้ที่น้ำดื่มน้ำแข็งต่างๆเอามาก่อนแล้วก็ต้องจ่ายอีกประมาณ 20,000 บาทแล้วก็บูชาตอนนี้เราบูชาผ้าองค์พระธาตุนาดูลเนี่ยผ้ามาโยมบูชาผ้ามาประมาณ 6,000 บาทเรารวบรวมปัจจัยนี้ถวายรวมกับอันเนี้ยจะเป็นทัพป่าถวายหลวงพ่อวันพรุ่งนี้จะได้กี่บาทเนาะเนี่ยตั้งงบไป 50,000 บาทส่วนโยมบูชาดอกไม้ธูปเทียนบูชาผ้าไตรไปเข้าถ้ำไปบูชาวัตถุมงคลอันนี้เรื่องของโยมแต่กองทุนเราเนี่ยคือมีค่าใช้จ่ายแล้วก็เราจะสนับสนุนซื้อเครื่องปั่นไฟซื้อเครื่องไม่ใช่ปั่นไฟเครื่องปั่นเรือเครื่องเรือเป็นเครื่องบิ๊ก
เป็นเครื่องบิ๊กอาจารย์ดูเลยนะเครื่องบิ๊กเครื่องบิ๊กสมัยใหม่มันสตาร์ทมือได้ดึงแขนได้ประมาณ15 แรง 20,000 บาทตอนนี้มีเงินอยู่ 5,000 บาท5,000 บาท 5,000 บาท 5,000 กว่าละเด็กๆกู้ภัยไปไหนเนาะมานี่คนหนึ่งเอาคนเดียวพอละหรือเอาผู้ชายมาก็ได้เผื่อโยมว่าทำบุญก็ได้เขียนชื่อโยมเป็นบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์เนี่ยเขาช่วยเรามาแล้วก็เอาไปติดไว้ที่ศูนย์เราเอาคนเดียวพอละอื่นๆไปดูเรื่องรถเรื่องเรือเรื่องครูบาอาจารย์มาเด็กน้อยเขากลับไปคุณแม่จากกาญจนบุรีทำบุญยังเนาะซื้อเรือเด้อซื้อเครื่องเรือตอนนี้เรามีเรือแล้วแต่ไม่มีเครื่องเนี่ยเขามาช่วยงานเรา3 วันละ5 บาท 10 บาท 100 บาทช่วยกันอาจารย์สอนเพชรช่วยมา500 บาทอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ 1,000 บาทพระครูดม 2,000 บาทสาธุช่วยกันซื้อเครื่องเรือเครื่องบิ๊กเป็นเครื่องบิ๊กนะนี่ใส่นี่เป็นเครื่องบิ๊กเพราะว่ามันจะแรงแล้วก็ทนทานเพราะว่าเราคนละ100 บาทป่อนคนละ100 บาท100 บาทเด้อกาญจนบุรีก็มาป่อนให้กองทุนหน่อยลูกหลานช่วยไม่ใช่ช่วยเฉพาะอำเภอนาดูนนะไปทุกที่จังหวัดมหาสารคามแล้วก็ไปแถวสุรินทร์แถว101ไปหมดช่วยทีมงานนี้กำลังรวบรวมเป็นกำลังเข้มแข็งอยู่ กำลังเข้มแข็งอยู่ช่วยครูบาอาจารย์ช่วยงานก็ถือว่าครูบาอาจารย์หรือว่าให้คะแนนอยู่โอ้ดีคนหนุ่มไฟแรงธรรมทิโนจากมหาสารคามเมืองกัตตกีฬาสาธุเดี๋ยวนี้มีเมื่อแม่ทัพนั้นตายไปแล้วเอาแม่ทัพใหม่มาจัดการบริหารนำพาญาติโยมมาปฏิบัติธรรมแล้วคืนนี้เพิ่นจะได้แต่บรรยายธรรมอาจจะคู่กัน2 องค์กับไอ้ยันสายยัน101เนาะคุณแม่สนับสนุนลูกหลานไอ้กู้ภัยเด้อ10 บาท 20 บาท 100 บาท20,000 บาทตอนนี้ได้ 5,000 กว่าแล้ว 5,500 แล้วอีกนิดหนึ่งมาลุกมาดิเขาเขียนชื่อเนี่ยลุกมาแม่นงแม่นงเอารายชื่อเรามาหรือยังเอาอ่านช่วยกันอ่าน2 คนก็ได้ช่วยกันนี่อ่านซ้ำอ่านใหม่ค่ะยูเตก้าเนี่ยอ่านใหม่ค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับคุณแม่ทองจันทร์พักดีโชตจังหวัด101 100 บาทอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่บุญปันศรียศนะคะจังหวัดมหาสารคาม100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณกนกวันค่ะอันทปัญญาค่ะลากาหรือว่าวสันคาหรือว่าแม่สมหมายบุญเลิศเนาะค่ะนะคนละ100ค่ะก็รวมแล้วเป็น200 บาทจากมหาสารคามเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่กัญชพรค่ะศาสตร์บุรศิลป์เนาะค่ะเนาะจากมหาสารคาม300 บาทค่ะจากคุณแม่ฉลวยค่ะวงสุวรรณมหาสารคามเนาะค่ะเนาะ210 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่ภาวินีอุบลศักดิ์จังหวัดกาญจนบุรีเนาะค่ะเนาะ100 บาทอนุโมทนาบุญนำค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่ค่ะกับแม่นางเสงพักดีโชตค่ะจากจังหวัด101เนาะค่ะเนาะ120 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณสุพินค่ะสุพินเนาะค่ะเนาะสุทินพลพันธ์จากจังหวัดมหาสารคาม100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำค่ะแม่พรสวรรค์ค่ะเรืองสุเวชค่ะพร้อมครอบครัวค่ะมาจากจังหวัด101เนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำค่ะอันนี้ก็น่าสิเป็นเนาะค่ะบ่ได้ลงจำนวนนะคะเนาะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่
นัทปัญญาค่ะปัญญาพินค่ะ50 บาทจากมหาสารคามนัทดาวสันค่ะนัทดาปัญญาพิมพ์จากจังหวัดมหาสารคามค่ะอนุโมทนาบุญน้ำกับแม่บางออนค่ะเผ่าเพ่งค่ะจังหวัด101เนาะค่ะ100 บาทอนุโมทนาสาธุบุญน้ำค่ะมีเหี่ยอนุโมทนาบุญกันโตเนาะค่ะบอกกระดาษเปล่าคุณแม่ทองม้วนค่ะคุณแม่ทองม้วนเสนาลาค่ะเหลือเวลาอาสิหาโมงแล้วว่าสันเหลือเวลาบ่หลายค่ะอีก10 นาที อีก11 นาทีค่ะผู้ใดสิเฮ็ดบุญกับฟ้าวมาเด้อค่ะเด้อผู้ใดสิเฮ็ดบุญบอกว่าอยากเฮ็ดบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันกับฟ้าวมาเหลือเวลาอีกแค่11 นาทีคุณแม่ทองม้วนอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่ทองม้วนเสนาลาค่ะจากจังหวัดเลยเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญต่อกับคุณแม่ละไมฤทธิเดชค่ะพร้อมครอบครัวจากจังหวัดมหาสารคาม100 บาทเนาะค่ะอนุโมทนาบุญกันต่อเนาะค่ะอนุโมทนาบุญกันต่อกับคุณพ่อบุญตา15,000 วงกับคุณแม่ทองม้วนเสนามสีกับเสามสีเนาะค่ะเนาะจากคุณแม่มะนีปิ่นอัมคากับคุณแม่บรรดา10,000 วงค่ะจากคุณแม่อันนี้อย่างเนาะค่ะเนี่ยค่ะคุณแม่อย่างเนาะค่ะเนี่ยค่ะรวมแล้วค่ะอนุโมทนาบุญกันต่อกับคุณแม่เปลียวคุณแม่ปรียาค่ะคุณแม่ปรียาภูมิภาคพร้อมครอบครัวเนาะค่ะ100 บาทจากจังหวัด101เนาะค่ะบริษัทเสวชัดทานจำกัดนะคะเมนโบค่ะเสวชัดค่ะเสวตชัดทานจำกัดค่ะบริษัทรถบัสกรุงเทพมหานครอนุโมทนาชเวตชัดบ่สเวตชัดค่ะสเวตชัดสเวตชัดค่ะอันนี้จำกัดเนาะค่ะเนาะบริษัทรถวัดค่ะอันนี้กรุงเทพมหานครครูเก่าครูใหม่ค่ะถามกันเนาะกับครูภาษาทางคุณแม่สวยค่ะสตังคุณแม่สวยสตังเนาะค่ะอันมีแต่คณะคุณครูอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะสำหรับเนาะค่ะพ่อแม่ที่จะทำที่มาร่วมกันทำบุญในร่วมชาติกันในครั้งนี้เนาะค่ะเป็นบุญมหากุศลค่ะเป็นบุญค่ะเป็นบุญที่เป็นธรรมสัญจรในการถวายเนาะค่ะเนาะสวดมนต์ถวายเนาะค่ะเนาะทำบุญใหญ่กันเนาะค่ะอนุโมทนาทุกบุญค่ะทุกอำเภอทุกจังหวัดไม่ว่าจะเป็นอีสานใต้บวาสิเป็นห้างเนาะค่ะเนาะไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดกาฬสินธุ์น้องบัวลำพูขอนแก่นมหาสารคามค่ะหรือว่าสิเป็นทางจังหวัดเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้องปองไปตุ้มหุ่มกันดีอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำเพราะว่าแมนสีท่วมและแรงขาดเวงกะบ่ได้สมบูรณ์ประเพณีทำบุญพ่อแม่เฮาบ่เคยถิ่มเอาความดีโนเป็นลิมสลักใจให้คงทีสามัคคีกันไว้บ่ไล่ถิ่มหีดคองพุ่นบ้านพี่บ้านน้องได้โป่งโด่งหักแกนย่ามมีบุญแคนยังได้เอิญดอกใส่กันก็ขออนุโมทนาทุกบุญเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นบุญห่มผ้าพระธาตุเนาะค่ะเนาะซึ่งตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่10 นาทีเหลือเวลาอีกแค่10 นาทีสำนันค่ะผู้ใดบ่ท่านได้เขียนซื้อลูกซื้อหลานพี่น้องปงปายพ่อแม่ญาติธรรมก็ฟ้าวมาเขียนเด้อค่ะเพราะจักหน่อยสิได้เอาขึ้นห่มพระบรมธาตุเนาะค่ะเนาะในขณะนี้ค่ะผู้ใดอยากทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ค่ะก็ฟ้าวเด้อค่ะเด้อเหลือเวลาอีกแค่10 นาทีเท่านั้นค่ะเหลือเวลาแค่10 นาทีเพราะว่าพอขึ้นแล้วเฮาสิเบิดโอกาสเด้อค่ะพอได้ยินแววๆมาปีหน้าอาจจะไม่มีการจัดที่นี่นะคะอาจจะลงไปที่อื่นค่ะ
ค่ะอาจจะไปที่อื่นนะคะฉะนั้นค่ะผู้ใดอยากเทศนะคะมาทำบุญน้ำกันมาถวายเนาะค่ะมาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมสัญจรครั้งยิ่งใหญ่เนาะค่ะคน 2-3,000 คนเป็นมหากรรมเลยก็ว่าได้ผมบอกว่าสงคราม9 ทัพแต่เราไม่ได้เข้าไปในเขตของสงครามเราถือว่าเป็นกองทัพธรรมเนาะค่ะเป็นกองทัพธรรมซึ่งเฮาบ่ได้ไปเดินทุดงทั้งใดหรอกแต่ว่าเรานั่งอยู่กับที่ปฏิบัติธรรมฟังสวดมนต์สวัสดีค่ะแม่โอทางบ้านหนองนกเจ้าค่ะFC พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอาจารย์ปราดนรงค์ฤทธิ์ลักขิตธรรมุนคโนที่วัดเพิ่นตั้งอกตั้งใจมากอนุโมทนาบุญนำทำบุญห่มผ้าพระบรมธาตุค่ะอันนี้พระแม่อรพินประหลัดนูพร้อมครอบครัว200 บาทค่ะแม่น้องนั่งน้องนกเจ้าทางจังหวัดเลยแม่ประเพียงจันทิล่าเนาะค่ะพร้อมครอบครัวทางจังหวัดเลยหรือว่าแม่โอทางน้องนกเจ้าอันนี้ทำบุญห่มผ้าเนาะค่ะเอาปัจจัยออกเลยค่ะเอาซองก็ได้ค่ะอนุโมทนาบุญนำสำหรับเนาะค่ะค่ะอันจักหน่อยก็สิได้ยุติการอันนี้เนาะค่ะเนาะฉะนั้นค่ะผู้ใดฟ้าวก็ฟ้าวมาเด้อค่ะฟ้าวมาทำบุญน้ำกันพอเดี๋ยวจะเข้าเขตของการทำพิธีกรรมแล้วการทำบุญก็อาจจะอยู่พ่อแม่ญาติธรรมฟ้าวอยู่คำมาเข้าทีเด้อค่ะเด้อเพราะว่าถึงเวลาแล้วเราจะห่มผ้าพระธาตุจับผ้าพระธาตุน้ำกันเนาะค่ะเพราะว่าจะเริ่มห่มผ้าพระธาตุแล้วเจ้าหน้าที่เพิ่นบอกว่าได้เวลาแล้วเพิ่นมาแจ้งครูบาอาจารย์ขอเชิญค่ะขอเอาชักชวนอวนเอิญพ่อแม่พี่น้องปองปายของเฮาเข้ามาในสถานลานธรรมตรงนี้เนาะค่ะเนาะอีพอเอิญเลยจ้ะค่ะค่ะในค่ะถ้าสั่นเฮาซอยกันสวดมนต์ในช่วงที่เพิ่นห่มผ้าพอทุกเจ้าหน้าที่เพิ่นจะเตรียมพร้อมแล้วให้เฮาเจ้าข่อยพร้อมหรือยังโนค่ะเจ้าหน้าที่เพิ่นพร้อมแล้วเด้ค่ะขึ้นมาแล้วค่ะพระอาจารย์ต้นมาแล้วค่ะพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาแล้วสวัสดีค่ะมาจากสุพรรณแล้วมาถึงแล้วนะคะฉะนั้นที่ครบแล้วค่ะพ่อแม่ครูบาอาจารย์พาญาติธรรมมาหอดแล้วฉะนั้นถึงเวลาจะได้ห่มผ้ากันแล้วนะคะเอาเลยค่ะค่ะเพราะว่าถ้าเกินเวลาจะล่วงเวลาเดี๋ยวจ่ายล่วงเวลาให้เจ้าหน้าที่หลวงพ่อเอาหน้าเพลิงก็มาแล้วไม่มีเวลาแล้วเอาไว้รอบหลังแล้วก็ปีหน้ากันเพราะมันเลยเวลา5 โมงแล้วครับเอาเจ้าหน้าที่มาแล้วมาพับผ้าเด้อผ้าเป็น8 เมตรพับให้เหลือ4 เมตรขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงเจ้าหน้าที่ของกองทุนพระบรมธาตุอดุลวิทยวัฒน์ชวนเพื่อนมาดูผ้าด้วยคือกรณีที่เราจะเวียนผ้ารอบองค์พระบรมธาตุอดุลเผอิญว่าผ้าของเราเนี่ยมันหน้ากว้าง9 เมตรความยาวก็ประมาณ38 เมตรแต่ถ้าหากว่าเราขยายออกทั้ง9 เมตรแล้วทางเดินมันจะไม่พอใช้วิธีพับครึ่งเนาะใช้วิธีพับครึ่งนรงค์ชัยช่วยวิทยวัฒน์ด้วยพับครึ่งพับครึ่งส่วนหนึ่งก็เข้าไปจับเลยครับมันจะง่ายขึ้นเชิญพี่น้องพุทธศาสนิกชนญาติธรรมทุกท่านที่มีความสะดวกอยากจะเวียนผ้ารอบองค์พระบรมธาตุอดุลเรียนเชิญเลยนะครับพร้อมแล้วเจ้าหน้าที่เราพร้อมแล้วเรียนเชิญเลยใช้วิธีพับครึ่งความยาวประมาณ38 เมตรนะครับผ้าผืนนี้ผู้ชายมาขึงผ้าก่อนแล้วผู้หญิงมาซ้อนขึ้นเลยเราจะขึ้นฝั่งทางทิศเหนือพับครึ่งนะครับกู้ภัยดูด้วยผ้ามันจะม้วนมันจะเป็นเกลียวเด้ค่อยขยายออกส่วนหนึ่งก็ยกโต๊ะเข้าชิดผนังองค์พระธาตุเลยโต๊ะที่วางเพื่อเราจะได้พื้นที่กว้างขึ้นจริงๆแล้วถ้าเราคลี่ออกนี่มันจะหน้ากว้างประมาณ9 เมตรนะครับความยาวของผ้านี้ประมาณ38 เมตรอาจจะรองรับ
สายศรัทธาของพี่น้องไม่พอ ยู่ใต้ผ้าเลยเอาผ้าบังเอาผ้าเทินหัวเลยมาวันนี้มนต์ผ้า ขยายออกได้อีกนิดหนึ่งนะครับเอาตามพื้นสนามหญ้าเทียมเลยก็ได้ นิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ พระคุณเจ้าพระครูที่มาร่วมงานวันนี้ห่มบุญอุ่นมาเร็วใครห่มผ้าปีนี้แต่แคล้วคลาดปลอดภัยตลอดทั้งปีทั้ง69ห่มอบอุ่นอาจารย์นรงค์ฤทธิ์มาไฮไลท์สดไลท์เลยมีกล้องแล้วไม่ลอยกล้อง OB เตรียมเด้อ OB ที่เป็นแบบเข้าไปอยู่ใต้ผ้าได้นะครับเข้าไปอยู่ใต้ผ้าได้เดินหน้าหน่อยเดินหน้าก่อนครับเดินหน้าก่อนอยู่เฉยก่อนเดี๋ยวค่อยขยับแล้วจะมีวิธีตั้งนะโม3จบกล่าวคำอธิษฐานอันนี้มนต์พระครูมาแล้วพระครูอารีบูรพาธรรมบัณฑิตอาจารย์วงเรียกว่าอาจารย์พระครูอารีกราบนิมนต์คณะสงฆ์เดินหัวขบวนได้เลยนะครับเดินมาก่อนแล้วค่อยอธิษฐานคณะสงฆ์ให้เดินหัวขบวนหน้าขบวนได้เลยถ้าใครสายศีลถ้าไม่ถ้าผ้าไม่พอก็จับเสื้อกันเด้อต่อแถวละ8แม่เอาแถวละ8คนสวยงามจะเอาให้ต่อตัวนี้หน้าไปหน้าเอาพูดไปเรื่อยก่อนเด้อโยมขยับมาเรื่อยนะแล้วก็เข้าตรงกลางได้คณะสงฆ์นิมนต์เดินหน้าได้เลยนะครับเดินหน้าขบวนได้เดี๋ยวถึงจุดนี้แล้วจะให้ท่านหลวงพ่อพระครูดมวรานุวัฒน์ท่านได้พาอธิษฐานในขณะที่เดินก็สวดบทสรรเสริญพุทธคุณอิติปิโสไปด้วยนะครับถือผ้าก่อนโยมสวดได้ก็สวดตามไปเลยคุณโยมนำเลยตั้งนะโม3จบก่อนคุณโยมนำเลยคุณโยมเจ้าหน้าที่เราไม่ถึงแล้วไม่สัญญาณหายละคุณโยมว่าเลยคุณโยมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาสารทิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะอิติปิโสภะโตภะคะวะตาธัมโมสันทิโกอาการิโกเฮหิปัสสิโกโหปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยมเฮติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาสารทิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาสารทิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุท
ทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาสารทิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาสารทิสัทธาเทวมนุษย์ ญาติโยมต่อต่อบนนะข้างหลังต่อเดินต่อเดินต่อสามเณรมาแล้วสามเณรมาอาลามมงคลแล้ว อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม นิมนต์มาเลยนิมนต์พระเรามาให้เป็นพลังพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังขานุภาพ พุทโธภะคะวะ เสียดายไม่มีสายสิญจน์ ปิโสภะคะวะ แตะแตะจับจับมามาร่วมกันร่วมกัน เวียน อาจารย์สุพจน์มา มา สุข ไปลูกหลานเนี่ยหน่อเนื้อพุทธังกูล ทุอนุตตโรปุริสธรรมมาสารทิสัทธา แม่หญิงเอาไม้ช่วยกันแม่หญิงไม้ตัวเหลืองไม้สายไม้ลอยช่วยกัน โธ ไม้มีเนี่ยไม้นี่บัง อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโน ช่วยกันพงรักช่วยกัน โลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยหิติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยหิติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโก
อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก อีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายรอบที่สองต่อไปรอบที่สาม เวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสาปุคลาเยสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทากินายโยอัญจาริการานิโยอนุตตรังพุญญาเกตังโลกัสสาติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสาปุคลาเอสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทากินายโยหันชาลิการานิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติสุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสาปุคลาเยสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยหันจาริการณิโยหานุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สุดท้าย สาวกสั ขึ้น ง แล้ว โฆชุ ตีคล้องเลยนะตีคล้องตีคล้องใครอยู่ใกล้ระฆังตีระฆังใครอยู่คล้องใกล้ตีคล้องโยมโยม ยะปฏิปันโน ทิศตะวันออกที่ว่าตีคล้องโยมตีจะแบบผ้าจะขึ้นถึงยอด สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสายุคานิหัตถาปุริสาปุคลาเยสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทา พระคุณเจ้าขึ้นข้างบนเลยนะ หันจาริการะ สวดมนต์ โยหานุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโตวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูหานุตตโรปุริสธรรม มาสา ราชิ สาธา เทวามนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติสวาคาโตภะคะวะ ธรรมโม สันทิทิโกอากา เดี๋ยวจับ ลิโก จับผ้าไว้นะฮะ แล้วหันหน้าหาองค์พระธาตุนะฮะ โอปันนายิโก จับมา อาจารย์ตังเวทิตาโพวินโยนิติอิติปิโส จบแล้วจบ ภะ แล้ว จบ เดี๋ยว แล้ ก็ ว ไอ ฮะ ฐานละไอฐานคุณโยมนำเลยโยมฐาน แล้วจับผ้าแล้วหันหน้าหาองค์พระบรมธาตุนะฮะ ตามจิตใจให้เป็นสมาธิ เพื่อให้พลังบุญของเราได้ร่วมกัน เดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าห ใน น้า วัน อำเภอ นี้ กำลัง จะได้เป็ จะ นพลัง นำพวกเราทำสมาธิก่อนญาติโยมไอฐาน สุวรรณตาสุทันฐานัง เกิดชาติไหนก็มีผ้าห่มเกิดชาติไหนก็ผิวพรรณสวยงาม เกิดชาติไหนก็ขอให้รูปสวยรวยทรัพย์นับวิชาปัญญาดี สาธุ ว่าตามนะฮะ ว่าตาม พุทธบูชา พุทธบูชา มหาเตชะวันโต มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา ธรรมบูชา มหาปัญโย ม มหาปัญโย สังฆบูชา สังฆบูชา มหาโพควโห ม ม หา หา โพ โพ ค คะ ว ม ะ โห โห เนี่ย ติโรกนาถัง กิโลกานาถัง อภิปูชยามะ อ อภิปูชยามะ อติเตกีระ อาติเตติระ จัมปาสีนคเร จำปาสีนาคาเล สัมมาสัมพุทธะ สัมมาสัมพุทธะ สาลีลิกธาตุ สารีริกธาตุ นาตุนะนามัง นาตุนะนามัง นครฐาเนวะ นาคราธาเนวะ มหาสารคามัง มหาสารคา
มัง นาคละสีมัง นาคาสีมัง ปัจจุปันนันจะ ปัจจุบันนันจา ทีลสานมามะ ติรสานามามะ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมนมัสการ ขอนอบน้อมนมัสการ พระบรมสารีริกธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องเล่ากันว่า เรื่องเล่ากันว่า ประดิษฐานอยู่ ประดิษฐานอยู่ ณนครจำปาสี ณนครจำปาสี ในปางอดีต ในปรางอดีต แล้วกลับกลายมาเป็นที่ตั้ง แล้วกลับกลายมาเป็นที่ตั้ง เมืองนาดูน เมืองนาดูน เขตจังหวัดมหาสารคาม เขตจังหวัดมหาสารคาม ในปัจจุบัน ในปัจจุบัน ด้วยเสียงก้าว ด้วยเสียงกล่าว ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย พระห่ม ผ้าห่ม อันปราณีตผืนนี้ อันปราณีตผืนนี้ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมธาตุนาดูล พระบรมธาตุนาดูน ขออานิสงส์ ขออานิสงส์ แห่งการถวายผ้านี้ แห่งการถวายผ้านี้ จงเป็นภารวะปัจจัย จงเป็นภารวะปัจจัย หนุนส่ง หนุนส่ง ให้ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ให้ข้าพระเจ้าทั้งหลาย มีความสุขความเจริญ มีความสุขความเจริญ ด้วยอนุภาพ ด้วยอานุภาพ แห่งการถวายผ้านี้ แห่งการถวายผ้านี้ จงดลบันดาล จงดลบันดาล ให้ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ให้ข้าพระเจ้าทั้งหลาย พบแต่ความสุขความเจริญ พบแต่ความสุขความเจริญ ขอบุญกุศลส่วนนี้ ขอบุญกุศลส่วนนี้ จงเป็นเกาะแก้วกำแพงทอง จงเป็นเกาะแก้วกำแพงทอง ป้องกันอันตราย ป้องกันอันตราย สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวง สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวง อย่าได้มาเบียดเบียน อย่าได้มาเบียดเบียน อย่าได้มาทำร้าย อย่าได้มาทำร้าย ขออานิสงส์ ขออานิสงส์ แห่งบุญกุศล แห่งบุญกุศล ที่พวกข้าพเจ้า ที่พวกข้าพเจ้า ได้ทำการบูชาแล้ว ได้ทำการบูชาแล้ว ขออำนาจ ขออำนาจ พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า พระสังฆเจ้า เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย นาคคุดมนุษย์คนทัน นาครุฑมนุษย์คนทัน บารมีธรรมทั้งหลาย บารมีธรรมทั้งหลาย ขอจงได้หนุนส่ง ขอจงได้หนุนส่ง ให้ข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้า มีความสุข มีความสุข ทั้งกายและใจ ทั้งกายและใจ ทำการสิ่งใด ทำการสิ่ง ขอให้สิ่งนั้น ขอให้สิ่งนั้น จงพลันสำเร็จ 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 เป็นที่รักใคร่ เป็นที่รักใคร่ ของมนุษย์ ของมนุษย์ และเทวดาทั้งหลาย และเทวดาทั้งหลาย ทุกการ ทุกการ ทุกเมื่อ ทุกเมื่อ ด้วยเถิด ด้วยเถิด สาธุ สาธุ หุยติ สา สันติพร ธุชัยยันโตโพธิยามโมเลสักกายานังนา นันทิวัตโน เอวังตะวังวิชัยโยนโหหิชัยยันตุชัยยมังคะเลนอปารา จิตตปันลัง เกเสนเตปทาวิโปคะเลนอภิ
เสกเกณสัพพพุทธานังอาคาปันโตปันมนทาติตุนาคาตังสุมังคารังสุปาพาตังสุโหติตังสุขันโนสุมโหโตจักสุเกตังพรหมจารีสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทาคินังปะทาคินังมโนกรรมังปณิเทนเตปะทาคินาปะทาคินานิกาตวานัลลพันตเทปะทาคิเน สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิสาธุสาธุเข้าที่โยม ถูก นะเข้าห้องน้ำนะโยมแล้วเราจะได้กิจกรรมพิเศษ5 โมง 6 โมงตรง ยืนตรงเคารพธงชาติและเพลงชาติไทย แล้วก็สรรเสริญพระบารมีให้กับในหลวงรัชกาลที่10พระราชินี แล้วก็ยืนไว้อาลัยให้กับทหารกล้า42 นายเราจะเปิดเพลงคนดีไม่มีวันตาย เสร็จแล้วเรานั่งลงแล้วก็นั่งสมาธิส่งกระแสจิตถวายความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระพันปีหลวงเราจะเปิดเพลงส่งนางฟ้าสวรรค์ของน่าจะเป็นเบิร์ดธงชัยหรือเปล่านางฟ้าไปสวรรค์เจ้าที่ลองคลิกดูนะ พอเพลงเสร็จจบแล้วเราก็กราบลงแล้วก็กล่าวคำว่าขอพระองค์จงเสด็จสู่สวรรค์ชั้นคาไลยอย่างที่เราเคยอ่านเคยพูดเคยจากันกราบลง กราบลงครั้งเดียวเสร็จแล้วก็6 โมงพอเสร็จแล้วก็เข้าสู่บรรยากาศกราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าน้ำอำเภอเข้าที่เราก็จะกราบพระสมาทานศีลรับศีลกันแล้วก็เปิดงานแล้วก็มีการสวดมนต์สวดพระปริตโยมไหว้พระสวดมนต์ยโสภาวานสั้นแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์สวดพระปริตสวดพระปริตสวดได้อยู่ในตอนนี้เราใช้สมาร์ทโฟนเป็นใช่ไหมเนื้อมันอยู่ในสมาร์ทโฟนทั้งหมดพระธรรมจักรพระปริตพระธรรมนิยามพระอภิธรรมอยู่ในสมาร์ทโฟนหมดเลยถ้าเราใช้เป็นนะสังเกตไหมเห็นพระสมัยใหม่มาทั่วหนุ่มๆเวลาก็สวดมนต์น่ะเขาจะเอาโทรศัพท์วางแล้วก็สวดมนต์นะไม่มีหลงให้สวดปากเปล่าไม่ได้หรอกต้องฝึกไว้ยอมต้องฝึกไว้เอายอมเข้าที่เด้อจัดแถวให้สวยงามตอนนี้ใครอยากทำบุญทำก่อนรุ่งแล้วเข้าที่เด้อทำบุญก่อนมีเวลาอยู่ประมาณสัก30 นาที30 นาทีร่วมบุญกันเดี๋ยวถึงเวลาจะได้เข้าที่สิ่งสำคัญให้เกียรติอาจารย์ตอนนี้ป่ะตอนนี้ใครจะทำบุญเด้อญาติโยมร่วมบุญเด้อถวายการเทศถวายวันนี้เราจะทำผ้าป่าถวายผ้าป่าร่วมกันถวายผ้าป่าร่วมทีมงานเราเป็นยังไงเหมือนเนาะทีมงานถวายผ้าป่านี่ถวายผ้าป่าขอชื่อก่อนจะอ่านชื่อขอบอกชื่อก่อนแม่ใครละเนาะอูทอง
อ๋ออู่ทองโอ้มีหาโต๊ะนั่งแถวนี้เดี๋ยวทักคู่รวมกลุ่มเนาะอู่ทองสุพรรณบุรีมาแล้วเดี๋ยวจะเอาตรงนี้ละช่วงตรงป้ายก็ได้เขียนญาติโยมมาร่วมบุญเด้อร่วมบุญกันเด้อร่วมบุญกันร่วมบุญกันแล้วก็ฟืนไฟเปิดตอนนี้ 17:28 นาทียังเหลือเวลาอยู่ประมาณ30นาทีให้โยมร่วมบุญนะโยมนะรายชื่อรายนามอยากจะทำบุญกับเครื่องเรือเครื่องเรือได้เท่าไหร่แล้วลูกนับด้วยแล้วก็เช็คมามันก็ต่อยอดไปเรื่อยตอนนี้โต๊ะตรงนี้คือ DDTV ใครร่วมบุญกับอาจารย์พระครูประหลัดตลกนิตุภกิจโต DDTV ยอม DDTV ได้พัดได้เสื้อจากทีมงานสภาพุทธบริษัทจิตอาสาภาคประชาสังคมมีพัดกี่อันโยมมีพัดด้วยมาเข้าช่วงนี้เลยเนาะเข้าช่วงนี้เลยผมว่าถ้านั่นคือช่วงอาจารย์บรรยายน่ะเราเอาทีมงานไปตั้งตรงนั้นมันจะผ่านกล้องเลยดูกล้องต่างๆยกโต๊ะตรงนี้ก็เราเอาร่วมบุญกันนี้ก่อนร่วมบุญเอาอ่านรายชื่อเลยลูกอ่านรายชื่อเลยรายชื่อขอรายชื่อเลยอ่านลูกไม่ค่ะกราบขอโอกาสก็ขออนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะสำหรับพ่อแม่ญาติธรรมผู้ที่เพิ่นมารวมทำบุญน้ำกันอนุโมทนาบุญน้ำกับคุณแม่ใจดีเฉชัยอันนี้ก็อยู่กับคุณแม่ค่ะกับคุณแม่คำโกงหนูพักดีค่ะ100 บาทเนาะค่ะคุณแม่ใจดีเฉชัยค่ะอันนี้ของมาจากทางใดเนาะค่ะมาจากกาฬสินธุ์เนาะค่ะ100 บาทค่ะคุณแม่คำโกงหนูพักดีจากกาฬสินธุ์เนาะค่ะ100 บาทคุณแม่สำรวมค่ะน้ำย้อยเนาะค่ะเนาะจากกาฬสินธุ์น้ำกันเนาะค่ะ60 บาทค่ะคุณแม่เพ็ญศรีค่ะคุณแม่เพ็ญศรีเนาะค่ะเนาะจากมหาสารคามอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะ100 บาทอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญกันต่อกับคุณแม่สังวานจอมทองเนาะค่ะมาจากกาฬสินธุ์อีก100 บาทค่ะคุณแม่อุษาโพสีค่ะมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์100 บาทเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่ทองย้อยจากจังหวัดมหาสารคาม100 บาทเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญกันต่อกับคุณแม่หนูพิมพ์ใหญ่ล้ำค่ะจากจังหวัด101เนาะค่ะ100 บาทอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะสำหรับค่ะคุณแม่คำแปลงขอชากุลพร้อมครอบครัวทางหนองบัวลำพูทางหนองบัวลำพูคุณแม่คำแปลงอนุโมทนาบุญนำพร้อมครอบครัวค่ะ100 บาทเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญกันต่อค่ะอนุโมทนาบุญกันต่อกับคุณพ่อบุญตาหมื่นหาวงกับคุณแม่ทองม้วนเสามาสีจากคุณแม่มณีปิ่นอำคาอนุโมทนากับคุณแม่บรรดาหมื่นทวงจากคุณแม่สวยสะตังรวมกันแล้วก็200 บาทพร้อมกับครอบครัวพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนโฮมกันมาเนาะค่ะผู้อยู่บ้านก็ฝากมานำอนุโมทนาบุญนำกับคุณเวค่ะกับคุณเมวัดถ้ำแปลกบัดถ้ำแฝกจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมกับครอบครัวร่วมด้วยช่วยกันมา300 บาทอนุโมทนาบุญนำกญาติธรรมทางจังหวัดกาญจนบุรีค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะใส่ซองแล้วเขียนใส่ซองเลยเขียนใส่ซองค่ะแล้วค่อยไปถวายซองเฮามีด้านหลังมีค่ะซองเปล่ามีข้างด้านหลังมีค่ะถวายเป็นซองไปเลยอันนี้ซองข้างหน้ากับนี่ซองอยู่ค่ะอยู่ในขันแม่อยู่ในขันทางด้านหลังอนุโมทนาบุญกันนำเนาะค่ะสำหรับ
สำหรับคุณแม่เนาะค่ะคุณแม่ช่อผักกาค่ะคุณแม่ช่อผักกาภูมิภาคพร้อมครอบครัวจากจังหวัด101 100 บาทอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับผู้ไม่ประสงค์จะออกนามวัดถ้ำแปกเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำ100 บาทพร้อมกับครอบครัวพี่น้องปงปายเนาะค่ะโฮมกันมาตุ่มหุมกันมาญาติธรรมทางจังหวัดกาญจนบุรีเนาะค่ะจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะค่ะติมพามาพระอาจารย์ต้นค่ะพามาอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่เบญจาค่ะชัยเทพาพร้อมครอบครัว100 บาทคุณแม่ลัดดาอินทรีย์พร้อมครอบครัวเนาะค่ะเนาะ100 บาทอานิกายมาจากจังหวัดมหาสารคามเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำค่ะอนุโมทนาบุญนำกับนางสายนิชาภานางสาวนิชาภาแวววงศ์เนาะค่ะจังหวัด101เนาะค่ะพร้อมกับครอบครัวพี่น้องปองป่ายอีก100 บาทอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาทุกบุญเนาะค่ะบุญที่พ่อแม่ญาติธรรมที่เอามาร่วมร่วม10 1เป็น5เป็น10เป็น100เป็นพันอันนี้ก็สิมีทุกอย่างอยู่ในค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับนางอมราค่ะแวววงศ์จากจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมกับครอบครัวพี่น้องปองปายลูกหลานอีก100 บาทเนาะค่ะค่ะจังหวัด101กาฬสินธุ์วัฒค่ะญาติบอกว่ากาฬสินธุ์กับกาฬสินธุ์จังหวัด101ค่ะคุณแม่ขาจากคุณแม่อมราแวววงศ์จากจังหวัด101พร้อมกับพี่น้องปองปายครอบครัวลูกๆหลานๆโฮมกันมาเนาะกันเนาะ100 บาทอนุโมทนาบุญนำสำหรับทุกพ่อทุกแม่เนาะค่ะบุญที่ทุกพ่อทุกแม่ให้มามีจ้าคุณยายขามาทางคุณแม่ประนอมอนุโมทนาทุกบุญเนาะค่ะเนาะที่พ่อแม่พี่น้องปองป่ายร่วมกันมาร่วมร่วม10เนาะค่ะอันนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายทุกค่าเนาะค่ะไม่ว่าจะเป็นค่ากันเทศค่าการใช้สถานที่ค่าน้ำค่าไฟค่า LED ค่าจอหนังกลางแปลงเฮ้านี่ราคาค่ะเจ้าหน้าที่ทุกค่าเนาะค่ะทุกสิ่งต้องมีค่าใช้จ่ายกับอนุโมทนาบุญนำทุกบุญที่พ่อแม่พี่น้องปองป่ายให้มานี่ราคาอนุโมทนาบุญนำจ้าอันบ้านไดโนถวายบักขามวสันอบักขามมาตุ่มหุ่มน้ำถวายจ้าอาสาธุอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่ทองเลื่อนจ้ากำลังเขียนอยู่คุณแม่ทองเลื่อนสีผลค่ะจังหวัดมหาสารคามร่วมกันกับลูกๆหลานๆพี่น้องปองไป100 บาทเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่จันศรีค่ะม่วงวิราชค่ะจันศรีม่วงวิราชปางวิราชเป็นบอกค่ะอันนี้กระจากจังหวัดมหาสารคามร่วมกับครอบครัวลูกๆหลานๆเนาะค่ะ100 บาทคุณแม่ศรีดาชัยศรีทาพร้อมครอบครัวลูกหลานค่ะจ้าจากจังหวัดมหาสารคาม100 บาทค่ะแม่นงจำปาสิมจากจังหวัดเลยเอาบักขามมางามมาฝากพ่อแม่ครูบาอาจารย์อนุโมทนาสาธุนำกับแม่นงจำสิมจังหวัดเลยอนุโมทนาบุญกันต่อกับคุณแม่จอมศรีค่ะพรหมรัตนาจังหวัด101เนาะค่ะพร้อมกับพี่น้องปองปายลูกๆหลานๆ100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณสิริยาภาค่ะคุณสริญญาจากประทุมขันธ์ค่ะคุณสิริธัญญาปทุมขันธ์ขั้นอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อจากจังหวัด101ร่วมกับพี่น้องปองป่ายมานำกัน100 บาทอนุโมทนาบุญนำคนหนึ่งเขียนคนหนึ่งอ่านแต่สุดท้ายค่ะแต่สุดท้ายบุญของพี่น้องปองป่ายพ่อแม่ที่อธิษฐานก็ได้ถึงกันเนาะกันเนาะเทวดาเพิ่นจำแล้วค่ะแม่จำบุญแม่จำบาปแม่จำนำหยาดแม่จำหมายทานเพิ่นจำแล้วเรียบร้อยอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่ปลาณีค่ะมาจากเนาะค่ะเนาะจากจังหวัดมหาสารคามพร้อมกับครอบครัวลูกๆหลานๆ100 บาทค่ะสาธุค่ะคุณแม่ขาเอามาให้ลูกอ่านให้จ้า
โอ้ค่ะถ้าถวายกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์อาจารย์ประหลัดเนาะค่ะเนาะคุณแม่ค่ะคุณแม่ถือไว้ก่อนเนาะค่ะคุณแม่จะถวายกับครูบาอาจารย์แม่นบอกค่ะคุณแม่ถือไว้ก่อนนี่ภาพเจอพ่อแม่นั่นนะคะอาจารย์ยืนอยู่นั่นแม่ไปถวายเลยถวายกับพระอาจารย์ประหลัดนรงฤทธิ์กับแม่ถวายเลยค่ะครูบาอาจารย์เพิ่นก็ยืนอยู่ที่คดีโลกคดีธรรมเนาะค่ะผู้ใดสิถวายครูบาอาจารย์ไปได้เลยค่ะเพิ่นยืนอยู่ตรงหน้านั้นแล้วอนุโมทนาบุญกันต่อกับทีมงานญาติธรรมวัดโพนทองร่วมกับจังหวัดเลยทำบุญ 1,000 บาทกับบักขามหวานอีก12 กล่องวสันค่ะอนุโมทนาบุญนำกับทีมงานญาติธรรมวัดโพนทองร่วมกับจังหวัดเลยทำบุญ 1,000 บาทรวมและกับบักขามหวานอีก12 กล่องจ้าที่เป็นบักขามกวนอนุโมทนาบุญนำกับญาติธรรมของเฮาพี่น้องปองปายพุนบ้านพีบ้านนองได้ปองดองฮาแกนย่ามีของกินเสียบๆย่างได้มาปั่นกันกินอนุโมทนาบุญนำกับพ่อคุณกับพ่อคุณมหาสารคามวสันค่ะคุณพ่อคุณบอกค่ะอนุโมทนาบุญนำกับครอบครัวคุณพ่อคุณมหาสารคามเพิ่นหนาสิซื้อคุณเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะสำหรับคุณแม่ทองจันทร์ค่ะคุณแม่ทองจันอิโนค่ะพร้อมกับครอบครัวลูกๆล้านๆโฮมกันมาจากจังหวัด101 100 บาทเนาะจ้าค่ะสาธุค่ะคุณแม่ค่ะคุณแม่ครูประคองขันโมลีจากจังหวัด101ทำบุญพระธาตุนาดูลพ่วมกับลูกหลานพี่น้องปองป่าย100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่พิมพ์ปลีงามสะพรั่งพร้อมกับครอบครัวลูกหลานตุ้มหุ่มกันมา100 บาทจากมหาสารคามค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะคุณแม่สุพรรณีค่ะคุณแม่สุพรรณีแม่นจำหนักเมนบอกค่ะอ่านปิดก็ต้องขอโทษอาคาแม่นแหม่มจำแหม่มแปมจำหนักเนาะค่ะคุณแม่โอคอยกับโอสวาเนี่ยค่ะแห่งบริไซเวนตาอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่สุพรรณีแปมจำหนักค่ะพร้อมกับขอบครัวลูกหลานทำบุญ100 บาทจากมหาสารคามมีเวลาทำบุญอยู่อีกแค่20 นาทีก่อนที่จะเคารพธงชาติพ่อแม่พี่น้องปงปายอยากทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันสร้างกุศลร่วมกันก็ขอเชิญได้นะคะที่กับมองที่กองอำนวยการที่กำลังใส่เสียงอยู่ในขณะนี้ค่ะอนุโมทนาบุญกันต่อกับคุณแม่กาญจนาปณภูเตอาจารย์พร้อมกับครอบครัวลูกหลานค่ะ100 บาทจากมหาสารคามค่ะจ้าคุณแม่จิตติภกาค่ะกองมณีหรือว่าแม่วิที่ค่ะเมนบอกค่ะแม่บัวไขคุณแม่บัวไขเป็นกระเขียนดีแล้วคุณแม่บัวไขพร้อมกับลูกหลานตุ้มหุ่มกันมาเนาะจากมหาสารคามอีก200 บาทอนุโมทนาบุญนำค่ะอนุโมทนาบุญนำหลายค่ะอนุโมทนาบุญกันโตเนาะค่ะอนุโมทนาบุญกันโตสาธุค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะจ้าคุณแม่ค่ะคุณแม่บอกคุณแม่สุกัญญาแท้ตั้งพร้อมกับครอบครัวลูกๆหลานๆเนาะคุณแม่มาจากจังหวัดไหนคะมาจากอาจารย์ชัยรัตน์เมืองการจากวัดถ้ำแฝกอนุโมทนาบุญด้วยนะคะคุณแม่เดินทางมาไกลขอสุขภาพแข็งแรงนะคะคุณแม่ค่ะยังดีเนาะคุณแม่ยังได้พาทันห่มผ้าพระธาตุอนุโมทนาบุญด้วยกับคุณแม่ค่ะคุณแม่สุกัญญาแท้ตั้งวัดถ้ำแฝกค่ะพร้อมกับครอบครัวลูกๆหลานๆมากับพระอาจารย์ชัยรัตน์เนาะค่ะเนาะจากจังหวัดกาญจนบุรีขอให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงลูกหลานก็น่ารักเนาะค่ะตุ้มหุ้มกันดีจังอนุโมทนาบุญด้วยค่ะสำหรับพ่อแม่ญาติธรรมทุกพ่อทุกแม่ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่รุ่งอรุณมูลสารเนาะค่ะเนาะมาจากจังหวัด101พร้อมกับครอบครัวลูกหลานจูงแขนกันมาจูงมือลูกฉุดมือหลานร่วมกัน100 บาทมาร่วมด้วยช่วยกันเนาะกันเนาะอนุโมทนาบุญน้ำทุกบุญเด้อค่ะอนุโมทนาบุญน้ำค่ะอนุโมทนาบุญน้ำทุกบุญค่ะคุณแม่เพ็ญศรีพรหมเสนาค่ะพร้อมกับครอบครัวลูกหลานเนาะ100 บาทจากมหาสารคามค่ะ
อนุโมทนาบุญกันต่อกับคุณแม่บัวเงินชาญชัย กับคุณแม่สุนาชาญชัย พร้อมกับครอบครัวลูกๆหลานๆเนาะค่ะเนาะตุ่มหุ่มกันมาจากจังหวัดมหาสารคาม100 บาทอนุโมทนาบุญนำค่ะอนุโมทนาบุญกันต่อค่ะอนุโมทนาบุญกันต่อกับพี่น้องปองปายลูกๆหลานๆเนาะพี่น้องอย่าทำของเฮาทุกเส้นทุกสาย ไม่ว่าจะเป็นจากจังหวัดมหาสารคามจังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดขอนแก่นหรือว่าจะเป็นจังหวัดค่ะทางกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตุ้มโฮมลูกศิษย์ลูกหามาเอาบุญใหญ่ในการเป็นมหกรรมหรือว่าจะเป็นเนาะค่ะกองทัพธรรมค่ะมื้อนี้ก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาทุกสารทิศไม่ว่าจ้าว่าจังใดคะคนหายชื่อรำไพริมเสนาครับคุณแม่รำไพริมเสนาอยู่ทั้งใดโน่ค่ะอีพอให้ไปถ่ายอยู่ไสให้มาคอยอยู่ตรงด้านหน้ากองอำนวยการผู้ที่กำลังใช้เสียงคุณแม่รำไพเมนบอกค่ะคุณแม่รำไพจากจังหวัดใดเนาะพ่อเอ้ยจากจังหวัดใดคะจากจังหวัดกาฬสินธุ์คุณแม่รำไพค่ะคุณแม่รำไพจากจังหวัดกาฬสินธุ์พัดหลงกับลูกๆหลานๆสวัสดีค่ะคุณพี่ไดว่าโบเดมาสวัสดีค่ะพี่หวานโอจ้าสาธุอุ้ยคุณพี่ค่ะเดมานำกันอนุโมทนาบุญนำสาธุค่ะคุณพี่น้ำหวานจากบ้านทรัพย์เจริญโรงทานบ้านทรัพย์เจริญอนุโมทนาบุญนำค่ะคุณพี่ค่ะจะอนุโมทนาบุญคนหายคุณแม่รำไพจากจังหวัดกาฬสินธุ์พัดลงการตนเฮผ้าพระธาตุอยู่มองใดมาเด้อจ้าเด้ออีพอเรายืนถ่าอยู่ตรงด้านหน้านี่ให้ฟาวมาเขียวมาเดี๋ยวอีกจักน้อยสิประกาศให้อีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะคุณแม่รำไพจังหวัดกาฬสินธุ์ให้มาพบค่ะจ้าอนุโมทนาบุญกันโตค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนางสาวสุภวรรณค่ะโฮม2 ชั้นจังหวัด101เนาะค่ะเนาะพร้อมกับครอบครัวลูกๆหลานๆตุ่มโฮมกันมาสวัสดีค่ะคุณยาย100 บาทค่ะจากจังหวัด101เนาะค่ะเนาะคุณแม่นางสาวสุภาวรรณสม2 ชั้นค่ะจากจังหวัด101ครอบครัวของเพิ่นตุ่มหุ่มกันมาลูกๆหลานๆค่ะอนุโมทนาบุญกันต่อเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญกันต่อค่ะนางสาวทดาพรลำดวนจากสารเพชรค่ะสารเพชรจากจังหวัด101100 บาทเนาะค่ะพร้อมครอบครัวอนุโมทนาบุญเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญกันต่อค่ะอนุโมทนาบุญน้ำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องปองป่ามีเวลาสาธุค่ะคุณแม่ค่ะมาทางนี้ก็ได้เด้อค่ะฝั่งนี้ก็ยังมีอยู่คุณแม่รำไพจากจังหวัดกาฬสินธุ์มาเลยยังเนาะอีพอเราห่อนใจยังไปยังมาบอกประกาศให้ดูเนวสันค่ะจากจังหวัดกาฬสินธุ์พัดหลงกันรั่วไปเข้าห้องน้ำห้องในทั้งใดกับมาเด้อค่ะเด้อพอเราถ่ายอยู่อนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่บุญทันพรหมรักเนาะค่ะเนาะพร้อมกับครอบครัวจากจังหวัด101 100 บาทอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่บุญเพลงค่ะคุณแม่บุญเพลงเนาะค่ะจากจังหวัดมหาสารคามสวัสดีค่ะอุ้ยนึกว่าไม่ได้มาแล้วมากับใครมายังไงโอ้ค่ะสาธุค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่สมหญิงสุดท้ายก็ได้มาเนาะอยากมากับพระอาจารย์ต้นสาธุค่ะคุณแม่สมหญิงค่ะอนุโมทนาบุญด้วยกับคุณแม่สมหญิงค่ะทางลพบุรีอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่บุญเพลงค่ะจากทางมหาสารคามพร้อมกับครอบครัวลูกหลานตุ้มหุ่มกันมา100 บาทอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญกันต่อกับคุณแม่หนูพรรังสีจากจังหวัดมหาสารคามสวัสดีค่ะพร้อมกับครอบครัวลูกหลาน100 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำกับเมมมาร์ทค่ะ
ทางหน้าดวงเมนบอกค่ะเมืองเลย100 บาทพร้อมกับครอบครัวลูกหลานของเพิ่นตุ่มห่มกันมาเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำกับแม่บมค่ะทางจังหวัดเลยแม่บมมะลิแก้วค่ะทางจังหวัดเลยพร้อมกับครอบครัวลูกหลานค่ะ300 บาทอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญนำกับแม่โจค่ะแม่โจแม่โจค่ะโพธิดอกไม้ทางหน้าดวงเนาะค่ะเมืองเลย100 บาทพร้อมกับครอบครัวลูกหลานแม่รำไพมาหรือยังเนาะถ้ามาแล้วแจ้งได้เด้อค่ะว่ามาแล้วสีใดเศร้าประกาศให้อนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่แขกค่ะคุณแม่แขกทางหน้าดวงเมืองเลยมาจากโกสุมพิสัยเอาแต่งเป็นชุดมาอาจารย์ว่าเป็นหมอลำวสันค่ะโอสุมพี่สายบ้านเอาคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะอันนี้เป็นสาว อนุโมทนาเพิ่งสาวหน่อยสาวใหญ่ค่ะอนุโมทนาบุญกันต่อกับแม่แขกค่ะทางหน้าดวงเมืองเลยพร้อมขับกวนลูกหลาน100 บาทอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญนำกับแม่เอิญค่ะแม่เอิญเนาะค่ะหน้าดวงเมืองเลยพร้อมขอบกวนลูกหลานตุ้มหุ่มกันมา100 บาทอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญนำกับคุณแม่ลำไพค่ะบุญละเอียดทางจังหวัดเลยพร้อมขอบครัวลูกหลาน100 บาทเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญนำค่ะอนุโมทนาบุญทุกบุญกับพ่อแม่ญาติธรรมคุณแม่คุณแม่นางรจนาทางจังหวัดเลยพร้อมขอบครัวมาหุ่มตุ่มหุ่มกันมาเอาบุญน้ำกันเนาะค่ะเนาะมาเอาบุญน้ำกันอีก100 บาทค่ะมาหรือยังเนาะคนหายคนเสียคนหลงค่ะคุณแม่วันทองทาพินิจจากทางมหาสารคามพร้อมกับขอบครัวลูกหลานตุ่มหุ่มกันมา100 บาทอนุโมทนาบุญกันอีกจักหน่อยก็จะได้เข้าพิธีการแล้วทำบุญเนาะก็ได้เรื่อยแป๊บเดียวกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสามเณรขึ้นสู่อาสงฆ์นั่นนะครับกราบนิมนต์พระคุณเจ้า ทุกรูปที่มาร่วมงานนะครับขึ้นสู่อาสงฆ์6 โมงตรงญาติโยม6 โมงตรงร้องเพลงชาติไทยสรรเสริญพระบารมีต่อเนื่องร้องเพลงชาติไทยให้นึกถึงใครโยมนึกถึงบรรพบุรุษปู่ตายายายสมัยก่อนมือหนึ่งถือดาบมือหนึ่งไกวเปทุกวันมือหนึ่งต้องถืออาวุธที่ว่าเห็นไหม2 เคสที่ผ่านมาชายแดนเขมรญาติโยมเข้าใจญาติโยมก็รักทหารรักทหารรักลูกทหารแล้วก็ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีให้นึกถึงนายหลวงทุกพระองค์ตั้งแต่สมเด็จพระสุนมหาราชพระเจ้าตากสินมหาราชพระราชวงศ์จักรีเรียกว่า10 พระองค์และปัจจุบัน แล้วก็ยืนไว้อะไรให้กับทหารกล้าคือว่า42 นายที่บาดเจ็บมันจะมีเพลงคนดีไม่มีวันตายให้เรายืนสงบนิ่งสุดท้ายแล้วก็เสร็จแล้วก็นั่งลงโยมนั่งลงพอนั่งบอกให้นั่งลงก็ลงปุ๊บจะมีนั่งไว้อะไรนั่งส่งกระแสจิตกระแสใจถวายให้กับพระพันปีหลวงสมเด็จพระราชินีพระพันปีหลวงซึ่งเป็นแม่ของในหลวงรัชกาลที่10เราต้องทำให้ดีจะมีเพลงหนึ่งคือส่งนางฟ้าไปสวรรค์นะเจ้าที่ดูเพลงเดี๋ยวลองเกินนิดสุดท้ายแล้วก็กราบลงครั้งหนึ่งกราบลงแล้วเราก็ว่าขอพระองค์สู่สวรรค์ชั้นคาไลหรือคำที่ว่าไปสู่ภพภูมิที่ดีของพระองค์ท่านเพื่อนทำงานมาเหนื่อยแล้วสุดท้ายเราก็เข้าสู่บรรยากาศเปิดงานก็จะเชิญท่านนายอำเภอมาจุดพระอำเภอนาดูนี่แหละนายอำเภอนาดูเพิ่นถามเมื่อกี้ว่าเพิ่นเป็นคนเกิดที่ยางตลาดแล้วก็ตอนนี้ย้ายไปอยู่น่าจะเป็นขอนแก่น
ตอนนี้มาเป็นนายอำเภอที่พระธาตุนาดูลอยากจะอยู่นานๆพัฒนาพระธาตุนาพัฒนาอำเภอนาดูลแล้วก็นายกเทศมนตรีเมืองนาดูลเนาะแล้วก็เมื่อจุดธูปเทียนบูชาไตรแล้วก็กราบพระสมาทานศีลพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าหน้าอำเภอนาดูลก็ให้ศีลแล้วก็เพื่อนกล่าวเปิดงานกล่าวเปิดงาน กล่าวเปิดงานให้กำลังใจกับผู้มาแล้วก็ครูบาอาจารย์แล้วก็ท่านนายอำเภอก็กล่าวต้อนรับพี่น้องญาติโยมเข้าสู่เมืองพระธาตุนาดูลเมืองจำปาสีเป็นเมืองเก่าเมืองก่อนสมัยขอมนั่นแล้วก็เขาได้นายกเทศมนตรีกล่าวต้อนรับแล้วก็ถวายชัยธรรมให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าหน้าอำเภอแล้วเราก็เข้าสู่บรรยากาศไหว้พระสวดมนต์สวดพระปริตรเสร็จแล้วก็ฟังเทศฟังธรรมสอดแจ้งวันนี้เพราะว่าพระที่มาเทศเนี่ยเกือบ20 รูปอาจจะได้ขึ้นขึ้นเดียวอย่างอาจารย์มหาสุริยาสุนทรธรรมโมอาจารย์สุเมธธรรมสารอาจารย์วรรณะลูกหลานมหาสารคามจะขึ้นคู่กันแต่ธรรมะมีอันเดียวเพื่อนอาจจะหาสิ่งดีๆมาตั้งอาจารย์พระครูบุรพาบัณฑิตก็มาจากหนองพอกเนี่ยรองเจ้าหน้าอำเภอแล้วอาจารย์พระครูมหานพลอาจารย์เจ้าหน้าอำเภอสหัสขันธ์ภูสิงห์เดินทางมาก็อาจจะการที่2การที่3พอกลางๆก็อาจารย์มหาสุริยาแล้วก็อาจารย์ใบบุญที่มาจากสุรินทร์ก็ถนมเนาะก็จะมาเทศแล้วครูบาอาจารย์อีกหลายรูปสอดแจ้งบรรดาโยมที่อยู่ทางบ้านเด้ออยู่ทางบ้านยังไม่มาก็ให้มาแล้วก็กิจกรรมท่านนายอำเภอสราวุธนามศรีลีเนาะรอลิงเนาะศรีลีเป็นนายอำเภอนาดูลได้เวลาเนาะใกล้เวลาโยมจะซ้อมไหมได้โยมทั้งหมดยืนขึ้นทั้งหมดยืนแถวลงยืนนะสวยดูภาพตากล้องพร้อมเนาะลงยืนนะแม่ชีก็ยืนเด้อเป็นมนุษย์เหมือนกันเหมือนเขาถามหลวงพ่อเยือนที่ทำที่นั่นน่ะทำไมไปทำพระทำทางให้กับทหารเพราะว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์หลวงพ่อตอบคำเดียวว่าจิตของมนุษย์จบไหม มนุษย์ก็คือคนคนหนึ่งผู้กำกับมาแล้วเขาเชิญเจริญพรทั้งหมดแถวต้องลองตรงเฉยๆเราซ้อมยังไม่ถึงเวลานะจ๊ะยังไม่ถึงเวลาซ้อมคืนตรงคือมืออย่าไปทำงี้ถ้าตรงแบบธรรมาธิไม่สีตรงก็คือมือร้องเพลงชาติไทยมีเสียงเท่าไหร่ให้ดังๆใครรักชาติบ้างยกมือใครเกลียดชาติเอามือลง รักชาติยกมือขึ้นทั้งสูงใครรักพ่อรักแม่ยกมือขึ้นเกลียดพ่อเกลียดแม่เอามือลงอย่าลืมตัวรักเราต้องรักชาติอะไรจำไว้ว่าบางพูดตามอาจารย์เนี่ยชาติพระศาสนาพระมหากษัตริย์ย่อมอยู่เหนือสิ่งอื่นใดถ้าชาติจะยับอับจนทุกคนจะไปไหนดีต่างคนต่างไปหลุดเข้ารูบังเกอร์แล้วอันนี้เมื่อชาติสมานสามัคคีชาติปองดองกันเราก็มีรอยยิ้มมีแต่ยวทยิ้มไหว้ทักทายมีความสุขนัตถิสันติบรา
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยแค่ล้วนหมายรักษาพันทินไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติมาเลพระเดินประเทศชาติไทยต้องเวทีชัยชโยอุตสายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไปแต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่างด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ขอเดินตามรอยเท้าแห่งพระแม่ไปด้วยศรัทธาไม่เสื่อมคลายขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้ดวงใจไทยทุกดวงขอพักดีขอถวายรักนี้นิรันดร์แด่พระพันปีหลวง ไทยฐานจิตแม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์
รูปภาพรว จะ ม ปิดทองหลังองค์พระปฏิ เอาว่า40 นาย เอาภาพ42 นายขึ้นมาอายมพนมมือขึ้นอธิษฐาน ใช้คำพูดว่าขอให้เหล่าทหาร ขอให้เหล่าทหาร42 นาย 42 นาย ไปสู่สุคติ ไปสู่สุขติ ภพภูมิสวรรค์ด้วยเถิด ภพภูมิสวรรค์ด้วยเถิด สาธุ สา ส่ง ธุ วิญญาณให้ท่านไปสู่สุคตินั่งลงญาติโยมนั่งพับเพียบแล้วพนมมือขอภาพพระพันปีหลวงกับเพลงส่งนางฟ้าไปสวรรค์ดนตรีทุกคนตั้งใจมองที่จอกันมองที่จอกันสมเด็จพระราชินีพระพันปีหลวงทรงงานสงกรานต์ผู้พระบารมีของในรัชกาลที่ 9บัดนี้ ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ที่แห่งนั้นงามดังฝันคู่ควรเทพธิดาสู่สวรรค์สู่ยังวิมานที่ปลายขอบฟ้าก้มกราบอำลาด้วยน้ำตาอาลัยท่านลงมาจากบนฟ้าจากสวรรค์เติมความฝันต่อชีวิตผู้คนทั้งไกลไกลสุดเหนื่อยล้าอุทิศชีวาเพื่อคนที่อยากไร้เป็น
ญาติโยมพนมมือขึ้น น้อม 1 2 3กราบค้างไว้โยม ขอพระองค์ ขอพระองค์ สู่สวรรค์ สู่สวรรค์ ชั้นคาไลย ชั้นคาไลย เอาเงยขึ้นปื๊ดเนี่ยเราทำหน้าที่ของพระสงฆ์นิกรชาวไทย เพราะว่าประเทศไทยเรามีชาติ พระศาสนา พระมหากษัตริย์ย่อมอยู่เหนือสิ่งอื่นใดทั้งสิ้น ถ้าใครไม่เอาชาติไม่เอาศาสนามหากษัตริย์นั่นคือศาสนากับพระกษัตริย์อยู่คู่กันชั่วฟ้าดินสลาย วันนี้เราได้ทำหน้าที่ของพระสงฆ์นิกรของคนไทย ที่มีความจงรักภักดีต่อชาติต่อพระศาสนาพระมหากษัตริย์ต่อหน้าพระธาตุนาดูลณวันนี้ขอให้ญาติโยมตั้งใจนะโยมนะณช่วงต่อจากนี้ไปกราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูเลยนะโสพลเจดีย์พิรักษ์เจ้าคณะอำเภอนาดูลขึ้นสู่ธรรมาสน์ก่อนจะได้กล่าวเปิดงาน แล้วก็ขอเชิญท่านสราวุฒินามศรีลีนายอำเภอนาดูลขอเชิญจุดธูปเทียนบูชารัตนตรัยในณโอกาสนี้ญาติโยมก็ขยับขยายนั่งพับเพียบก่อนนะโยมนะก่อนนั่งสมาธิก่อนนั่งคัตตมาธินิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับขึ้นสู่อาสงฆ์เสร็จนี้เราจะได้หลวงพ่อให้โอวาทจะได้เปิดงานจะได้สวดมนต์บ้านเราอ่ะรับศีลรับศีลจากหลวงพ่อในอำเภอยังไม่เคยไม่นานก่อนต่อจากนี้ไปญาติโยมสมาทานศีล5กันนะโยมนะแม่ชีศีล8ใครเอาศีล8ก็ต่อไปอีก3ข้อวิรัตเอาเองเด้อแม่ชีกับวิรัตเอาเองต่อไปนี้ก็มัคคทายิกาช่วยกันบูชาพระรัตนตรัยอิมินาพร้อมกันอิมินาสการเรนะตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภาควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราสุปฏิปันโนภาควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรามะยังพันเตวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามาทุติยามปิมะยังพันเตวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามาตติยามปิมะยังพันเตวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติสรณะคัมมะนังนิตติตังสาธุอามะพันเตปานาติปาตาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สาธุ สีเลนะนิพพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย สาธุพันเต ญาติโยมกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าน้ำเพอหรือว่าบวชศีลห้าละโยมต่อศีลพร้อมเพียงกันพนมมือไว้ก่อนพุทโธเมนาโถนะโยมนะเอาหนึ่งสองสามเอากราบ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา เงยขึ้นกราบ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา เงยขึ้นกราบ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา ครับกราบนิมนต์เจ้าข้าพร้อมกัน กราบนิมนต์เจ้าค่ะ กับนนพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าน้ำเพอให้โอวาทธรรมกับคณะสงฆ์แล้วก็ญาติโยมที่มาจากทั่วสารทิศกราบนิมนต์ครับ ขอนอบน้อมบูชา องค์พระบรมธาตุนาดูลเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอโอกาสคณะสงฆ์คณะครูบาอาจารย์ที่มาพร้อมกันอยู่ณลานบุญบนพิธีแห่งนี้ ขอเจริญในธรรมท่านนายอำเภอนาดูนท่านนายกเทศมนตรีตำบลนาดูนญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาผู้แสวงบุญทั้งหลายซึ่งวันนี้รู้สึกต่อมารู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งที่เห็นภาพนี้ได้สะท้อนความเป็นชาวพุทธออกจากการแสดงกิริยาของญาติโยมทั้งหลายด้วยความมั่นคงแน่วแน่ในคุณพระรัตนตรัยโยมนั้นด้วยการนำของคุณเจ้ามาจากหลายจังหวัดทั่วภาคอีสานหรือภาคกลางที่มาแสวงบุญปฏิบัติธรรมณบรมธาตุนาดูลแห่งนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งเพราะสถานที่ตรงนี้เป็นของพวกเราชาวพุทธทุกคน
ที่ต้องได้รับการต้อนรับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่พวกเราชาวพุทธทั้งหลาย ได้มาแสดงออกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมืองแห่งนี้บูรณาการ1,600 กว่าปีมาแล้ว ชื่อว่านครจำปาสีซึ่งเมื่อปีพ.ศ. 2522 ก็ได้มีการค้นพบสิ่งสำคัญอันล้ำค่าคือสถูปสำริดที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งถอดสลักได้สถูปนี้บรรจุอยู่ในบาทสำริดใบใหญ่ก่อด้วยศิลาแรงรอบมีพระพิมพ์ดินเผาเรียงรายล่อเป็นหมดทุกอริยบทของพุทธเจ้านั้นแสดงว่าคนโบราณเนี่ยมีความเคารพต่อพระพุทธศาสนาจึงสร้างพระบูชาแล้วก็ได้รับอารยธรรมในการเผยแผ่พุทธศาสนามาสู่เมืองแห่งนี้จึงได้รับพระบรมสารีริกธาตุบรรจุไว้อยู่ในบาทใบใหญ่แล้วก็มีแผ่นทองคำบริสุทธิ์เป็นรูปกีบบัว16กีบรองรับอยู่พอถอดสลักสำริดออกข้างในก็เป็นเงินนะพอถอดตลับเงินออกข้างในก็เป็นทองคำในพระอบทองคำนั้นก็มีพระบรมสารีริกธาตุเท่าเม็ดกอสารหักอยู่ข้างในมีน้ำมันหอมหล่อเลี้ยงอยู่ซึ่งอายุก็1,600 กว่าปีถึงถือว่าเมืองนี้มีความเจริญทางพระศาสนาเป็นมรดกอันสำคัญที่บรรพการของพวกเราได้ฝากไว้ให้พวกเราจนรุ่นหลังได้มาบูรณะได้มาสมัยนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีมาทำพิธีวางก็ได้รับงบประมาณจากรัฐบาลด้วยวงเงินสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว500,000ผมให้คนมาสร้างของพวกเราแล้วกันนี้ขึ้นโดยมาเป็นองค์สมัยนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีมาทำทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือรัชกาลที่10ในปัจจุบันนี้เสด็จมาเป็นองค์ประธานอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุคือบรรจุบนองค์พระธาตุชั้นบนนี้ฉะนั้นถือว่าเป็นเครื่องหมายแห่งความเจริญทางพระศาสนาด้วยบารมีแห่งองค์พระธาตุเนี่ยทำให้ญาติโยมได้สายบุญผู้แสวงบุญปฏิบัติธรรมทั้งหลายได้มารวมกันได้มาเห็นได้มาชมบารมีบางคนเคยมาแล้วบางคนก็เพิ่งมาด้วยวันนี้เป็นภาพที่ประทับใจที่สุดเห็นท่านพระครูอุดมประธานโครงการเนี่ยพาญาติโยมมาอาตมาก็ชื่นชมท่านว่าพระทำงานเนี่ยไม่เหมือนโยมทำอะไรเนี่ยก็ต้องมีงบประมาณถึงทำได้จะทำโน่นทำนี่ต้องมีงบประมาณมาถึงทำได้หน่วยงานราชการเนี่ยต้องมีงบมาก่อนถึงทำได้แต่คณะสงฆ์ไม่มีงบประมาณสักบาทเนี่ยทำได้ยิ่งใหญ่ท่านพระครูอุดมไม่มีงบประมาณบาทเดียวก็ไม่มีแต่ว่างบประมาณส่วนนี้มันเกิดศรัทธาเกิดด้วยศรัทธาของพวกเราชาวพุทธทั้งหลาย
ช่วยกันเป็นพลังเป็นอำนาจอย่างหนึ่งที่มีความแข็งแกร่งคือศรัทธาของมนุษย์ฉะนั้นพระสงฆ์เนี่ยเป็นเนื้อนาบุญเมื่อกี้ท่านพาโยมเวียนผ้ารอบองค์ธาตุอาตมาก็นั่งดูโยมแน่นขนาดแล้วก็เดินก็ไม่ได้ค่อยได้เร็วดูการเดินทุกคนก็ยกผ้าขึ้นดูขาเหมือนจิ้งกือนะเดินไปจิ้งกือนี่ด้านหัวมันถ้าหัวมันพาเดินไปไหนลำตัวหางก็ต้องตามไปนั้นพระคุณเจ้าอยู่ด้านหัวด้านหน้าพระคุณเจ้าก็พาโยมเดินพระคุณเจ้าเดินไปทางไหนโยมก็ตามไปนั้นวันนี้ท่านพระครูอุดมพระวิทยากรพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยพาโยมเดินมาที่นี่พาโยมเดินไปสู่ทางอันสว่างคือสร้างบุญให้แก่ตัวเองสร้างบารมีทำให้แก่ตัวเองในฐานะพวกเราทั้งหลายเนี่ยเป็นชาวพุทธมั่นคงด้วยคุณพระรัตนตรัยแล้วยังมีความมั่นคงในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ถ้าไม่มีชาติเราก็อยู่ไม่ได้พระสงฆ์ก็อยู่ไม่ได้พระมหากษัตริย์ก็อยู่ไม่ได้ต้องมีชาติท่านชาติเป็นเรื่องสำคัญเห็นฉายขึ้นจอ LED จอโปรเจคเตอร์ใหญ่เนี่ยผู้เสียสละคือทหารทำให้เรามีความสุขทำให้เราอยู่อย่างสบายในขณะที่คนอีกกลุ่มหนึ่งกินเที่ยวสนุกสนานร้องเพลงเฮฮานอนอยู่ข้างบนห้องแอร์นั่งอยู่ภัตตาคารทานอาหารอร่อยอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่เป็นที่รักแต่คนอีกกลุ่มหนึ่งนี่เป็นนอนอยู่ที่ชายแดนทนทุกข์ทรมานก็ต้องยอมเพราะเป็นหน้าที่ก็ปลูกฝังมาอย่างนั้นนี่คือความเสียสละของทหารทำให้ชาติมีความมั่นคงอาตมาเนี่ยเดินทางไปหลายประเทศเอเชียนี่ไปแทบทุกประเทศแล้วสู้ประเทศไทยนี่ไม่ได้ประเทศไทยสบายอยู่อย่างความเป็นชาวพุทธอยู่คนภาคอีสานนี่ดีที่สุดดีกว่าภาคอื่นคือภาคอีสานนี่แหละเพราะคนเข้าถึงพระพุทธเจ้าคนเข้าถึงพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยคนก็ต้องสร้างบุญบารมีคนมีบุญถึงเข้าถึงพระพุทธเจ้าได้ไอ้พวกที่เข้าไม่ถึงเนี่ยก็มีแต่เรื่องไม่ดีขนาดโยมทั้งหลายบริจาคทุนทรัพย์สร้างวัดวาอารามบางวัดสร้างเป็นพันล้านก็ยังบอกว่าพระเอาเงินมาจากไหนมาสร้างเขาไม่รู้ว่าคนที่พูดนี่คือคนไม่มีบุญไม่รู้ว่าเงินส่วนนี้เป็นเงินบุญเกิดขึ้นฉะนั้นเขาไม่มีบุญก็ต้องพูดต่างๆนานาทำร้ายคนอื่นทำให้เขาไม่พบแสงสว่างวันนี้คณะพ่อแม่ครูบาอาจารย์พาพวกเราทั้งหลายเข้าถึงคุณพระรัตนตรัยเข้าถึงความจงรักภักดีในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็นึกถึงผู้เสียสละคือทหารหารที่อยู่ชายแดน วันที่เขาเคลื่อนล่างจ่าเริงอาตมาก็นั่งดูในโทรศัพท์น้ำตาไหล
นั่งดูร้องไห้ไปด้วยกลางคืนก็นั่งดู เห็นคนทั้งหลายมารอรับส่งร่างข้างถนนทั้งธงชาติบิวสมัติวงวัจจาเลิงร้องไห้เรานั่งดูที่กุฏิก็น้ำตาไหลเพราะว่าเขาเสียสละยอมปลีร่างกายพี่ชีวิตเพื่อพวกเราดังนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้มีบุญก็ต้องแผ่บุญให้เขาได้ไปสู่สุคติโดยพลังแห่งพวกเราทั้งหลายเนี่ยเป็นพลังบุญที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่านั้นเราได้ยืนตรงร้องเพลงชาติไทยเพื่อบ่งบอกถึงความรักชาติรักในความเป็นไทยเพราะเรามีแผ่นดินอยู่นี่เพราะความเป็นชาติไทยของพวกเรายิ่งกว่านั้นก็ยังได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่หลักกิ่งของพวกเราชาวไทยทั้งหลายท่านทุกคนเนี่ยต้องตระหนักว่าเรามีพระมหากษัตริย์เป็นจอมทัพไทยเป็นเจ้าของแผ่นดินคำว่าพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยก็คือใหญ่สุดในแผ่นดินเนี่ยก็คือพระเจ้าอยู่หัวคือพระเจ้าแผ่นดินที่พวกเราให้การเคารพบูชาแต่ก่อนเนี่ยอาตมาก่อนที่มาบวชเป็นทหารอยู่ที่อุดรธานีรอ13,200ค่ายหนองสำโรงนะเขาก็คัดทหารไปอารักขาด้วยเราเป็นคนแม่นปืนเป็นมือสไนเปอร์แม่นปืนก็คัดไปอารักขารัชกาล40เนี่ยพระองค์เสด็จมาทรงยกช่อฟ้าที่น้ำโสมก็จัดรถพิเศษไปรับมาจากสนามบินอยู่อย่างใกล้ชิดแต่ก่อนออกไปเนี่ยต้องปฏิญาณตนว่าถ้าพระเจ้าอยู่หัวได้รับอันตรายชุดนี้ต้องรับผิดชอบไม่ต้องมีชีวิตอยู่ปฏิญาณตนถึงขนาดนั้นเรารักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างสุดยิ่งเอาชีวิตเป็นเดิมพันพอมาเห็นทหารเสียชีวิตน้ำตาไหลดูข่าวแล้วก็น้ำตามันไหลออกมาโดยไม่รู้สึกตัวช่วงที่เขาลบกันเพื่อนที่เป็นทหารว่าเขาเป็นรออยู่ที่ปักธงชัยว่าถ้าทางการหน่วยเหนือสั่งก็ต้องออกเป็นรอเต็มกินข้าวอยู่ที่ชายแดนพร้อมที่จะไปหนุนทหารที่อยู่ในวันหน้านะอายุมากๆแล้วก็ยังจะไปรบนะเพราะว่ารักในความเป็นไทยในแผ่นดินไทยมีความหวงแหนรักในความมั่นคงความเป็นชาติไทยฉะนั้นวันนี้เห็นท่านประธานโครงการพ่อแม่ครูบาอาจารย์พาญาติโยมทั้งหลายได้ทำการแสดงออกครบวงจรได้ทั้งอานุภาพบุญกุศลพลังการปฏิบัติได้ทั้งความจงรักภักดีในชาติในศาสนาในพระมหากษัตริย์แล้วก็ยังเป็นการประกาศให้ชาวโลกรู้ว่าเราผู้หนึ่งที่มีความจงรักภักดีใครจะมาย่ำยีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเราไม่ได้ฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพในนามเจ้าอาวาสวัดพระธาตุนาดุลแห่งนี้
ในนามพี่น้องชาวอำเภอนาดูนก็ขอต้อนรับทุกท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์ญาติธรรมผู้แสดงบุญทั้งหลายเทวดานางฟ้าทั้งหลายที่มาในวันนี้ ก็ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ได้อานิสงส์อันยิ่งใหญ่ที่มาอยู่ณพระธาตุนาดูนแห่งนี้ ขอบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอบารมีแห่งการปฏิบัติ ขอบารมีแห่งบุญกุศลทั้งหลายที่ญาติโยมได้สะสมได้บำเพ็ญบารมีมา จงเป็นตบะเดชะหนุนส่งให้ท่านทั้งหลาย พบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยจตุรพิทพรชัย คืออายุวันนะสุขะพละปริภาณธนสารสมบัติจงทุกคนทุกท่าน บัดนี้ได้เวลาแล้วก็ขอเปิดโครงการธรรมสัญจรสืบต่อไปณบัดนี้ขอเจริญพร สาธุเอากลับหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งหลวงพ่อให้โอวาทธรรมแล้วก็รับไว้แล้วก็พร้อมเพียงกันกราบพุทโธเมนาโธพระพุทธเจ้าเป็นของเราเงยขึ้นกราบพร้อมกันธัมโมเมนาโธพระธรรมเป็นของเราเงยขึ้นกราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นของเราเงยขึ้นวันนี้ก็ขอเชิญท่านนายอำเภอถวายหยธรรมแล้วก็นี่เลยเส้นนี้ได้อยู่แล้วก็เชิญให้ผู้กับไปถวายด้วยไปช่วยถวายด้วยกันจับบาตรด้วยกันลองผู้กำกับโรงพักอำเภอนาดูนก็มาแล้วก็ท่านนายกเทศมนตรีก็มาถวายช่วยกันถวายลูกศิษย์สามเณรรับหลวงพ่อหน่อยนะผู้จัดการมาเดี๋ยวให้ท่านนายอำเภออยู่นี่แหละดูไปนิดนึงนายอำเภออยู่นี่ยืนนายอำเภอพูดกับยืน3 ท่านยืนตรงนั้นกล้องอยู่ไหนกล้องเดี๋ยวรับพอดก่อนนะเดี๋ยวก็ให้นายอำเภอกล่าวพบปะนิดหนึ่งยะถาวาลิวหาปุราภริปูเรนติสาขลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนระโสยถามานิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัจจายโนจตโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุดูหลวงพ่อลงด้วยธรรมาสเดี๋ยวนี้เชิญนายอำเภออย่างงี้ตุ๊กกล้องกล้องไหนเนาะตรงนี้เลยนายอำเภอหลวงพ่อครับที่จบลงไปนั้นเป็นการกล่าวสัมโมทนียกถาโดยท่านอาจารย์พระครูโสพลเจติยาภิรัตน์เจ้าคณะอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามและ
ผู้ที่กำลังพูดอยู่ในขณะนี้ก็คือท่านนายอำเภอสราวุธในอำเภอนาดูนเดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันนะครับเห็นไม่เคยเห็นพวกข่าวแม่ข่าวเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับก็วันนี้มาพร้อมกับนะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลนาดูนนะครับแล้วก็ท่านผู้แทนท่านผู้กำกับนะครับท่านนายกก็จะนะครับเจ้าของพื้นที่นะครับก็จะดูแลพี่น้องท่านผู้แทนผู้กำกับก็จะมีตำรวจมาดูแลให้ด้วยนะครับในวันนี้นะครับก็ก่อนอื่นต้องขอนำเรียนว่าหน้าที่แห่งนี้นะครับพระบรมธาตุนาดูนนี่นะครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นเมืองเก่านะครับเมืองจำปาสีนะครับตั้งแต่สมัยธรวดีนะครับสมัยโบราณนะครับซึ่งทุกท่านตอนเข้ามาก็จะรู้สึกนะครับรู้สึกว่าขนลุกนะครับแค่มองมาก็รู้สึกขนลุกเข้ามาแล้วก็มีจิตใจเบิกบานนะครับสถานที่กว้างขวางนะครับแล้วก็วันนี้อากาศดีด้วยนะครับไม่หนาวมากเหมือน 2-3 วันที่ผ่านมานะครับยุงก็ไม่เยอะนะครับก็ในนามของพี่น้องชาวอำเภอนาดูนชาวจังหวัดมหาสารคามนะครับวันนี้ต้องนะครับรู้สึกยินดีกับท่านพ่อขาวแม่ขาวที่จะได้มาทนุบำรุงศาสนาของพวกเรานะครับเมื่อสักครู่ผ่านมาท่านหลวงพ่อท่านเปิดนะครับทั้งพระพันปีหลวงแล้วก็ทหารกล้าของเราที่เสียสละในชายแดนนะครับก็เห็นแล้วทุกท่านเห็นน้ำตาซึมเลยไม่มีใครพูดเลยณตอนนั้นนะครับไม่มีใครคุยกันเลยนะครับก็ได้ส่งความปรารถนาดีกับนะครับผู้ที่รักษาชายแดนอยู่ชายแดนด้วยแล้วก็ทหารที่เสียสละชีวิตนะครับมีทั้งชาวอำเภอมหาสารคามแล้วก็หลายๆจังหวัดที่นะครับในทั้ง42ท่านเมื่อกี้นี้นะครับวันนี้นะครับในอำเภอนะครับในงานพี่น้องชาวอำเภอก็ต้องขอต้อนรับนะครับต้อนรับพี่น้องนะครับทุกจังหวัดนะครับเมื่อกี้คุยกับหลวงพ่อว่ามาหลายจังหวัดนับไม่ไหวนะครับก็วันนี้ต้องขอต้อนรับแล้วก็ขอให้นะครับในการปฏิบัติธรรมในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้พี่น้องได้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับในโอกาสนี้ต้องขออวยพรให้พี่น้องที่มานะครับปฏิบัติธรรมสัญจรในวันนี้นะครับมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงทุกท่านนะครับต่อหน้าพระบรมธาตุนาดูนอันศักดิ์สิทธิ์นี้ขอบคุณครับเอาสาธุดังๆหนึ่งครั้งตบมือครับสาธุปีหน้าก็ได้มาให้ความต้อนรับอาศัยนายกเทศมนตรีเมืองแล้วนะโยมเนาะเมืองนาดูนเนาะอาตมาก็อยู่วังสะพุงนายกเทศมนตรีเมืองวังสะพุงนายก ในช่วงต่อจากนี้ไปได้เข้าสู่ไหว้พระสวดมนต์ก่อนแล้วก็ได้ฟังอาจารย์ครูบาอาจารย์ปรารภธรรม โอ้สายไม่ถึงว่ะญาติโยมตัวเด้อเตรียมตัวไหว้พระสวดมนต์มาญาติโยมแม่คุณแม่คุณหญิงแล้วพระวิปติพร้อมกันแล้วญาติโยมพร้อมกันนะโยมนะเวปฏิปติปหายะไม่ด้วยไม่อยู่ไหนไม่มีด้วยสัพพะทุกขาวินาศายาปาริตังพรุธมังคลังวิ
ปฏิปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพะพายาวินาศายาปาริตังพรุธามังคาลังวิปฏิปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพะโรคาวินาศายาปาริตังพรุธามังคลังกราบนิมนต์เจ้าค่ะเดี๋ยวขออนุญาตหันมาทางองค์พระธาตุก่อนไหว้พระกันก่อน เป็นบ่เป็น ไหว้พระไม่ต้องแปลนะจ๊ะญาติโยม นึกถึงพระรัตนตรัยก่อน เอาไม้อาจารย์มังกรไปไหนอาจารย์มังกรเอาไม้ลอยไป อาจารย์นี่ก็ได้ช่วยกันโยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสังฆังอิเมหิสกาหิยะทาระหังกาโลปิเตปิปุชยามาสาธุโนพันเตภะคะวะสุจิราปารินิพุตโตเปปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสาอิเมสกาทุกตาปันนาการะภูเตปฏิคันหาตุอัมหากังทิคารตังหิตายาสุขายาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราหันนามยังพุทธสาภะคะวะโตบุปภาคณมกลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังโคภันนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนทิติสัตโตอะภุคโตอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอานุวัตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติ
หันดามายังพุทธาภิกขิติงกโลมาเสพุทธวาระหันตวังรัตาทิกุณามิยตโตสุทธาติยานักการุณาหิสัมมาทักขโตโพเทสิโยสุชนะตังกัมมันรังวาสุโลวันธามหังตัมมนังศิลาสาธิเมนตังพุทโธโยสัพพปานินางสาลัดนังเขวามุตตมังปะมาโนสติทานังวันธามิตังสิเลนะหังพุทธัสสะอาสามิตาสุวะพุทโธเมสามิเกสาโลพุทโธทุกขาสัทธาตาจวิทาตาจหิตาสเมพุทธัสสะหังนิยาเทมิสาริลันเจวิตัมติทังวันทันโตหังจาริสามิพุทธัสเสวัตุโพธิตังนาทิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวะรังเอเตนะสาจวัตเชนวัตเถยยังสาตุสาตเนพุทธังเมวันธมาเนนายังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเฮสงตัสสเตจัสสามาปลงกายเยนวาจายวาเจตสาวาพุทเทอุกัมมังกัมมันตังมายายังพุทโธปฏิคันหาตุอธิยันตังการันตเรสังวริตุงวะพุทเทอันนามยังนัมมาโนสตินิยังกโลมาเสสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาปุวิญโยหิติหันนามยังนามาภิกขิติงกโลมาเสสวากขาตตาทิกุณัญโยขวัสเสระเสยโยโยมัคคปาตปริญญาติวิโมกขเปโตทันธามโรกปัตตนาตถาทังนิธาเรวันธามหันตมะรังวรธรรมเมตตังธัมโมโยสัพพปานินางสารนังเขวามุตตมังทุติยานุสติทานังวันธามิตังสิเลนะหังธรรมัสสหัสสมิทาโสวาธัมโมเมสามิเกสโรธัมโมทุกขาสัทธาตาจวิทาตาจหิตาสเมธัมมัสสะหังนิยาเทมิสาริลันวิธัมติทังวันทันโตหังจาริสามิพุทธัสเสวะสุภมตัง
นาทิเมสารนังอัญญัง ธัมโมเม เมสารนังวะลังเอเตนะสัจจวัต เช นวัตเถยยังสาตุสาสเน ธัมมังเมวัน ธรรมาเนนะยังปุญญังปะสุตังกิตาสัพเพปิอันตรายาเมมาเฮสงสัตเตจัสสากายเนวาจายวาเจตสาวาธัมเมอุกัมมังกัมมตังมายายังธัมโมปฏิคันหาตุอาจยันตังการัตตะเรสังวริตง วะธัมเม ขันธามยังสังขานุสตินิยังกะโลมาเสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สา เมติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริ ริปุริสายุคานิอัตถปุริสาปุกลาเอสัพพะคะวะโต สาว กสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชาเร การณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกา สาติอันดามยังสังฆาภิกิติงกะโลมาเสสัทธรรมโชสุปฏิปัตติกุณามิโยโตโยภิโทอริยปุกขารสังกเสโทสิรานิธรรมปวลาสยกายยกิตโตวันธามหังตมะยานักนังสุสุทังสังโฆโยสัพพปา นีนัง สารนังเขวามุตตมัง ตาติยานุส สติทานังวันธามิตังสิเลนะหังสังกัสสะหัสสมิทาโสวาสังโฆเมสามิกิสสาโลสังโฆทุกขาสัทธาจะวิทาตาจะหิตัสสะเมสังฆาสังนิยามิสาเรลันเชเวธรรมติทังวันทันโตหังจาริสามิสังฆาโสปฏิปันนตังนาทิเมสารนัง อัญญังสัง โฆเมสารนังวะลังเอตยานาสัจวัต เช นวัตเถยยังสาตุสาสเนสังฆังเมวันตมาเน ยายัง ปุญญังปะสุตังกิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเฮสงกาสเต ชัสสะ กายนวาจายวาเจตสาวา สัง เท เข อุกัมมังกัปตังมายายังสังโฆปฏิคันนาตุอัตยันตังการันตะเร สังวริตุงวะสัง เคกน้ำตอนเย็น
อันดามายังอุทิศนาทิตานากาตโยปนามาเสเอเมนาบุญญากรรมเมนาอุปัชฌายาคุณุตตราอาจาริยุปกาลา จั จั ม ม มั ม ต ตา ตา ปิ ปิ ตา ตา ต ต ยาย าตกาพระมังสุริโยจันติมาลาจากคุณวันตานาราปิจา พระมะมาราจาอินทราจัตโลกาภาราจเทวตายาโมมิตามนุสาจะมัจจตาเวริจาปิจาสัพเพสัตตาสุขีหุนตุปุญญานิกัตตตาวิเมสุขังจัตติวิตังเกตุขิปังปะเปมะตังอิมินาบุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิศเสนาจาขีปาหังสุรเทเทวทันดุปาทานาเสธนังเยสันตาเนนาธรรมายาวันนิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายาจัจจโตภเวภเวอุชุจิตตังสติปัญญาสัลเลโคมินยาปินามาลาลาการตุโนกาสังการตุจักวิเดสุเมพุทธาวิปาวะโลนาโตธัมโมนาโตวารุตตโมนาโตปะเจตพุทโธจะสังโฆนาโสตโลมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกัสสังรักขันตุมาญาติโยมกำหนดจิตรัตนากรรมฐานนิดหนึ่งว่าตามอุกาสะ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 ณโอกาสบัดนี้ณโอกาสบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายขอสมาทานเอาขอสมาทานเอาซึ่งพระกรรมฐานซึ่งพระกรรมฐานขอให้คานิกาสมาธิ ขอให้ขานิกาสมาธิอุปจาระสมาธิอุปจาระสมาธิ อัปปนาสมาธิ อัปปนาสมาธิ และวิปัสสนาญาณและวิปัสสนาญาณจงบังเกิดขึ้นมี จงบังเกิดขึ้นมีในขันธสันดานในขันธสันดานของข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายจะตั้งสติกำหนดไว้จะตั้งสติกำหนดไว้ที่ลมหายใจเข้าออกที่ลมหายใจเข้าออกหายใจเข้ากำหนดรู้หายใจเข้ากำหนดรู้หายใจออกกำหนดรู้หายใจออกกำหนดรู้3 หนและ 7 หน3 หนและ 7 หน100 หนและ1,000 หน100 หนและ1,000 หนด้วยความไม่ประมาทด้วยความไม่ประมาทตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิดครับนิมนต์นั่งขัดสมาธิสักพักหนึ่งญาติโยมขัดสมาธิได้ขัดสมาธิเด้อเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายหงายมือไว้หัวโป้มือชนกันอุชุงกายังตั้งกายตรงๆดำรงสติไว้เฉพาะหน้านาตาปีมีความเพียรสัมปชาโนมีสัมปชัญญะสติมามีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลานั่งให้มันสบายสบายกำหนดลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าบริกรรมว่าพุทธก็ได้โยมพุทโธ1พุทโธ2ท่านสาธุชนท่านผู้ติดตามรับชมรับฟังทุกท่านในขณะนี้ท่านอาจารย์พระครูดมวรานุวัฒน์ได้นำพาสาธุชนญาติโยมที่มาร่วมกิจกรรมบำเพ็ญภาวนาเจริญสมาธิกรรมฐานถือว่าเป็นงานหลักของพุทธศาสนิกชนคนไทยของเราและชาวพุทธทุกคนกิจกรรมที่สาธุชนกำลังเห็นอยู่นี้เป็นกิจกรรมงานปฏิบัติธรรมสัญจรที่คณะสงฆ์ฝ่ายเผยแผ่พระพุทธศาสนาผู้อำนวยการสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาทั่วราชอาณาจักรได้ร่วมแรงแข็งขันจัดงานดังกล่าวนี้ขึ้นมา
แล้วนำญาติธรรมญาติโยมศิษยานุศิษย์เดินทางมาร่วมกันบำเพ็ญกองการกุศลใหญ่ เพื่อแผ่บุญกุศลบารมีเมตตาบารมีให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงและน้อมบุญให้กับองค์เทพเทวาทั้งหลายที่ปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยของเราพร้อมทั้งอุทิศบุญกุศลให้กับบรรพชนบรรพบุรุษไทยเหล่าทหารหารและญาติโยมพุทธบริษัทที่เสียสละเพื่อปกป้องรักษาความเป็นไทยมาให้แก่พวกเราถึงวันนี้กิจกรรมเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายและก็ไม่ใช่ว่าจัดกันได้ง่ายๆถ้าหากว่าขาดความเสียสละขาดความตั้งใจขาดความศรัทธาไม่สามารถที่จะมาจัดกิจกรรมและจัดงานในลักษณะเช่นนี้ได้เลยท่านสาธุชนทั้งหลายนี่คืองานเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่พระสงฆ์และญาติโยมพากันออกมาจากบ้านแล้วมาสร้างพลังแห่งบุญกุศลให้เกิดขึ้นกับตนเองกับหมู่คณะกับสังคมประเทศชาติบ้านเมืองและในโลกเพราะฉะนั้นการได้ออกมาแล้วมาบำเพ็ญกองการกุศลร่วมกันในลักษณะเช่นนี้จะส่งผลที่ดีให้กับสังคมประเทศชาติของเราอีกนานแสนนานท่านสาธุชนทั้งหลายหลังจากที่บำเพ็ญภาวนากันเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเราก็จะได้ฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระที่กราบนิมนต์มาในครั้งนี้ซึ่งมีอยู่หลายรูปเลยทีเดียวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเรามาเจริญภาวนาตามที่อาจารย์พระครูท่านนำอยู่ขนาดนี้พร้อมๆกันเพื่อสงบจิตใจของเราสักระยะหนึ่งขอเชิญทุกท่านทำสมาธิโดยพร้อมเพรียงกันสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่ดีได้มากราบพระไหว้พระรักษาศีล5รักษาศีล8ได้มาบูชาพระบรมธาตุซึ่งเป็นอธิธาตุเป็นพระธาตุของพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์เรามีศูนย์รวมจิตใจถนนทุกสายมุ่งมั่นเข้าสู่พระธาตุนาดูลความดีก็มุ่งสู่จิตใจของญาติโยมทุกคนนานาจิตทุกดวงพุทโธพุทโธพุทโธนัตถิสันติพลังสุขขังสุขอื่นยิ่งความสงบไม่มีกำหนดจิตยกมือขวาวางบนเข่าขวาคว่ำไว้กำหนดจิตยกมือซ้ายวางบนเข่าซ้ายคว่ำไว้ยืดตัวตรงๆหายใจลึกๆเข้าไปทีนี้ขยับขยายนั่งพับเพียบพนมมือขึ้นหลับตาอีกครั้งหนึ่งจะพาแผ่เมตตาแบบมีเป้าหมายแล้วได้ผลพนมมือขึ้นหลับตาให้สนิททำจิตให้สงบเพ่งกระแสจิตไปที่ตรงกลางหน้าผากสมมุติว่ามีแสงสว่างแล้วแผ่บุญหาใครแล้วก็นึกน้อมไปถ้าเราลืมตามันก็คนเยอะอาจจะรำคาญตา
หลับตาแล้วก็เหมือนอยู่คนเดียว คน3-4 พันคนก็เหมือนอยู่คนคนเดียวเพ่งกระแสจิตไปแผ่ไปให้ไปสารนึกถึงพระราชามหากษัตริย์ก็แผ่ไปนึกถึงพ่อแม่ก็แผ่ไปว่าพร้อมกันเลยญาติโยมสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่ เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปัจจาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปะริหารันโตจงมีแด่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดอิทังโนยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปไพศาลถึงมารดาบิดาปู่ย่าตายายครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใครขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉันทั้งพระราชาพระราชินีพระราชโอรสพระราชธิดาคณะรัฐบาลทหารตำรวจและสาธุชนทั้งหลายที่ช่วยบำรุงพระพุทธศาสนาขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรมีพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่นางพระธรณีพระเพลิงพระพายพระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคาตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ที่ได้รับความสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงได้รับอนุโมทนากุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญกันแล้วในวันนี้จงทุกคนทุกตนเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิญาติโยมจะคุกเข่าขึ้นกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังวาเทมิกราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรากราบพระเถระสามเณรกลับที่หลังให้มันสาผมสา40นิมนต์มาทางนี้หันใครมันสาหลายอาจารย์ชั้นละเท่าไหร่ฮะกลับพระเถระกลับพร้อมเพียงเอากราบพุทโธ
ครับครับญาติโยมสามเณรแม่ชีเตรียมตัวกราบแบบอัญชลีเด้ออัญชลี วันทาอภิวาทพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราอัญชลี วันทาอภิวาทธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราอัญชลี วันทาอภิวาทสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราอัญชลี วันทาอัญชลี สาธุเพิ่มไม้ให้หน่อยบุญธรรมญาติโยมพนมมือขึ้นจ้าญาติโยมพนมมือขึ้นหลับตาเด้อจะเชิญเทวดาลงมาเทวดาชั้นล่างเทวดาชั้นไหนก็ตาม6 ชั้นนี่แหละลงมาเราจะสวดมนต์พระปริตถวายให้กับประเทศชาติบ้านเมืองให้สงบร่มเย็นให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้เทวดามีส่วนร่วมมนุษย์มีส่วนร่วมเทวดามีส่วนร่วมถ้าลืมตาแล้วเทวดาไม่ลงนะเทวดาอายสลัดชังตะเสนังสะพันธงนารินทังตะคาลกาโตเตปริตวานาเมตังสเมตาพะทันตาอาเวคิตกิตาปริตังพนันโตสักเคกาเมจารุเปกิริสิกาลตเตจันตาลิเควิมาเนทิเปลาเทจักขาเมตาลุวนะขาหาเนคิกาวัตุมหิเทเตภุมมาจายันตุเทวาจลาธาลาวิสเมยาขะคันทัพพนาคามเตทันตาสันติเกยังมุนิวะราวัจนังสาทาวเมสุนันโตธรรมสาวนกาโลอะยัมปะทันตาธรรมสาวนกาโลอะยัมปะทันตาธรรมสาวนกาโลอะยัมปะทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังตะละนังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิสัมโพธิเทอัตถเวสัญจทวาทัสสัญจสหัสสเกปัญจตตาตาหัสสะนินามามิสิรตาอาหังเตสะธรรมันจะสังกันจะอาตะเรนะนามามิหะนามาการานุภาเวนะหันตา
วันสามเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายามปิวินาสันตุอาเสสะตัวสามพวนเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสสเกทาสัสสะสหัสสานินามามิสิรัสสะอาหังเตสังธรรมันจะสังขันจะอันตะเรนะนามามิหังนามการานุภาเวนะหันตวาสัมเพอุปันทเวอเนกอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสะตัวสามพวนเทนาบัวตระสเตอาจจันตังเรียทัสหัสสเกเวสติสัตสหัสสานินามามิสิรัสสะอาหังเตสันธรรมันจะสังขันจะอาทังเรนะนามามิหังนามการานุภาเวนะอันตวาสัมเพอุปันทเวอเนกาอันตรายามปิวินาสันตุอาเสสัตโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมโอตัมมะทะมาตัสสะวะคาตาเสวะเตนิทานะโมมหาสังฆาสัพพิวิสุทธัสสิรัตถิติโนนะโมโอมาตยาราตาสรัตนาตยาตตะทุกังนะโมโอมากาติตาสตาตะวันตุตยาสัพพินะโมการาปะภาเวนะวิคันฉันตุอุปันทวานะโมการานุภาเวนะสุวันติโหตุสัมปัฏฐานะโมกาลาสเตเชนะวิธิมิโหเตชะวาเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาปุชาจะปุชนิยานังเอตัมมังกะระมุตตมังปฏิกรุปฏิสวาโสจะปุเพจะกัตตะปุญญาตาอาตสัมมาปณิทิยเอตัมมังกะละมุตตมังหาอุสัจจันจะเสปัญจะวินัยโยจะตุเสสิตัวสุภาติตาตยาวาจาเอตัมมังกะละมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังพุทธัสสะตัสสังฆโหอนาคุราจะกัมมันตะเอตัมมังกะละมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนาวาจานิกัมมานิเอตัมมังกะละมุตตมังอารติวิรติปาปามาจะปานาจะสัญญโมอาปมาโทจะธรรมเมสุเอตัมมังกะระมุตตมังคาระวัวจะนิวา
ตัวจะตันตัวติจักตันยุตากาเรนธรรมาสวนังเอตัมมังกาลมุตตมังขันติจะโสวาจาสตาสัมมนานันจะทาสนังกาเลนะธรรมาสากาจาเอตัมมังกาลมุตตมังตัปโปจะพระมจริยันจะอริยสัจจานาทัสสนังนิพพานาจาจิกิริยาจะเอตัมมังกาลมุตตมังทัสสะโรกตัมเมหิจิตังยากนากัมปติอาสุกังวิราชังเขมังเอตัมมังคาลมุตตมังเอตานิสานิกาตวานาตัมปัตตมปลาจิตาสัมปัตตโสติกาจันติตันสังมาคาลมุตตมันติยังกินจิเวทังหิทวาอุรังวาสักเกสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสัมมาอาทิตถากเตนะอิตัมปิพุนเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุกยังวิลาคังอมตังปณิตังยะทัสสะกาสากยมุนีสมาหิตัวนาเตนะตัมเมนะสมาจิกินจิตัมปิตัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเศธโธปณิวันนาเยสุจิงสัมมาทิมานันจาริกัตยัมมาหุสัมมาทินาเตนะสัมโมนาเวจติอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอาสัสสตังปัสสัตตาจัตตานิเอตันิยุคานิโหติเตทาคินยาสุขตัสสะวะกาเอเตสุทินนานิมหาภาลานิอิตัมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปโยตามนัสสาธาเนนะนิกามิโนโคตมัสสะสนัมหิเตปฏิปัตตาอมตังวิกายหารัตถามุตาเนียพุทธิพุทธมานาอิตัมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุนังกุรานังนาวังนาติสัมภวังวิลาตติกายติเกภวาสมิงเตเกนะเพชาอวิโลติฉันตานิพันติทิลายถายัปปฏิปวอิตัมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเมตัญญาสัพพโรกัสสมิงมานะสัมภ
วะเยอปริมาณังอุทังอทุจติริยันจะอสัมภาตังอเวรังอสปัตตังทิฏฐันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสสวิกตเมตโทเอตังสติงอาทิตเถยพัมมะเมตัมนิหารังอิธรรมาโหติตินจะอนุปคัมมสิรวาทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยยะเกทังนะหิชาตุขับภะเสยยังบุณเรติติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสายุคานิหัตถาปุริสาปุคคลาเยสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติคาถาชนะมารพาหงสหัสสมาพินเนมิตสาวุทานตังกริเมฆลังอุติตะโครัสเสนามาลังทานาทิธรรมวิจินาจิตตวามุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคารานิลาติเลกามติโยจิตสัพพลันติงโครัมปนาระวะกามากามทัตตยาขังขันติสุทันตวิตินาจิตตวามุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคารานินารากิริงขจวรังอติมันตะภูตังทาวากิจักกามสนิวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิตินาจิตตวามุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคารานิอุคิตตะคาตมติหาสสุธารุนันตังนาวันติโยชนะปะทังกุริมารวันตังอิทธิพิสังกตมโนจิตตวามุนินโทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคารานิกรัตตวานากาธมุทธารังอิวะคัมปินิยาจินจายทุตตวจนังทยกายมาเสสันเตนะโสมาวิธินาจิ
ตวามุ มุนิ นิ น น โตตันเตสัสสะภาวตุเตชยมังคารานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาปิโรปิตมนังอติอันตพุตตะปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโตตันเตสัสสะภาวตุเตชยมังคารานินันโทปนันจะพุทธคังวิพุทธังมาเหติงพุทธเทระเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโตอิทุปเทสวิตินาชิตวามุนินโทตันเตสัสสะภาวตุเตชยมังคารานิคาหาทิติพุทธเกนะสุทัตถะหัตถังพระมังวิสุทธิสุทธิเมติปกาพิธานังญาณา กัตเต นา นะ วิ วิ จิ จิ นาชิตวามุนินโทตันเตสัสสะภาวตุเตชยมังคารานิเอตาภิพุทธชยมังคาราอัตถคาทายโยวาจโนทินาติเนสารเตมตันติหิตวานาเนกวิวิตานิจุปันทวานิโมขังสุขังอธิกามยนาโรสปัญโย กัลลุนิโก นาโทหิตายาสัพพปานินางภูเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเตชยมังคารังจยันโตโพธิยามุเลสักกายานังนันติวัตตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังกะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิปกขเลอภิเสเกสัพพพุทธานังหักขปัตโตปโมทติสุนักขัดตังสุมังคารังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทักกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักกินังปทักกินังมโนกรรมังปเนเตเตปทักกินาปทักกินานิกัตตวานารพันตเถปทักกิเน นาทิเมสลนัง อัญญังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเมจยมังการังนาติเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเมจยมังการังนาติเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเมจยมังการังตังเกณฑ์จิรัตนังโลเกวิชติวิวิธามปุถุราตานังพุทธสมังนาติตัสสมาโสติภวันตุเตยามจินจิระตานังโลเก
เวชติวิวิธังพุทธุราตานังสัมมาสมังนาติตัสสมาโสทิภวันตุเตยังจินจิราตานังโลเกเวชติวิวิธังพุทธุราตานังสังฆสมังนาติตัสสมาโสทิภวันตุเตทุกขปัตตาตเนทุกขาพยาปัตตาจานิพยาโสกาปัตตาจานิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานันทันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุกัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันตเตเจนารักขังพันธามิสัพพาโสภวตุสัพพมังกลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตเอาสาธุใครอยู่ใกล้คลองตีคลองตักบาทตอนนี้ก็จากนี้ไปจะได้ฟังเทศฟังธรรมเด้อโยมเด้อเพราะว่าสวดมนต์นี่สวดได้ทั้งคืนหรอกมวลยิ่งสวดแปลสวดไซสวดธรรมจักรได้ทั้งคืนทีนี้ครูบาอาจารย์มาหลายเมตตาธรรมมาหลายทีนี้ ก่อนที่จะถึงครูบาอาจารย์เทศอยากเอาทีมงานมะขามหวานทีมงานแผ่กันเทศรอบเดียวคือดูลูกน้องว่าเจ้าหน้าที่บอกค่าใช้จ่ายเราประมาณ 200,000 โยม 200,000 ตอนนี้เรายังไม่ถึงดีเท่าไหร่ยังเพราะว่างานเราจัดงานครั้งนี้ไม่มีงบประมาณกิจอาสาชมรมกู้ภัยนาโดนเนอะมาข้างหน้าลูกมาข้างหน้าแล้วก็จิตอาสาเวรเลยคนไหนที่ลุกได้ถือถุงตั้งแถวกันเดี๋ยวครูบาอาจารย์ที่มาเทศนะครับนิมนต์ที่มาจากอาจารย์ต้นอาจารย์ชลัดแล้วก็อาจารย์มาจากอุบลเดี๋ยวลงไปข้างล่างใครจะได้ขึ้นคู่ขึ้นเดียวแต่ช่วงงานแบบนี้เราต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์ที่มาเวลาฟังเทศก็โยมก็มีเจ้าหน้าที่ไปแผ่แล้วก็1แผ่กันเทศแล้วก็ฝากมะขามหวานไม่ด้วยคนละถุงมาตั้งแถวกันไม่ไวใช้เวลามันไม่เวลาวันเดียวมาแถวหน้าก่อนลูกคุณแม่เด้อมาข้างหน้าหาอาจารย์ก่อนตั้งแถวนี่ปุ๊บไปนู่นเลยเนี่ยไปข้างไปต่างๆไปให้ทั่วตอนนี้โยมกำลังจะเข้าห้องน้ำรีบเข้ารีบมานะไม่มีพักแม้แต่นาทีเดียวเพราะการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกถ้าเราจะแผ่ตอนดึกๆโยมก็จะหลับเดี๋ยวรวมจะหลอยไปเข้าเต็นท์ขอครั้งเดียวโยมนะโยมครั้งเดียว1ถวายการเทศแล้วเวลาพระเทศลงโยมไม่ต้องลุกมาก็ได้เด้อไม่ลุกมาถวายคือให้โยมใส่ครั้งเดียวทั้งทอดพระป่าด้วย1โยมมาแถวหน้าเลยโยมแม่แถวหน้าเนี่ยขอตัดสัญญาณมาที่ผู้ดำเนินรายการ
ออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับณขณะนี้ท่านสาธุชนกำลังติดตามรับชมรับฟังการถ่ายทอดสดกิจกรรมงานปฏิบัติธรรมสัญจรณพระธาตุนาดูลอำเภอนาดูลจังหวัดมหาสารคามซึ่งจัดขึ้นโดยเครือข่ายสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติทั่วราชอาณาจักรซึ่งในวันนี้มีผู้อำนวยการสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติประจำจังหวัดต่างๆได้มารวมตัวกันที่พระธาตุนาดูลเพื่อมาร่วมแรงแข่งขันมาร่วมกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยการขึ้นแสดงธรรมให้บรรดาสาธุชนญาติโยมที่มีศรัทธาเดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ได้สดับรับฟังกันไปตลอดทั้งคืนจนถึงรุ่งเช้าของอีกวันหนึ่งซึ่งขณะนี้ท่านอาจารย์พระครูดมวรานุวัฒน์ท่านกำลังซักซ้อมทำความเข้าใจกับบรรดาญาติโยมสาธุชนที่อยู่ในพื้นที่เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยและเกิดความพร้อมอย่างสูงสุดในการฟังธรรมในค่ำคืนนี้ซึ่งพระเถระผู้ทรงคุณความรู้รูปแรกที่จะมาแสดงธรรมในค่ำคืนนี้ก็คือท่านอาจารย์พระครูสิริพัฒนานิเทศหรือพระอาจารย์มหานำพลเจ้าคณะอำเภอท่านเป็นเจ้าคณะอำเภออยู่ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดกาฬสินธุ์ญาติโยมนะฮะเจ้าคณะอำเภอภูสิงห์จังหวัดมหาสารคามจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านจะได้ขึ้นแสดงธรรมเป็นองค์แรกและต่อจากนั้นเราก็จะได้มาฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์อีกรูปหนึ่งซึ่งถือว่าท่านเป็นบุคคลนักเผยแผ่ธรรมะนักบรรยายให้ความรู้แก่เด็กๆเยาวชนเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่นิยมของชาวจังหวัด101และหลายๆจังหวัดในภาคอีสานนั่นก็คือท่านอาจารย์พระครูบุรพาธรรมบัณฑิตหรือพระอาจารย์พระครูอารีเจ้าอาวาสวัดหนองพอกขออภัยเจ้าอาวาสวัดหนองพอกอำเภอหนองพอกจังหวัด101แล้วก็จะมีรูปต่อๆไปโดยลำดับซึ่งในช่วงนี้องค์แสดงธรรมองค์แรกก็ได้ขึ้นสู่ธรรมาสน์แล้วนะโยมนะซึ่งท่านพระครูสิริพัฒนานิเทศหรือพระอาจารย์มหานำพลด็อกเตอร์ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทองใบวัดนาหลวงนะฮะอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีท่านได้มาดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดภูสิงห์ในปัจจุบันนะโยมนะตอนนี้เดี๋ยวเราไปฟังการอาราธนาธรรมและไปฟังธรรมโดยพร้อมเพรียงกันนะโยมนะกาตัญชาลีอันดังๆโยมช่วยกันดังๆอายาจาธาสันติทาสันตาคนไหนได้ดังๆจะได้ไปถึงพรหมราชาคาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังปัจฉังกราบนิมนต์เจ้าค่ะธรรมจารีสุขขังเสติ ขอความนอบน้อมแด่องค์ผู้มีพระภาคผู้เป็นสัพพัญญูตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเสียงกล้าว
ขอถวายความเคารพเพื่อขอโอกาสพระเถรานุเถระคณะสงฆ์เพื่อนสหธรรมิกผู้มีศีลเป็นที่รักขอความผาสุกทุกประการจงบังเกิดมีแด่สาธุชนทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้เอาโอกาสแต่นี้ไปก็จะได้เป็นตัวแทนของหมู่คณะทั้งในฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์เพื่อที่จะได้กล่าวอนุโมทนากถาเสริมธรรมเสริมปัญญาในวาระสำคัญของพวกเราทุกคนก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธากุศลเจตนากุศลกิริยาและกุศลสามัคคีของทุกๆคนด้วยในวันนี้เราทั้งหลายมีฉันทามติร่วมกันได้มารวมกันณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์และสำคัญแห่งนี้ก็คือองค์พระธาตุนาดูลอันเป็นองค์แทนแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่จะเข้าเฝ้าด้วยการปฏิบัติบูชาโดยความร่วมมือของคณะสงฆ์ในนามสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติเครือข่ายทั่วประเทศซึ่งถือว่าเป็นคณะสงฆ์ซึ่งเป็นแกนนำในการเผยแผ่พุทธธรรมในยุคสมัยอาตมาภาพได้รับฉันทานุมัติให้เป็นองค์ปฐมในการปรารภธรรมในโอกาสนี้ก็ขออนุญาตที่จะแนะนำตัวสักเล็กน้อยอาตมาภาพมีนามว่าพระครูสิริพัฒนนิเทศซึ่งอาจจะไม่คุ้นชินเท่าไหร่กับญาติธรรมส่วนใหญ่ก็จะเรียกพระมหานำพลปัจจุบันก็ปฏิบัติหน้าที่คณะสงฆ์เป็นเจ้าคณะอำเภอสหัสขันธ์ที่กาฬสินธุ์โน้นแล้วก็ได้รับความไว้วางใจให้เป็นประธานฝ่ายเผยแผ่จังหวัดกาฬสินธุ์ความจริงก็เป็นกัลยาณมิตรแล้วก็เป็นญาติธรรมของพวกเราทั้งหลายมาเนิ่นนานแต่ด้วยความที่ห่างเหินหมู่คณะมาพักหนึ่งพักใหญ่พอสมควรวันนี้จึงมีความรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมในโครงการนี้แล้วก็ครูบาอาจารย์ก็ได้มอบหมายให้มาเป็นองค์กล่าวธรรมะเป็นเบื้องต้นจึงขอชื่นชมแล้วก็อนุโมทนาบุญทุกๆคนสิ่งที่อยากจะปรารภกับท่านทั้งหลายเป็นเบื้องต้นคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องที่ว่านั้นก็คือพุทธธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นต้นเรื่องที่ทำให้พวกเราทั้งหลายได้มารวมกันตรงนี้และก็เป็นทั้งเป้าหมายที่พวกเราทั้งหลายก็ต่างปรารถนากล่าวคือว่าพวกเราทั้งหลายมีพุทธธรรมหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเป็นที่พึ่งเป็นทุกสิ่งทุกอย่างก็ว่าได้เป็นทั้งเป้าหมายเป็นทั้งเครื่องส่งเสริมกำลังใจเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขตามอัตภาพฉะนั้นวันนี้ในโครงการปฏิบัติธรรมสัญจรปรารภที่องค์พระธาตุนาดูลก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่สำคัญสำหรับทุกๆคนสิ่งที่อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจร่วมกันในเบื้องต้นก่อนก็คือวัตถุประสงค์ของโครงการที่พวกเราทั้งหลาย
ต่างก็มีความเข้าใจตรงกันพอสมควร แต่ก็เพื่อให้เกิดประโยชน์ร่วมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งญาติธรรมที่อยู่ทางบ้านที่กำลังติดตามรับชมรับฟังการถ่ายทอดสัญญาณทางสถานีวิทยุแห่งชาติเครือข่ายต่างๆจะได้เข้าใจถึงความเป็นมาความเป็นอยู่ตลอดถึงความตั้งใจที่เราจะร่วมกันดำเนินการในครั้งนี้กล่าวคือว่าเราทั้งหลายมีความมุ่งหมายสูงสุดที่จะกระทำพุทธบูชาคือปฏิบัติบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรามีความเชื่อว่าการที่พวกเราทั้งหลายได้กระทำความดีเป็นพุทธบูชาจะเป็นเหตุนำมาซึ่งความเป็นสุขในปัจจุบันและเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ในที่สุดความเป็นสุขในปัจจุบันนี้คือความปรารถนาในทิฏฐธรรมหรือเรียกอย่างหนึ่งก็ว่ามนุษย์สมบัติเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ก็เป็นความปรารถนาสูงสุดในทางพระพุทธศาสนาของเราก็คือมรรคผลนิพพานจึงอยากให้ท่านทั้งหลายที่อยู่ตรงนี้ตลอดถึงท่านที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านให้ได้เข้าใจถึงความมุ่งหมายในเบื้องต้นว่าเราทั้งหลายต้องการที่จะสร้างเหตุแห่งความสุขในปัจจุบันและก็สร้างเหตุเพื่อเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ในที่สุดนี้ประการหนึ่งประการที่สองเหตุที่เราทั้งหลายต้องมารวมกันมากมายอย่างนี้มิได้มีความมุ่งหมายเฉพาะบุคคลแน่นอนว่าเราต้องการที่อยากจะแบ่งปันประโยชน์สุขให้กับสังคมแม้กระทั่งโลกใบนี้บนพื้นฐานแห่งความเชื่อว่าพุทธธรรมคือคำตอบทุกคนมีคำถามในใจครอบครัวมีคำถามสังคมมีคำถามและโลกนี้ก็มีคำถามอยู่ตลอดเวลาเราเชื่อว่าพุทธธรรมคือคำตอบสุดท้ายสำหรับทุกคำถามนั้นหมายความว่าพุทธธรรมคือคำตอบของสังคมฉะนั้นในการมาทำความดีของพวกเราในรูปแบบโครงการอย่างนี้ก็มีความมุ่งหมายที่จะร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะบรรเทาทุกข์ของสังคมและก็แบ่งปันความสุขให้กับสังคมเพราะพุทธธรรมอุปมาเหมือนกับแสงแห่งพระอาทิตย์ที่ปกคลุมพื้นโลกนี้ให้แสงสว่างให้ความอบอุ่นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสไว้ว่าพระอาทิตย์รุ่งเรืองกลางวันพระจันทร์รุ่งเรืองกลางคืนแต่พุทธธรรมรุ่งเรืองทั้งกลางวันและกลางคืนสำหรับบุคคลผู้มีศรัทธาเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายที่อยู่ตรงนี้ตลอดถึงพี่น้องสาธุชนที่สนใจติดตามรับชมอยู่ก็อยากจะให้เข้าใจร่วมกันเพื่อที่เราทั้งหลายจะได้กระทำการพุทธบูชายังประโยชน์สุขให้กับตนเองก็เรียกว่าอัตถประโยชน์ประโยชน์สุขแก่กันและกันเรียกว่าปรัตถประโยชน์แล้วก็ประโยชน์สุขส่วนรวมเรียกว่าอุปยัตถประโยชน์ต่อไปด้วยว่าเราทั้งหลายได้เดินทางมาถึงสมัยที่เราเรียกกันจนคุ้นชินว่าโรคไร้พรมแดนมีลักษณะการก็คือไร้ขอบเขตไร้เหตุผลรวดเร็วและรุนแรงหมายความว่าเราทั้งหลายเดินทางมาถึงสมัยที่เทคโนโลยีได้เชื่อมโยงให้เราทั้งหลายได้รับรู้รับทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่บนโลกใบนี้อยู่ตลอดเวลาอายตนะทั้ง6ของเรานี่มีตาเป็นต้นต้องรับรู้ต้องดูต้องฟังในสิ่งซึ่งเกิดขึ้นอยู่บนโลกใบนี้เพราะฉะนั้นความจำเป็นในการที่เราทั้งหลายจะต้องดำรงชีวิตด้วยความถูกต้อง
สติต้องว่องไวจิตใจต้องเข้มแข็งปัญญาต้องรู้แจ้งจึงเป็นหลักธรรมที่สำคัญสติว่องไวก็หมายถึงว่าเราทั้งหลายต้องมีสติจิตใจเข้มแข็งก็คือต้องทนทานสามารถที่จะอยู่กับทุกสถานการณ์ได้ปัญญาต้องรู้แจ้งก็คือต้องเข้าใจโลกตามความเป็นจริงเมื่อเราเดินทางมาถึงยุคสมัยเช่นนี้อาตมาภาพได้ให้ลักษณะการของโลกนี้เป็นคำพูดชินเพื่อชินหูว่ายุคสมัยโลกหูตากว้างไกลแต่จิตใจคนกลับสับสนหรือจิตใจกลับคับแคบโบราณก็ว่าสิ่งที่กว้างที่สุดก็ไม่มีอะไรเกินใจคนและสิ่งที่แคบที่สุดก็ไม่มีอะไรเกินใจคนเช่นกันยุคนี้เป็นยุคที่หูตากว้างไกลในขณะเดียวกันจิตใจกับสับสนดังนั้นในฐานะที่เราทั้งหลายเป็นพุทธบริษัทเรามีความจำเป็นที่จะต้องศึกษาธรรมให้เข้าใจน้อมนำธรรมมาใช้มาปฏิบัติให้ถูกต้องและครองชีวิตของตนเองให้ดีศึกษาธรรมะให้เข้าใจน้อมนำธรรมมาใช้ให้ถูกต้องและครองชีวิตของตนเองให้ดีเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนก็ฝากว่าถึงแม้ว่าสิ่งที่พวกเรามาพบกันมาร่วมกิจกรรมกันนี้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆดูเหมือนว่าจะไม่ได้อะไรมากมายแต่ก็ขอให้เราทั้งหลายได้รู้ว่าการใดที่เราทำด้วยความศรัทธาอานิสงส์จะเกิดยิ่งสำหรับเราพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าปุญญัญเจปุริโสกยิรากยิราเถนังปุณปุนังตัมมหิฉันทังกยิราถะสุขโขปุญญสาจโยหากแม้นว่าจิตยินดีที่จะทำบุญก็จงรีบทำถ้าไม่รีบทำใจมันจะยินดีในบาปพึงทำความพอใจในบุญเพราะการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้นี่คือพุทธดำรัสที่สาธุชนทั้งหลายคุ้นชินแน่นอนฉะนั้นเมื่อเราเดินทางมาถึงยุคสมัยเช่นนี้อาตมาภาพคิดว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้พุทธธรรมให้เข้าใจและน้อมนำไปปฏิบัติให้ถูกต้องและครองชีวิตของตนเองให้ดีนะอันหนึ่งลักษณะการของสังคมเปลี่ยนไปนะชีวิตจิตใจของผู้คนก็เปลี่ยนแปลงลักษณะการหมายถึงลักษณะของสังคมที่มันเปลี่ยนไปอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าแต่ก่อนนี่เรานั่งสนทนาธรรมอย่างนี้นะก็ขอทบทวนความทรงจำสำหรับใครบางคนซึ่งพอคุ้นชินกันอาตมาเองก็เป็นกัลยาณมิตรที่เรียกว่าเป็นยุคริเริ่มต้นๆของการจัดปฏิบัติธรรมที่องค์พระธาตุพนมแต่ยอมรับว่าระยะหลังๆให้หลังมาก็ห่างเหินหน่อยนึงด้วยมีศาสนกิจอื่นๆก็เลยบริหารจัดการชีวิตไม่ได้ไปร่วมกิจกับเพื่อนเท่าไหร่กำลังจะสื่อสารว่าจริงๆแล้วพวกเราทั้งหลายก็เป็นผู้ที่มีความคุ้นชินคุ้นเคยกันดีก็จึงอยากจะให้พวกเราทั้งหลายนั้นได้มีความรู้มีความเข้าใจไปด้วยกันสิ่งที่อยากจะปรารภกับพวกเราก็คือเรามาถึงสมัยที่เราทั้งหลายจำเป็นที่จะต้องเข้าใจบริบทสังคมที่มันเปลี่ยนไปขออนุญาตยกตัวอย่างสักเล็กน้อยถ้าหากว่าเราทั้งหลายสนทนากันอยู่นี่มันก็มีแค่คนพูดกับคนฟังที่สนทนากันอยู่หมายความว่ามันไม่มีอะไรอื่นนอกจากคนพูดและคนฟังเราเคยได้ยินพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าศรัทธายะสุนาติถ้าฟังธรรมด้วยความศรัทธาอานิสงส์จะยิ่ง
สักจังสุนาติ ถ้าฟังธรรมด้วยความเคารพอานิสงส์จะยิ่งแต่เมื่อโลกมันเดินทางมาถึงยุคสมัยที่พูดไปแล้วหูตากว้างไกลแต่จิตใจสับสนเพราะว่าเรามีสิ่งซึ่งเข้ามาแชร์ความสนใจของเราไปความจริงมันก็เลยมีอยู่3ลักษณะด้วยกันประการที่1ก็คือความจริงในใจทุกคนมีความในใจทั้งนั้นนั่งอยู่ตรงนี้เนาะมีความในใจอยู่คนเดียวก็มีความในใจประการที่2ก็เรียกว่าความจริงที่เราเจอกันจริงคือเจอเนี่ยอย่างตรงเนี้ยท่านทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านที่รับชมการถ่ายทอดสัญญาณภาพและเสียงก็อาจจะอนุมานเอาบรรยากาศแต่ตราบใดที่ไม่ได้มานั่งหรือได้มาอยู่ร่วมก็ยากที่จะเข้าใจถึงบรรยากาศที่แท้จริงนะเรียกว่าท่านไม่ได้มาเจอด้วยตัวท่านเองเดี๋ยวนี้มีความจริงอย่างที่3เข้ามาประกอบก็เรียกว่าความจริงในจอซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นความจริงที่มีอิทธิพลต่อผู้คนมากมายแต่พวกเราทั้งหลายก็พยายามที่จะเข้าใจและเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์รวมความว่าเรามีความจริงในใจเรามีความจริงที่เจอแล้วก็มีความจริงในจอเหตุที่ต้องพูดเรื่องนี้ขึ้นประกอบเพียงต้องการสื่อสารว่าชีวิตของพวกเรามาอยู่กับโลกที่มีลักษณะอย่างนี้โลกจะเปลี่ยนไปอย่างไรก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับความศรัทธาและความตั้งใจของเราเพราะฉะนั้นวันนี้คิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ขอให้ทุกๆคนได้พุทธานุสติและนึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสำคัญธรรมานุสติและนึกถึงพระธรรมคำสอนอันเป็นสัจจะที่พระองค์ประทานให้สังขานุสติและนึกถึงพระสงฆ์ผู้ซึ่งเป็นกัลยาณมิตรเป็นแบบอย่างเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราตลอดถึงและนึกถึงคุณงามความดีที่เราทั้งหลายได้บำเพ็ญหลวงพ่อพูดอนุสติ10ประการโดยย่อไว้เพื่อให้เข้าใจง่ายเหลือแค่3พิสดาร10เหลืออยู่แค่3ก็สิ่งที่เราควรระลึกนึกถึงอยู่เสมอประการที่1ก็คือระลึกนึกถึงคนดีประการที่2ก็คือระลึกนึกถึงความดีและประการที่3ก็คือระลึกนึกถึงความจริงอนุสติ10นี้เป็นกรรมฐานอย่างหนึ่งระลึกนึกถึงคนดีก็หมายถึงว่าระลึกนึกถึงคนที่เรามีความเข้าใจว่าท่านเป็นคนดีแล้วก็เป็นต้นแบบเป็นแรงบันดาลใจในทางที่ดีให้กับเราเช่นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันนี้ก็อยากจะพูดกับพวกเราทั้งหลายในบรรยากาศของกัลยาณมิตรที่หลากหลายอย่างนี้อาจจะมาต่างถิ่นเดี๋ยวขออนุญาตพูดแทรกนิดหนึ่งเรามาต่างถิ่นต่างที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นไม่ใช่เฉพาะภาคอีสานมีภาคกลางด้วยอีสานตอนบนด้วยก็อาจจะดูเป็นกลุ่มเป็นก้อนนิดหนึ่งเมื่อกี้เดินเข้ามาโยมก็ฝั่งโน้นก็กำลังสมาทานศีล5ในขณะที่ฝั่งโน้นก็สมาทานส้มตำอยู่อาตมาก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆเนาะอันนี้ก็จะบอกว่าก็อย่าไปถือสาว่ากันอะไรเนาะเอาหัวใจเป็นสำคัญอาตมาเชื่อว่าคนที่มาวันนี้เนี่ยจิตใจเต็มร้อยแน่นอนจิตใจเต็มร้อยที่จะมาทำการพุทธบูชานะส่วนว่าทำได้แค่ไหนอย่างไรก็ตามกำลังจึงอยากให้ท่านทั้งหลายได้นึกถึงคนดีคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านึกถึงคนดีคือพ่อแม่ผู้ให้ชีวิตนึกถึงคนดีคือผู้มีพระคุณมันจะทำให้เราเกิดความภูมิใจญาติโยมถ้าจะเอาสิ่งซึ่งอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเป็นเหตุทำให้เราได้นึกถึงคนดีก็อาจจะนึกถึงบรรพบุรุษที่ท่านสร้างบ้านสร้างเมืองทั้งสร้างบ้านทั้งสืบทอดทั้งส่งต่อพระพุทธศาสนามาให้พวกเรานึกออกไหม
ว่าเรานั่งตรงนี้เนี่ยเรากำลังมาเสวยสิ่งซึ่งเป็นมรดกของบรรพชนถ้าหากว่าบรรพชนท่านไม่ได้ศึกษาท่านไม่ได้สืบสารท่านไม่ได้ส่งต่อพระพุทธศาสนามาไม่ถึงเราแน่นอนเพราะฉะนั้นที่กล่าวมาโดยย่อขอให้ทุกคนระลึกนึกถึงท่านเหล่านั้นด้วยความภาคภูมิใจประการที่สองระลึกนึกถึงความดีความดีในที่นี้หมายถึงความดีของตนเองอย่าเข้าใจเป็นอื่นที่พูดตรงนี้เนื่องจากว่าปรากฏการณ์ในทางสังคมที่มีปรากฏดัดเดือนมากมายหนึ่งในนั้นก็คือความที่พวกเราเจ็บป่วยทั้งโรคทางกายแล้วก็โรคทางจิตใจไปพร้อมๆกันโรคทางกายนี่ก็เรียกว่าสโตรกนะโรคฮอตฮิตนะซึ่งเป็นเรื่องของทางกายภาพไม่มีความรู้ทางนี้โดยตรงแต่ก็เอามาปรารภประกอบเพื่อให้เห็นว่าความเครียดหรือการบริหารกายที่ไม่พอดีก็เป็นเหตุนำมาซึ่งความเจ็บป่วยโรคที่สองก็เป็นโรคซึมเศร้าโรคซึมเศร้าก็คืออาการที่จิตใจอยู่ในลักษณะที่ขาดที่พึ่งขาดที่พักขาดที่อยู่ทั้งที่พึ่งที่พักที่อยู่เหมือนคนกำพร้ามองซ้ายก็ไม่เห็นพ่อมองขวาก็ไม่เห็นแม่แลไปไหนก็ไม่มีใครที่เรารู้จักรู้สึกว้าเหวอุปมาก็เหมือนกับจิตใจของพวกเราที่สร้างคุณงามความดีมาทั้งชีวิตแต่เรากลับลืมเขาไปทั้งที่ความเป็นจริงแล้วจิตตังประภัสสรังจิตของเรานี่ประภัสสอนอยู่จิตของเรานี่ผ่องใสอยู่แต่เพราะความไม่รู้และความไม่แคร์ความไม่รู้และความไม่แคร์นี่แหละเป็นเหตุทำให้อุปกิเลสมันจรเข้ามาญาติโยมฟังทันเนาะดูญาติโยมตั้งใจฟังหลายท่านอยู่แต่บางท่านก็ตั้งใจอยู่แต่ว่ากายงอนิดนึงเหตุที่จิตใจเราเศร้าหมองนี่เพราะว่าหนึ่งไม่รู้สองไม่แคร์อาตมาชอบใช้ภาษาเข้าใจง่ายนะต้องขออภัยบรรดานักปราชญ์ที่เคร่งครัดเรื่องภาษาบาลีอันนี้ก็เป็นนักภาษาบาลีเหมือนกันแต่เวลามาพูดกับโยมชอบพูดภาษาอย่างนี้กำลังพูดถึงเรื่องว่าเหตุที่จิตใจเราเศร้าหมองภาษาพระก็เรียกอุปกิเลสอุปะคือเข้าไปนะสิ่งซึ่งเข้าไปทำให้ใจเศร้าหมองนะจะเรียกว่าอุปกิเลสก็ได้หรืออะไรก็ตามทีแต่เหตุที่ทำให้เราต้องจิตใจเศร้าหมองเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าก็คือความไม่รู้และก็ความไม่แคร์ไม่รู้มีหลายระดับหนึ่งไม่รู้ตัวคือขาดสติสองไม่รู้เรื่องคือไม่เข้าใจชีวิตไม่เข้าใจโลกไม่เข้าใจธรรมถึงจะตั้งสติซะดีแต่ก็ไม่รู้เหนือรู้ใต้ไม่รู้บาปบุญคุณโทษมีสติอยู่แต่ไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอันนี้ก็เป็นเหตุทำให้ใจเศร้าหมองได้รวมความโดยย่อก็ว่าความไม่รู้คือวิชชาสาเหตุทำให้ใจเศร้าหมองอย่างที่สองก็คือความไม่แคร์รู้ทั้งรู้อันนั้นบุญอันนี้บาปรู้ทั้งรู้อันนั้นควรนี้ไม่ควรแต่ไม่แคร์ก็เป็นปัญหาหนึ่งซึ่งทำให้จิตใจของเราเศร้าหมองจนได้สรุปโดยย่อๆว่าระลึกนึกถึงคนดีที่เราเคารพท่านจะทำให้เราภูมิใจระลึกนึกถึงความดีของตนมีทานศีลภาวนาเป็นต้นที่เราทั้งหลายทุกคนนั่งตรงนี้บำเพ็ญมาจะทำให้เรามีความสุขใจนึกออกไหมมีความสุขทรัพย์ใดจะยิ่งเท่าบุญกุศลไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่พระองค์จะทรงตรัสรู้ต้องใช้คำว่าพระโพธิสัตว์ทรงตั้งสัจวาจาว่าตราบใดที่ไม่บรรลุโพธิญาณตราบนั้นพระองค์จะไม่ทรงเสด็จลุกจากอาสนะที่นั่งเป็นต้นแม้เลือดในกายจะเหือดแห้งเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามทีเท่านั้นเองบรรดามารพญามารธิดามารบุคลาธิฐานกล่าวไว้อย่างนั้นพลั่งพลูเข้ามาสร้างปัญหาจูงใจให้พระองค์เลิกลาความเพียร
ความหมายในที่นี้ก็หมายถึงว่าสิ่งซึ่งเป็นอุปกิเลสในใจนี่แหละปลุกเรามันเร่าร้อนราคะคิไฟคือราคะโทสะคิไฟคือโทสะโมหะคิไฟคือโมหะเร่าร้อนขึ้นมาในใจทันทีประเด็นคือว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงผ่านเหตุการณ์นั้นได้อย่างไรหยิบมาคุยกับพวกเราทั้งหลายตรงนี้อย่าเข้าใจว่าเป็นเรื่องไกลตัวเหตุที่พระองค์ทรงผ่านเหตุการณ์อันหนักหน่วงไปได้ก็คือพระองค์ระลึกนึกถึงความดีที่พระองค์เคยบำเพ็ญตั้งแต่ยังเยาว์ตั้งแต่ชาติก่อน1 ชาติ2 ชาติ3 ชาติไล่จนนับชาติไม่ถ้วนความหมายก็คือว่าความดีที่พระองค์ทรงบำเพ็ญนั่นแหละเป็นเหตุทำให้พระองค์จิตใจหนักแน่นกับความดีและก็สามารถทนทานกับปัญหาเฉพาะหน้าจึงเอามาเป็นอุปมาให้เราทั้งหลายได้เข้าใจว่าเวลาเราเผชิญปัญหาอย่าคล่ำครวญแต่จงใคร่ครวญอย่าโวยวายมันจะวอดวายแต่ตั้งสติให้ดีแล้วก็ระลึกนึกถึงความดีของเขาเองว่าเราก็คนหนึ่งทานก็เคยบำเพ็ญศีลก็เคยรักษาภาวนาก็เคยปฏิบัติเคยทุกคนนั่งตรงนี้นี่พูดแทนท่านทั้งหลายต้องการสื่อความหมายว่าเวลาที่ไม่สบายกายไม่สบายใจก็อย่าได้ตีอกชกตัวให้ตั้งสติระลึกนึกถึงว่าเราก็คนหนึ่งเราก็สร้างคุณงามความดีมาจนถึงวันนี้เราควรที่จะมีความภาคภูมิใจเราควรที่จะมีความอบอุ่นใจนี่คืออานิสงส์ของการระลึกนึกถึงความดีของตนนี่ฝากให้ท่านทั้งหลายตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวนี้ไปจนย่ำรุ่งพรุ่งนี้ขอให้ระลึกอยู่เสมอประการสุดท้ายสำคัญที่สุดก็คือระลึกนึกถึงความจริงความจริงก็คือความจริงในที่นี้คือพุทธธรรมคือคำสอนของพระพุทธเจ้าระลึกนึกถึงอยู่เสมอถ้าเราระลึกนึกถึงพุทธธรรมอยู่เสมอนี้ชีวิตเราก็จะอยู่กับความเป็นจริงเราจะเห็นสิ่งทั้งหลายเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาของชีวิตธรรมดาของโลกธรรมดาของธรรมสาธุชนทั้งหลายที่พวกเราทั้งหลายมีชีวิตที่ประหนึ่งว่าเรือที่มันลอยไปอยู่บนผิวน้ำคลื่นเล็กบ้างใหญ่บ้างลมพายุบ้างกระโชกซ้ายขวาเรือก็โครงเคลงล่มแหล่ไม่ล่มแหล่คนที่อยู่บนเรือก็ใจไม่ดีสิ่งที่จะทำให้เรือไปรอดก็คือคนอยู่บนเรือนั่นแหละต้องค่อยๆประคับประคองเรือน้อยแต่ถ้าหากว่าเราโวยวายหรือทำอะไรขึ้นมาเรือนั่นก็จะอับปางได้ในที่สุดกำลังจะสื่อความหมายว่าการที่เราทั้งหลายนี่เรือในที่นี้คือจิตใจของเราเองเรือคือจิตใจสิ่งที่จะรักษาเรือใจให้ปกติสุขในท่ามกลางที่คลื่นที่มันซัดอยู่ตลอดเวลานี่ก็คือสติพระพุทธเจ้าหรือศาสนาของเราจึงเน้นธรรมที่เป็นเครื่องคุ้มของโลกเปรียบเหมือนหลังคาเปรียบเหมือนฝาบ้านเปรียบเหมือนเครื่องมุงบังก็คือสติสติมโตสทาพัทธังสติมโตสุเวสยโยผู้มีสติเป็นผู้เจริญผู้มีสติเจริญทุกวันท่านทั้งหลายนั่งอยู่นี่เข้าใจความหมายดีคำว่าสติคืออะไรแต่ที่ย้ำก็อยากให้เห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญการระลึกนึกถึงพุทธธรรมก็คือการเป็นอยู่อย่างมีสติสติว่องไวจิตใจเข้มแข็งปัญญาต้องรู้แจ้งอาตาสติมาอาตาปีสัมปชาโนนั่นเองนะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันบนโลกความเป็นจริงที่มันไม่เคยนิ่งเลยธรรมดาของชีวิตใครควรอยู่บ่อยๆอยู่ตรงนี้ธรรมดาชีวิตคืออะไรชีวิตของพวกเราเมื่อมีเกิดก็ต้องแก่เจ็บตายสมหวังผิดหวังเนาะนี่คือชีวิตจริงอุปาทะเกิดขึ้นติติตั้งอยู่พังคะแตกดับพูดกับตัวเองแรงๆธรรมะที่แท้จริงเป็นสิ่งที่ต้องพูดกับตัวเองให้มากพูดกับคนอื่นให้น้อยหมายความว่าธรรมะที่แท้จริงเป็นสิ่งบอกกันไม่ได้อานิสงส์ของทานคืออะไรอานิสงส์ของศีลคืออะไร
อานิสงส์ของสมาธิเป็นอย่างไรอานิสงส์ของการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นอย่างไรแม้เราจะไปยกพระไตรปิฎกอ้างหลักธรรมะประกอบแค่ไหนคนฟังก็ไม่มีทางเข้าใจตราบใดที่ไม่ได้ภาวนาเองนี่ความหมายก็คือคำว่าธรรมะที่แท้จริงคือสิ่งที่ต้องพูดกับตัวเองก็เพียงแต่ว่าเราเดินทางมาถึงสมัยที่อาจจะได้ยินธรรมะในลักษณะต่างๆขึ้นมาบ้างหลวงพ่อพูดในที่นี้เผื่อเป็นประโยชน์ว่าธรรมะเดี๋ยวนี้มันมีอยู่4ลักษณะด้วยกันโดยย่อนะไปไวๆนิดหนึ่งท่านให้พูดประมาณหนึ่งเดี๋ยวครูบาอาจารย์ก็จะมาต่อยอดธรรมะตามความเรียกธรรมะตามหลักการธรรมะตามความคิดเห็นธรรมะตามคำคอมเมนต์และธรรมะตามความเป็นจริงธรรมะตามหลักการก็คือเราชาวพุทธทั่วโลกถือสูงสุดก็คือพุทธธรรมที่จารึกไว้ในพระไตรปิฎกอันนี้เราก็ยกไว้เหนือเสียร9เป็นที่ยุติตรงกันว่าพระไตรปิฎกก็คือคัมภีร์ที่บันทึกคำสั่งสอนของพุทธะเพราะฉะนั้นการเรียนพระไตรปิฎกให้เข้าใจอย่างน้อยที่สุดก็เข้าใจในหลักการที่ถูกต้องหลักการสำคัญไว้มีโอวาทปาติโมกข์เป็นต้นก็จะทำให้เราไม่หลงทิศหลงทางหรือหลงทางก็ขึ้นสู่ทางได้พระไตรปิฎกก็อาจจะอุปมาเหมือนแผนที่เดินทางเรามีแผนที่อยู่ในมือถึงเราจะเดินยังไม่ถึงปลายทางแต่เราก็มั่นใจว่าเราไม่หลงทางไม่หลงทางไม่หลุดทางไม่เล่นทางแล้วก็ไม่หลอยทางด้วยจะเห็นว่าที่เดินไม่ถึงหรือทำอะไรไม่สำเร็จนี่ไม่หลงก็เล่นไม่เล่นก็หลุดไม่หลุดก็หลอยอยู่แถวๆนี้แหละเพราะฉะนั้นหลักธรรมะคือหลักธรรมธรรมะธรรมหลักการนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญก็อาศัยพวกเราเนี่ยแหละคุยสู่กันฟังเดี๋ยวนี้มีโซเชียลเน็ตเวิร์กใครอยากรู้ว่าพระเจ้าสอนเรื่องอะไรก็เซิร์ชดูเป็นเรื่องที่ไม่ยากประการที่2ธรรมะตามความคิดเห็นต้องแยกให้ออกคำว่าความคิดเห็นก็เกิดจากประสบการณ์ของคนนั้นๆเช่นหลวงพ่อเคยนั่งสมาธิหลวงพ่อเข้าสมาธิตั้งแต่อุปัจจาระเป็นต้นได้รับสภาวะเกิดขึ้นเช่นจิตใจสงบเกิดความเยือกเย็นเกิดความผ่อนคลายเกิดภาวะต่างๆขึ้นก็มาเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังเรียนรู้วิธีปฏิบัติไว้นิ่งหลวงพ่อฝึกไว้นิ่งมาหลวงพ่อเทียนพ่อคำเขียนฝึกไว้นิ่งอย่างนี้ก็ได้สมาธิก็เอามาเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังประสบการณ์ระหว่างการฝึกนั่นก็เรียกว่าธรรมะตามความคิดเห็นฉะนั้นนั่งอยู่นี้มีความคิดเห็นทุกคนก็เป็นอัตโนมัติเป็นความคิดเห็นได้ไม่ผิดหรอกถ้ากอบด้วยกุศลเจตนาถ้าหากว่าเราทั้งหลายนั่งอยู่นี่มีกุศลเจตนาต่อกันคำพูดนั้นก็เป็นประโยชน์อันนี้ก็เรียกว่าธรรมะตามความคิดเห็นประการที่3ก็แล้วกันธรรมะที่เรียกว่าตามคำคอมเมนต์อันนี้เพิ่มให้เพราะเรากำลังอยู่ในโลกที่เรียกกันว่าโลกในจอความคิดเห็นถ้อยคำที่เขียนเพิ่มเติมเข้ามานี่เรียกธรรมะตามความคอมเมนต์มากมายถูกบ้างผิดบ้างหรืออะไรหลากหลายดูเหมือนว่าธรรมะในลักษณะอย่างนี้จะมีอิทธิพลต่อสังคมไม่น้อยแต่ก็ฝากที่ประชุมตรงนี้ให้ได้เข้าใจว่าความคอมเมนต์หรือความคิดเห็นที่มีอยู่ในโซเชียลต่างๆก็รับฟัง1รับรู้2เรียนรู้3อยู่ถูกต้องอย่าไปปฏิเสธสิ่งใดถ้าสิ่งที่เราไม่เข้าใจจริงๆถ้าเราไม่เข้าใจก็อย่าได้ปฏิเสธทันทีก็อย่าได้รับทันทีเมื่อรับรู้แล้วก็เรียนรู้รวมความแล้วธรรมะตามคำคอมเมนต์ก็รับทราบสุดท้ายก็คือธรรมะตามความเป็นจริงธรรมะตามความเป็นจริงก็คือธรรมะที่พวกเราทั้งหลายต้องปฏิบัติด้วยตัวเราเองไล่มาตรงนี้เพื่อเป็นประโยชน์ซึ่งกันและกันก่อนที่เราทั้งหลายจะปรงใจเชื่อปรงใจชอบหรือปฏิเสธก็ขอให้พิจารณาซะก่อนว่าเป็นธรรมะตามหลักการธรรมะตามความคิดเห็นส่วนตัวธรรมะตามคำคอมเมนต์หรือธรรมะตามความเป็นจริงขอให้ท่านทั้งหลายได้ใคร่ควรเพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่จะ
จะยังประโยชน์ให้กับชีวิตของเราจริงๆพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสชัดเจนว่าธรรมะที่แท้จริงก็คือสิ่งที่เราลงมือปฏิบัติทานให้ถึงจิตรักษาศีลให้ถึงใจเจริญภาวนาให้จิตปลอดภัยเราเท่านั้นจึงจะรู้ว่าเมื่อบำเพ็ญทานไปแล้วจิตของเราเป็นอย่างไรเมื่อรักษาศีลมีความสำรวมแล้วอวิปปติสารคือความไม่เดือดเนื้อร้อนใจนี่มันเป็นอย่างไรภาวนาให้จิตใจเกิดความสะอาดสว่างสงบเป็นอย่างไรเราสัมผัสด้วยตัวเราเองนี่คือธรรมะตามความเป็นจริงอยากให้พวกเราสนใจธรรมะในลักษณะอย่างนี้ให้มากกับยุคสมัยที่ได้กล่าวไปแล้วเอาย้อนไปบทความที่ว่าสิ่งที่เราพึงระลึกอยู่เสมอระลึกนึกถึงคนดีเพื่อให้เกิดความภูมิใจระลึกถึงความดีเพื่อให้เกิดความสุขใจอุ่นใจนะอย่าได้เหงาเลยอย่าได้เป็นคนสุดท้ายในสังสารในเส้นทางแห่งธรรมหมายความว่าพวกเราทุกคนโชคดีจริงๆนะหลวงพ่อพูดนี่ไม่ได้มาอวยให้ดีใจแต่โปรดเถอะท่านทั้งหลายคือผู้มีบุญมันจำเป็นต้องพูดอุปมาให้เห็นภาพบางครั้งก็นึกไม่ออกขนตาใกล้ตามองไม่เห็นแต่ถ้าหากว่าเราเปรียบเปรยพิจารณาให้ดีจะเห็นว่าพี่น้องของเราหลายชีวิตที่อยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายเขาไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งจะคิดว่าจะมานั่งอย่างนี้วางใจอย่างนี้ใกล้ควรทำอย่างนี้เพราะเขาอยู่ในพยันตรายนาดังที่ทราบหรือบางคนก็กำลังอยู่ในห่วงแห่งความเดือดร้อนลำบากดังนั้นอย่าให้พลาดโอกาสเมื่อมีโอกาสแล้วเอาโอกาสนึกถึงความดีตัวเองสุดท้ายระลึกถึงความจริงระลึกถึงความจริงพุทธธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นคำสอนเป็นสัจจะเป็นประทีปนำทางเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราเข้าใจหลวงพ่อใช้คำว่าระลึกนึกถึงความจริงอยู่เสมอก็จะทำให้เราทั้งหลายนี่เป็นผู้มีชีวิตที่ปลอดเบ้นภัยเข้าใจว่าพอดีกับเวลาในเบื้องต้นนี้ในฐานะเป็นองค์กล่าวปฐมในการปรารภธรรมก็ขออนุโมทนากับสหธรรมิกครูบาอาจารย์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ที่ได้ให้เป็นหุ้นส่วนแห่งบุญในโอกาสนี้ในการปรารภธรรมะขออนุโมทนาญาติธรรมกัลยาณมิตรพี่น้องชาวอำเภอนาดูนโดยเฉพาะพ่อเมืองท่านนายอำเภอท่านผู้กำกับส่วนราชการทุกส่วนผู้นำชุมชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอที่เมตตาให้ทั้งสถานที่ให้ทั้งความปลอดภัยความสบายใจแล้วก็ยังให้ธรรมะด้วยที่ขาดไม่ได้แน่นอนก็คือขออนุโมทนากัลยาณมิตรทุกๆคนก็ขอพลานิสงส์แห่งกุศลศรัทธากุศลเจตนากุศลสามัคคีที่พวกเราทั้งหลายได้บำเพ็ญในวันนี้จงประหนึ่งประทีปที่อยู่ในมือของพวกเราคนละเล่มส่องสว่างให้ไปถึงพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ไม่ปลอดภัยจงปลอดเวรเว้นภัยสุขกายสบายใจก็ขอให้ชีวิตของทุกท่านมีสันติสุขครอบครัวของท่านเกิดสันติภาพโลกนี้จงอยู่เย็นเป็นสุขดังมโนมาตรปรารถนาทุกประการรัตนัตยานุภาเวนะรัตนจยเตชะสาด้วยอำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพนับถือคุณพ่อแม่ผู้ให้ชีวิตครูบาอาจารย์ผู้ประหนึ่งพ่อแม่คนที่สองคุณงามความดีที่พวกเราทั้งหลายได้บำเพ็ญมาและบำเพ็ญอยู่อันเกิดจากทานศีลภาวนาเป็นต้นจงมารวมมาเป็นมหันตเดชเดชานุภาพปกปักรักษากายใจให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่มีชีวิตปลอดเวรเว้นภัยสุขกายสบายใจ
มีสติมีปัญญารู้แจ้งเห็นธรรมดำเนินชีวิตก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิด สาธุเอาญาติโยมกราบองค์แสดงธรรมพร้อมกันญาติโยมกราบที่สวย เพราะว่าภาพเราไปสู่สายตาชาวโลก200 กว่าประเทศชมเราอยู่ดูพร้อมเพียงกันนะเอากราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้ากราบ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา กราบ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา สาธุ สาธุอ้าวสิงโตมาถวายเอาจังหวัดเลยมาถวายทายธรรมมะขามหวานแล้วก็ทางกาญจนบุรี คุณโยมกาญจนาศรีวรเกียรติเอาเครื่องไทยธรรมแล้วก็ผ้าไตรมาถวายเครื่องไตรธรรมชุดหนึ่งแล้วก็ผ้าไตรจีวรไตรหนึ่งจากวัดธรรมแฝดถวายเครื่องไตรธรรมผ้าไตรจีวรหนึ่งไตรกับองค์ผู้แสดงธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าถ่ายทอดมาจากพระสงฆ์เป็นหนึ่งในพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสักขีพยานในหลักคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมลุงปิดไม่ลอยตัวปิดไม่ลอยด้วยลูกเสียงไม่ลอยมันWi-Fi มันเข้าเอาจะไม่สายอย่างเดียวจากกาญจนบุรีถวายประเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูเลยนะนี่นะพระครูสิริพัฒนานิเทศหรืออาจารย์มหาน้ำพลเดิมสาธุลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อภูยาอู่เด้สมัยก่อนเคยเจอกันแวบๆครับญาติโยมให้พรโยมสักน้อยหนึ่งสั้นๆครับเอวังโหตุเอวังตยาปฏิตะปัฏนาโหตุอภิวาทนาสีลิสะนิจังบุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏทันติอายุวโนสุขังพระลังสาธุกับขอบพระคุณประเดชพระคุณอาจารย์มหาน้ำพลเนาะเจ้าอาวาสวัดภูสิงห์ว่ะวัดชื่ออะไรนะผมเรียกแต่ภูสิงห์แต่วัดชื่อวัดจริงๆชื่อวัดอะไรนะวัดไตรภูมิอยากจะมีโอกาสได้ไปแบบบนสวรรค์อะไรสวยงามมากเป็นประธานฝ่ายเผยแผ่ของจังหวัดกาฬสินธุ์ยอมสาธุเป็นเจ้าคณะอำเภอสหัสขันธ์ต่อไปก็คือพระครูบูรพาธรรมบัณฑิตแล้วก็พระครูอาลีรองเจ้าหน้าอำเภอหนองพอกจังหวัด101สาธุองค์นี้ก็ไม่ธรรมดาอบรมเด็กอบรมเยาวชนอบรมตำรวจทหารบางทีจัดงานที่คนเป็นหลักพันหลักหลายพันสาธุสาธุดูแลครูบาอาจารย์เด้อเนี่ยสององค์นี้เนี่ยคือพระดาวรุ่งช่วยครูบาอาจารย์ญาติโยมแล้วเสร็จจากนี้ไปก็ธรรมะเสร็จจากพระครูรองเจ้าหน้าอำเภอหนองพอกก็คืออาจารย์มหาสุริยาสุนทรธรรมโมมาแล้วโยมสาธุหน่อยอาจารย์สุครูสุเมธธรรมสารอาจารย์วรรณะสุเมเทลูกหลานมหาสารคามสาธุเป็นรออยู่ข้างหลังแล้วเสร็จจากมหาสุริยาก็อาจารย์ใบบุญอาจารย์มหาสุริยาในเทศที่ไหนเมื่อ2 ปีก่อนคนติดตามเป็นล้านโยมเทศบ้านหนึ่งคือว่ายอดคนฟังยอดคนดูเยอะ
อาจารย์แล้วก็อาจารย์ใบบุญก็คนติดตามต่างๆเป็นหลักล้านญาติโยมก็ติดตามรับฟังวันนี้มาโยมอย่าหลับนะโยมนะถ้าฟังครูบาอาจารย์มหาสยามเนี่ยต้องเตรียมผ้าถุงอีก1 ถุงแล้วก็จะเตรียมเนี่ยแต่ถ้ามาเป็นตัวเดียวทำไงน้อเนี่ยหาโต๊ะหาก็ถ้าอาจารย์มหาสยามมาต้องให้ขึ้นบนนี้เด้อครูบาอาจารย์เอาอันนี้ออกแล้วเอาอัฐมาศมาเดี๋ยวเตรียมไว้ช่วงนี้ขึ้นเลยครับอาจารย์พระครูบูรพาธรรมบัณฑิตหรือว่าอาจารย์อาลีพระครูอาลีที่ผมเรียกประจำคุ้นเคยกันวัดทินนามแล้วก็รองเจ้าหน้าอำเภอญาติโยมพร้อมเพียงเรียงหน้ากราบที่สวยสู่สายตาชาวโลกพร้อมเพียงกันกราบพุทโธเมนาโถพระเจ้าที่พึ่งของเราเงยขึ้นกราบธัมโมเมนาโถพระท่านที่พึ่งของเรากราบกราบนิมนต์กราบนิมนต์เจ้าข้าพร้อมกันเทศออกมอนอมานี่เนาะสิริสุขพุทธศักราชศาสนยุการจำเดิมแต่วันเริ่มเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแห่งองค์พระพิชิตมารอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นบัดนี้ล่วงแล้ว 2,569 พระพรรษาปัจจุบันสมัยเดือนมกราคมมาสเสาร์ที่17จัดไว้เป็นปัจจุบันวาลยังศาสนยุการขององค์สมเด็จพระพิชิตมารอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นมีนัยยะท่านสาธุชนทั้งหลายจะพึงกำหนดจดนับกันด้วยประการละจะนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตินโนตะเรยยังมุตโตโมเจยังทันโตทะเมยยังสันโตเสมยยังอัสสัทโธอาสาเสยยังปรินิพุตโตปรินิพพาเปยยังสุทโธโสเทยยังพุทโธโพเทยยันตีคือสาธุข่อยแท้ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแม้นปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าวขอโอกาสและขอถวายความเคารพแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่งซึ่งมีพระเดชพระคุณท่านพระครูโสพลเจติยาภิรักษ์เจ้าคณะอำเภอนาดูนผู้เป็นประธานเป็นอธิบดีสงฆ์มีพระเดชพระคุณท่านพระครูอุดมวรานุรักษ์เป็นพระจันทร์ใหญ่ตลอดจนคณะพระเทรานุเถระที่ได้ร่วมเส้นทางธรรมในครั้งนี้
เจริญสุขเจริญธรรมไปถึงลูกๆสามเณรตลอดจนญาติโยมท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายผู้มีใจใคร่ที่จะสดับธรรมในค่ำคืนนี้ทุกคนทุกท่านเอามือลงญาติโยมให้โยมมาฟังไว้หัวใจให้จดจ่อศาสนานับมือจอพ่อสอยายเปลี่ยนฤดูขอบว่าส้มโมเจ้าบ่เขาวัดจำศีลบ่พากันกินท่านหลดละลืมบัดของเขาบ่จำคำเพิ่นเว้าพุทธองค์เพิ่นว่าป่าหน้าศีลหาขอซุ่มเจ้าบ่นับถือสร้างบ่คือแต่กี่สมัยก่อนเข้าหลังแท่นอ100 กว่าปีผ่านมาวัดวาสลานันคนพากันลังเข่าทำท่านจนหล่นอังหาหม่องนางบ่ใดสลาหน่อยหลดบ่พอเดี๋ยวนี้นับมือจอโยมได้ห่างเมินหนีทึ่งกุฏิศาลาเป่าแป่นบ่คือกี่คนบ่มีศีลหาสุราเม่พากันดื่มลืมคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยบ่เข้าฮอดวัดว่าพี่น้องเอ่ยสาธุแน่โยมสาธุย่ำใดได้บุญย่ำนั้นเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับพระเดชพระคุณท่านพระครูโสพลเจติยาภิรักษ์เจ้าคณะอำเภอพระธาตุนาดูลแล้วก็ร่วมงานกับคณะพระธรรมสัญจรต้องบอกว่าระดับประเทศโยมเนาะเพราะว่ามันมีทุกภาคโยมต้องบอกคณะธรรมสัญจรระดับประเทศซึ่งมีครูบาอาจารย์หลายจากหลายรูปที่เดินทางมาเพื่อที่จะประกาศธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าณสถานที่แห่งนี้โดยมีพระเดชพระคุณท่านพระครูอุดมวรานุรักษ์อันนี้ต้องบอกว่าความบอดอยู่ในวงการของงานพระศาสนามาเป็นระยะเวลาอันยาวนานถ้าบอกว่าเป็นนักรบก็คงเป็นนักรบที่อยู่แนวหน้าที่ต้องเผชิญกับปัญหามากมายหลายต่อหลายอย่างและที่สำคัญที่สุดการออกรบแต่ละครั้งแต่ละคราวนั้นเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งต้องมีหมู่มีคณะผู้ที่มีอุดมการณ์ด้วยกันมีเลือดของความรักชาติรักถิ่นรักแผ่นดินที่สำคัญที่สุดรักงานของพระศาสนาเพราะฉะนั้นโดยเหตุนี้เนี่ยพระเดชพระคุณท่านก็จะขับเคลื่อนงานตรงนี้แจ้งข่าวไปยังคณะครูบาอาจารย์ที่ท่านทำงานเผยแผ่อยู่แล้วอย่างกระผมเองด้วยธรรมภาพก็ทำงานตรงนี้มานานเหมือนกันโยมนานเหมือนกันก็ทำไมถึงบอกว่าทำไมถึงทำนานแท้ก็สืบเนื่องมาจากว่าเราเองมองเห็นประโยชน์โยมมองเห็นประโยชน์ของการขับเคลื่อนงานพระศาสนาเพราะการขับเคลื่อนงานพระศาสนานั้นเนี่ยเป็นการนำเอาสัจจะนำเอาเหตุผลที่เป็นจริงซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงประกาศไว้เราอย่าลืมนะว่าวิชาต่างๆทางโลกโยมวิชาต่างๆทางโลกเนี่ยเป็นวิชาที่มีอยู่ประจำโลกทุกยุคทุกสมัยแต่วิชาคือทำคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยหาได้มีอยู่ทุกยุคทุกสมัยไหมจะมีได้จะเกิดขึ้นได้ก็เฉพาะในยุคในสมัยที่มีพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอุบัติเกิดขึ้นเท่านั้นโดยเหตุนี้การอุบัติเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นของยากขนาดไหนยากกว่าการเกิดขึ้นของโลกยังเกิดขึ้นง่ายโยม
จักรวาลยังเกิดขึ้นง่ายแต่พระพุทธเจ้าเกิดยากกว่าจักรวาลซะอีกนะเพราะอะไรทำไมจึงกล่าวอย่างนั้นบางยุคบางสมัยจักรวาลตั้งขึ้นแต่ไม่มีพระพุทธเจ้าไปอุบัติเกิดขึ้นเลยถ้าเราศึกษาถึงธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเราจะเห็นว่าพระพุทธองค์ทรงได้ตรัสถึงทวีปใหญ่ๆทวีปใหญ่ๆอยู่4ทวีปโยมใน4ทวีปเหล่านั้นเนี่ยมีทวีปใหญ่บ้างนะมีทวีป3ทวีปแรกเนี่ยไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นเลยนะไม่ว่าจะเป็นอภรโคยานะนะปุปวิเทหะนะทวีปเหล่านี้ไม่มีพระพุทธเจ้าทรงอุบัติเกิดขึ้นโยมพระพุทธเจ้าจะมาอุบัติเกิดขึ้นเฉพาะในชมพูทวีปเท่านั้นในชมพูทวีปเท่านั้นเพราะฉะนั้นโดยเหตุนี้เนี่ยกว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้านะต้องอาศัยการสั่งสมการสร้างบารมีอย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าใครๆก็แต่งตั้งให้เป็นพระพุทธเจ้าได้ไม่มีโยมตำแหน่งที่ได้มาเนี่ยไม่ได้มาด้วยการจับฉลากกันแล้วกันไม่ได้มาด้วยการแต่งตั้งกันแล้วกันตำแหน่งที่ได้มาด้วยการจับฉลากตำแหน่งที่ได้มาด้วยการแต่งตั้งตำแหน่งเหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะถอดถอนได้ทั้งนั้นโยมแต่ตำแหน่งที่ได้ชื่อว่าสัมมาสัมพุทธะเป็นตำแหน่งที่ได้มาจากคุณธรรมคุณธรรมที่ทำให้ท่านได้เป็นพระพุทธเจ้านั้นอยากจะถามโยมนิดหนึ่งโยมตอบดังๆพร้อมกันหน่อยโยมอาตมาจะได้หลับตาฟังนะคุณธรรมที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าตอบดังๆพร้อมกันโยมคืออะไรโยมคือมมิดสิริจังสันหะเนี่ยตายสื่อๆโอ้ยอุตส่าห์สิตั้งใจว่าสิฟังเอาตอบดังๆพร้อมกันโยมตำแหน่งที่ได้มานะถึงพร้อมถึงสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ยตำแหน่งนั้นกว่าจะได้มาซึ่งสัมมาสัมโพธิญาณนั้นคืออะไรโยมคืออะไรโยมฝั่งนี้บอกปรารถนานิพพานฝั่งนี้บอกยังไงนะเอานิยมนะไหนใครไม่รู้เลยว่าไม่รู้ว่าคืออะไรที่ทำให้ท่านได้เป็นพระพุทธเจ้าถามจริงๆไหนใครไม่รู้เลยยกมือสูงๆโยมสูงสุดแขนเลยโยมนะใครรู้แล้วเอามือลงโยมท่านพระอาจารย์พระครูพี่น้องเจ้าคือเป็นจังสิเนี่ยเอาอย่างนี้เดี๋ยวอาตมาจะตอบให้นะโยมนั่งอยู่ตรงนี้ก็ปรารถนาเหมือนกันแหละแต่ไม่ปรารถนาอย่างนั้นเดี๋ยวอาตมาจะตอบให้ถ้าอาตมาตอบให้แล้วโยมสาธุดังๆพร้อมกันได้ไหม